อย่าท้อและถอยเลยคืนไหนถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากทำนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่คำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันคำจะลับลอยถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากทำนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่คำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันคำจะลับลอยแสงสว่างเป็นสิ่งจำเป็นในการเดินทางไกลชั้นใดความเป็นพหูสูตรนั้นก็เป็นสิ่งจำเป็นในการบุกเบิกสร้างความเจริญได้แก่ชีวิตได้ชั้นนั้นเจริญสุขญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายทั้งภิกขุและภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาอันเป็นที่รักที่นับถือตอนนี้ไปท่านทั้งหลายจะได้ฟังธรรมะรายการธรรมะก่อนนอนจากอาตมภาพตัวเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่ขอเมตตาธรรมในการฟังเทศน์ฟังธรรมนั้นในฐานะเราเป็นชาวพุทธเราตื่นอยู่ตลอดเวลาตื่นทำคุณงามความดีฉะนั้นการฟังธรรมะถ้ากายเราสงบวาจาเราสงบจิตใจเราสงบมันเป็นการฟังธรรมได้บุญได้ปัญญาถ้าการฟังธรรมนั้นกายไม่สงบเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอนเดี๋ยวลุกเดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปนี่หยิบนั้นหยิบนี้จิปาถะใจมันก็ไม่ตั้งมั่นบางครั้งนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมก็พูดกับคนนั้นคุยกับคนนี้ด่าหมูด่าหมาด่าเป็ดด่าไก่ด่างัวควายบางทีก็ด่าลูกด่าเต้าด่าผู้เฒ่าผู้แก่
แถมยังมาด่าทุกเจ้าเข้าไปเองวาจาก็ไม่สงบกายก็ไม่เรียบร้อยด้านจิตใจไม่ต้องพูดถึงเพราะเคยพูดเสมอว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจมันจะสั่งกายทำชั่วมันก็ทำดีมันก็ทำสั่งให้ปากพูดเช่นไรมันก็พูดทั้งพูดดีและพูดไม่ดีฉะนั้นญาติโยมต้องสงบให้ได้ระงับให้ได้ทั้งกายทั้งวาจาและระงับจิตใจป้องกันจิตใจโดยไม่ขาดสติสัมปชัญญะไม่ตั้งอยู่ในความประมาทกายก็จะดีวาจาก็จะดีใจก็จะดีเพราะเราไม่ขาดสติเราก็พูดกันบ่อยครั้งว่าสติมาปัญญาเกิดถ้าหากว่าสติเตลิดมันก็มักจะเกิดปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นทำให้เราเดือดร้อนก็เพราะตัวสตินี่แหละเราไม่มีไว้ป้องกันควบคุมในด้านจิตใจของเราไม่มีใครมาดูแลใจก็สั่งโน่นสั่งนี่บางครั้งถ้าสั่งที่ดีมันก็ถูกไปดีไปถ้าสั่งให้ทำวาจาทางพูดไม่ดีทำไม่ดีมันก็นำความเดือดร้อนต่อบุคคลนั้นๆรายการธรรมะนี้ธรรมาภาพมาออกเป็นประจำทุกวันอังคารตั้งแต่เวลาเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปณทางสถานีวิทยุคลื่นพุทธศาสนา 104.50 ทำการออกอากาศณที่วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทุกวันอังคารนะโยมนะตั้งแต่เวลาเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเป็นรายการธรรมะก่อนนอนจากตุเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่โยมหลายท่านข้องใจเคยถามว่าหลวงพ่อมาออกรายการสดหรือบันทึกเสียงธรรมะนำมาออกก็ตอบไปตั้งหลายครั้งว่ารายการนี้ไม่ใช่รายการสดนั่งบันทึกอยู่ที่วัดเหมือนเวลาเดี๋ยวนี้ที่อาตมาภาพบันทึกเสียงธรรมะถ่ายลงแผ่นซีดีอาตมานั่งบนเตียงนอนนั่นแหละเวลาเช้าของวันเสาร์เช้ามืดนะของวันเสาร์หลังจากจัดรายการสดก็มานั่งบันทึกเสียงธรรมะหลวงพ่อนอนไหนก็บอกว่านอนห้องที่รับแขกห้องที่ญาติโยมเข้าไปทำบุญกันตลอดเอาหลวงพ่อทำไมไม่เป็นนอนในห้องนอนก็ไม่นอนมาตั้งนานแล้วเข้าออกมันไม่ค่อยสะดวกก็เอาเตียงของโรงพยาบาลนั่นแหละหลังจากออกโรงพยาบาลมานี่ญาติโยมอาตมาภาพไม่เคยนอนในห้องนอนอยู่ข้างนอกนั่นแหละมันโปร่งมันโล่งดีใครจะมาใครจะหาก็เห็นได้ก็จึงอาศัยบนเตียง
เป็นสถานที่เผยแผ่ธรรมบันทึกเสียงธรรมนำสู่ประชาชนญาติโยมท่านผู้ฟังเพราะเตียงหลังนี้ใช้เป็นที่ออกกำลังกายกายภาพบำบัดเรียบร้อยก็ลงจากเตียงเดินอีกกิโลกว่าประมาณกิโล200-300 เมตร400 เมตร500 เมตรทำอย่างนี้เป็นอาจินอยู่ตลอดเวลาโยมมักถามบ้านหลวงพ่อไปไหนมาไหนได้ไหมรับกิจนิมนต์ไปได้ไหมไปได้ทุกแห่งร่างกายฟื้นตัวมาได้ประมาณ 90%ขอนิมนต์ไปเจริญพุทธมนต์นิมนต์ไปเทศไปหมดจะใกล้หรือไกลไปหมด2-3 วันนี้ก็ไปอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาไปแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นั่งรถต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนิมนต์ไปเทศเราก็ไปนิมนต์ไปงานโน่นงานนี้เราก็ไปก็เรียกว่า 90% แล้วไปไหนมาไหนได้ก็ย้อนวันนั่งนอนอยู่บนเตียงออกกำลังกายอยู่บนเตียงเทศก็เทศบนเตียงอัดเสียงธรรมก็อัดที่บนเตียงไม่มีห้องบันทึกเสียงธรรมใดๆทั้งสิ้นทำอย่างนี้มาเป็นเวลาตั้งนานพี่น้องญาติโยมวันนี้อาตมาจะนำเอาเรื่องพหุสูตรนำมาพูดให้กับญาติกับโยมได้ฟังกันตามโอกาสเวลาที่มันมีอยู่นี้เพราะอาตมามองเห็นว่าคนเราทุกคนไม่ว่าโยมและอาตมะต้องเป็นพหุสูตรให้ได้ถ้าเราไม่เป็นพหุสูตรไม่เป็นผู้รู้อะไรเสียเลยนั้นการดำเนินชีวิตของเราไปได้ยากเพราะมันมืดมิดเราไม่มีความรู้ไม่มีตัวปัญญาเป็นแสงสว่างบุกเบิกเส้นทางแห่งชีวิตให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งเป้าหมายไว้ฉะนั้นการเป็นพหุสูตรนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งพหุสูตรนี่ญาติโยมเราจะแปลว่าผู้ฉลาดรู้ก็ได้หรือว่าผู้ที่มีความรอบรู้รอบด้านความเป็นผู้รู้ผู้ฉลาดรู้รอบก็คือเป็นผู้รู้จักในการเสาะแสวงหาความรู้เรียนในสิ่งที่ควรเรียนควรรู้หรือว่าเลือกเรียนในสิ่งที่ต้องวิสัยของตัวเองพูดง่ายๆคนจะเป็นพหุสูตรนั้นต้องได้รับการศึกษาเล่าเรียนมามากพอสมควรได้ยินได้ฟังได้อ่านมามากเหมือนญาติเหมือนโยมที่นั่งฟังอาตมาโยมบางคนก็อยู่ต่างประเทศแสวงบุญต่างประเทศก็มีทำงานต่างประเทศก็มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศก็มีหรืออยู่ในเมืองไทยอยู่ในทิศไหนสถานที่ใดก็ตาม
ทำการทำงานของส่วนตัวก็ตามของส่วนรวมก็ตามในงานหน่วยงานราชการก็ตามองค์กรต่างๆก็ตามแม้แต่อยู่ในบ้านอาตมามีความเชื่อมั่นว่าโยมทุกคนเป็นพหูสูตรเพราะเป็นผู้ชอบรู้ชอบเห็นไม่ทำเวลาให้สูญเปล่ามีจักขุคือตาไม่ใช่ตาเปล่ามองดูนั่นมองดูนี่แล้วก็นำมาคิดจนเกิดปัญญานำสิ่งที่ดีมาเป็นข้อปฏิบัติในการความเป็นอยู่ของตัวเองฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายคุณสมบัติต่างๆโดยย่อที่กล่าวมานั้นมันเป็นปัญญาทำให้เกิดความรู้สำหรับการบริหารงานในการดำเนินชีวิตและเป็นกุญแจไขไปสู่ลาภยศสุขสรรเสริญทุกสิ่งที่เรามีความปรารถนาคนจะทำอะไรสำฤทธิ์ผลได้นั้นต้องมีความรู้อาตมาภาพจะมานั่งบรรยายธรรมะในรายการธรรมะก่อนนอนให้ญาติโยมฟังอย่างน้อยตัวเจ้าหนองตองต้องได้รับฟังจากท่านคนอื่นมาบ้างอ่านหนังสือบ้างเรียนมาครูบาอาจารย์สอนมาบ้างปฏิบัติแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะโยมเต็มร้อยกับไม่เต็มร้อยสิ่งไหนก็ตามที่เราศึกษาเรารู้เราเห็นเราได้นำมาประพฤติปฏิบัติแล้วได้ผลสิ่งเหล่านี้เวลาเรานำมาพูดนั้นเรียกว่าพูดได้เต็มปากเต็มคำพูดแบบสบายสบายเพราะเราผ่านในการปฏิบัติมาเหมือนพ่อแม่พี่น้องจะปลูกแตงโมจะปลูกผักพืชอะไรก็ตามเหมือนสมัยก่อนเนี่ยพี่น้องชาวบ้านหนองตองเนี่ยปลูกแตงโมกันหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉางเรียบร้อยหลายร้อยไร่เป็นพันไร่ปลูกแตงโมได้ศึกษามาตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาบางคนไม่ได้เรียนจบแต่เรียนกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายว่าการปลูกแตงโมจะต้องทำยังไงพรวนดินยังไงขุดหลุมอย่างไรเพราะเชื้ออย่างไรแตงโมพันธุ์ไหนดีมีรสหวานราคาดีเรียกว่าเรียนรู้มาจากประสบการณ์ญาติโยมทั้งหลายรู้มาจากการปฏิบัติมันแน่นมันหนักเวลาพูดมันพูดได้เต็มปากบางคนเรียนรู้จบมาด้านการศึกษาภาคทฤษฎีแต่ไม่มีภาคปฏิบัติมันก็รู้ไปตามตัวหนังสือแต่ไม่ได้ทำไม่ได้ลงมือทำฉะนั้นเวลาพูดออกไปเนี่ยพูดไปตามหลักตามตัวหนังสือมันก็ไม่เต็มร้อยพี่น้องชาวสวนเกษตรนั้นปลูกแตงโมฟังโน่นฟังนี่
อ่านดูหนังสือบ้างได้สัมผัสมาตั้งแต่เด็กกับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายมันก็ทำได้แล้วมาพูดมาสอนก็ได้เต็มปากเต็มคอญาติโยมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังธรรมะทุกข้อนั้นเราศึกษาเราอ่านเราได้ฟังถ้าเราได้นำมาปฏิบัติมันก็นับว่าเวลาพูดเวลาอะไรออกไปมันก็พูดคุยกันได้เต็มปากเรียกว่าเต็ม100%ฉะนั้นการเป็นพหูสูตรนั้นคือคนที่มีความรอบรู้หรือว่ารู้รอบนี่ก็ขอฝากกับญาติกับโยมนำไปคิดก็แล้วกันนะมันมีข้อเปรียบเทียบระหว่างบัณฑิตกับพหูสูตรมีข้อเปรียบเทียบกันอยู่ว่าบัณฑิตนอกจากจะเป็นผู้ที่มีความรู้ต้องมีคุณธรรมประจำจิตประจำใจมีความรู้อย่างเดียวยังใช้ไม่ได้ถึงจะเรียนรู้ปริญญาตรีโทเอกเป็นด็อกเตอร์จะได้ทำการทำงานอยู่ระดับไหนก็ตามแต่ถ้าไม่มีคุณธรรมประจำจิตใจนั้นการงานเหล่านั้นอาจจะพังทลายได้โยมอย่าลืมคนบางคนมีความรู้ทำงานในตำแหน่งสูงแต่ขาดศีลธรรมมักจะหลงมักจะโลภมักจะโกงทำทุกอย่างในด้านทุจริตเมื่อทุกคนรู้ว่าคนนี้เป็นคนทำงานทุจริตไม่โปร่งใสมันก็พังลงได้ฉะนั้นบัณฑิตนิยมต้องมีคุณธรรมประจำใจเป็นบุคคลที่มีความประพฤติดีงามไม่ว่าจะมีความรู้มากหรือน้อยไม่จบปริญญาจบมัธยมต้นมัธยมปลายจบชั้นประถมหรือพออ่านออกเขียนได้แต่มีคุณธรรมก็เป็นใหญ่ได้เพราะเหตุใดเพราะบัณฑิตนั้นถ้าจะใช้ความรู้เหล่านั้นสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองให้แก่คนอื่นให้แก่สังคมได้อย่างเต็มอิ่มเป็นผู้ที่มีความสามารถเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนปิดประตูอบายได้สำหรับพหูสูตรนั้นคือผู้ที่มีความรู้มากแต่ว่าคุณธรรมความประพฤติยังไม่แม่นยังไม่แน่ว่าจะดีหรือไม่เมื่อยังไม่แน่ว่าจะดีหรือไม่ก็ยังไม่แน่นอนว่าจะเอาตัวรอดได้หรือไม่คือถ้าหากใช้ความรู้ที่มีอยู่ในสายต่างๆนั้นไปทำความชั่วเช่น
เอาความรู้ด้านเคมีไปผิดเฮโรอีนสิ่งเสพติดผลิตอาวุธร้ายแรงตายก็อาจตกนรกได้เหมือนกันญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายความรู้ที่มันสมบูรณ์ของพระหูสูตรนั้นท่านบอกว่าต้องรู้ลึกเราอยากได้น้ำสะอาดต้องเจาะลงลึกๆแล้ววัดดูตรวจดูว่าหลังจากที่เจาะลงไปนั้นน้ำมันผุดขึ้นมานั้นมันใช้ได้ไหมมีน้ำรากไหมน้ำจะเพียงพอไหมฉะนั้นการเป็นพหูสูตรนั้นจะสมบูรณ์ได้ต้องรู้ลึกก็คือรู้เรื่องราวสาวไปหาเหตุในอดีตที่ลึกซึ้งถึงความเป็นมาเช่นเป็นแพทย์มาเห็นอาการคนป่วยก็บอกได้ว่าเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้เป็นโรคอะไรยังรู้ไปถึงว่าที่เป็นโรคนี้เพราะเหตุใดเหมือนกับคนดื่มเหล้ามากท้องพองหมอก็จะถามว่าคุณเคยดื่มเหล้าไหมดื่มครับผมสงสัยตับแข็งข้างในคงจะเสียยังไม่แน่ใจรู้ยังไม่แน่เอ็กซเรย์ดูผลปรากฏว่าเป็นดังที่คาดไว้นั่นเรียกว่ารู้ลึกเหมือนช่างที่ซ่อมเครื่องยนต์ต่างๆที่มันเสียก็สามารถบอกให้เจ้าของทันทีว่าเครื่องนั้นมันเสียที่ตรงนั้นตรงนี้ส่วนไหนส่วนอะไรเสียเพราะอะไรเป็นต้นแล้วก็แก้ไขให้ถูกจุดสองต้องรู้รอบเมื่อกี้รู้ลึกนี่รู้รอบก็คือเป็นผู้ช่างสังเกตรู้สิ่งต่างๆรอบตัวคือตรึกตรองพิจารณาดูอย่างรอบคอบบางคนนี่รอบตัวสภาพภูมิประเทศดินฟ้าอากาศคนในชุมชนความเป็นไปของเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวสิ่งที่ควรรู้ก็ต้องรู้บ้านเมืองปัจจุบันมีเหตุการณ์เป็นอย่างไรการกินการอยู่เป็นอย่างไรสาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเขามีสตางค์มีเข้ามีของเพราะอะไรเราทุกข์ยากอับจนเพราะอะไรทุกอย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่ามาแต่เหตุมาจากเหตุฉะนั้นต้องรู้ลึกรู้รอบรู้กว้างไปอีกก็หมายถึงสิ่งที่พบตัวแต่ละอย่างละอย่างที่รู้ก็รู้อย่างละเอียดรู้ถึงความเกี่ยวพันของสิ่งนั้นกับสิ่งอื่นๆโดยคายรู้รอบแต่ก็เก็บความละเอียดมากขึ้นเป็นลักษณะคล้ายกับรู้รอบแต่แน่นไปกว่ารู้รอบเพราะรู้กว้างเหมือนเรามักจะพูดว่าหูตากว้างก็คือประสบการณ์นั่นแหละญาติโยมที่ได้ผ่านงานนั้นผ่านงานนี้มาเหมือนช่างที่ซ่อมคอมพิวเตอร์
ช่างรุ่นสมัยก่อนๆ20 ปี30 ปีก่อนจะมาซ่อมเครื่องยุคปัจจุบันสมัยปัจจุบันไม่ค่อยได้เพราะความรู้อยู่ในวงแคบมันไม่กว้างมันต้องคนรุ่นหลังถึงทำได้แก้ได้ชั้นใดก็ชั้นนั้นรู้ไกลอันนี้ก็หมายถึงการมองการไกลรู้ถึงผลที่จะตามมาในอนาคตเช่นเห็นสภาพดินฟ้าอากาศก็รู้ทันทีว่าปีนี้พืชผลชนิดไหนจะขาดแคลนดูพฤติกรรมของผู้ร่วมงานไม่น่าไว้วางใจเป็นต้นรู้ทันทีว่าเขากำลังคิดไม่ซื่อเห็นตนเองเริ่มย่อหย่อนต่อการปฏิบัติธรรมรู้ทันทีว่าถ้าทิ้งไว้เช่นนี้ต่อไปตนจะเสื่อมจากกุศลธรรมนี่รู้ไกลนอกจากกว้างและต้องไกลญาติโยมผู้เป็นพหูสูตรที่จะสมบูรณ์ได้ต้องรู้ลึกรู้รอบรู้กว้างรู้ไกลผู้ที่ประกอบด้วยความรู้4ประการนี้ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรมญาติโยมจึงจะเป็นพหูสูตรที่แท้จริงได้คุณสมบัติของพหูสูตรหรือนักศึกษาที่ดีต้องอ่านมากฟังมากต้องเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเหมือนเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยตุลาเน็นจะสอบนักธรรมชั้นตรีพฤศจิกาจะสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอกพระภิกษุที่จะสอบนั้นญาติโยมจะต้องเป็นคนอ่านหนังสือมากๆฟังมากๆต้องเป็นคนที่มีนิสัยชอบฟังชอบอ่านชอบค้นคว้ายึดหลักเรียนจากครูบาอาจารย์ดูจากตำรับตำราฟังเขาพูดสมัยเป็นเนนสอบนักธรรมชั้นตรีปีแรกตกรู้ทันทีว่าตัวเองทำไมตกอ่อนหลักอ่อนอ่านหนังสือเลยสอบไม่ผ่านแก้ตัวอีกปีหนึ่งนักธรรมชั้นตรีท่องหลักนวโกวาทได้จบทั้งวินัยทั้งธรรมะทั้งศาสนพิธีทั้งพุทธประวัติก็สามารถสอบผ่านได้บทเรียนที่ได้ศึกษามาตั้งแต่สอบนักธรรมชั้นตรีอ่านหนังสือหลักสูตรในนักธรรมชั้นโทผ่านมาถึงนักธรรมชั้นเอกตก1 ปีเพราะเหตุไรญาติโยมภาระธุระมีมากขึ้นหนังสือแต่ละวิชานั้นจะมีวิชาหลักอธิบายประชุมนานาปัญหาและปัญหาศกอ่านไม่หมดเลยสอบตกไม่ผ่านมาแก้ตัวอีกปีอ่านหนังสือทุกเล่มทุกหน้าจนจำได้แม่นยำบันแม่กองคำสนามหลวงออกข้อสอบมารู้ทันทีว่าข้อนี้ออกหน้านั้นในหนังสือประชุมนานาปัญหาหรือออกที่หนังสือปัญหาศกคือคำถามคำตอบคำสอบแต่ละปีที่ผ่านมาเขาให้เวลา3 ชั่วโมงนะในปัญหา7 ข้อสามเณรบุญตัน
สอบไม่ถึง30 นาทีสอบได้และมีคุณภาพรู้จริงรู้กว้างรู้ลึกญาติโยมท่านผู้ฟังต้องเป็นคนอ่านมากแต่เมื่อมีภาระมาอยู่ขนาดนี้เวลาอ่านมีน้อยมากแต่ก็ไม่ทิ้งก็ยังอ่านอยู่ไปที่ไหนที่ใดก็ใช้ตาอ่านตาดูว่าเขาทำอะไรดูข่าวบ้างอะไรบ้างจิปาถะผ่านตาผ่านหูแล้วนำมาคิดพิจารณาความรู้ไม่จำเป็นต้องจบสูงแต่ว่าเรามีคุณธรรมอยู่ในจิตในใจก็ค้นคว้าให้ฟังกันมากๆเหมือนกับญาติกับโยมกำลังฟังตุเจ้าหนองตองอยู่ระยะนี้แต่จะได้มากหรือน้อยนั้นอยู่ที่หูของโยมว่าโสตประสาทยอมรับไหมจิตใจตั้งมั่นไหมเป็นสมาธิไหมฟังแล้วใช้สติปัญญาตรึกตรองพิจารณาตามเนื้อหาสาระของธรรมที่ตุเจ้าหนองตองนำมาพูดอันไหนเป็นสาระดีมากเก็บปฏิบัติอันไหนไร้สาระไม่มีคุณค่าทิ้งไม่เอานี่คือคนรู้จริงจำได้อย่างแม่นยำคือมีความจำดีดังที่ว่ารู้จักในการจับสาระสำคัญเมื่อเราทั้งหลายฟังแล้วอ่านแล้วก็จับหลักให้ได้จำให้แม่นคนที่มีความจำไม่ดีเพราะในอดีตนะชอบพูดปดโกหกหลอกลวงไปพูดความเป็นจริงชอบดื่มสุราเพราะสิ่งเหล่านี้ดื่มลงไปมันบั่นทอนสติปัญญาความคิดความอ่านไม่ดีขาดสติดังนั้นถ้าในชาตินี้เลิกดื่มเหล้าเลิกสูบบุหรี่สิ่งเสพติดทุกชนิดเลิกพูดปดญาติโยมทุกอย่างก็ไม่เกินความสามารถท่องบ่อยๆอ่านบ่อยๆฟังบ่อยๆมันจดมันจำมันขีดมันเขียนบ่อยๆไม่ช้าหรอกญาติโยมก็จะเป็นผู้ที่มีความจำดีโยมบางคนบ่นว่าไม่เข้าใจจำไม่ได้ไม่รู้เรื่องเกิดความท้อแท้ขึ้นมันก็ไปไม่รอดเพราะใจมันไม่สู้ใจมันท้อถอยใจไม่จดไม่จ่อญาติโยมมันก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะเราไม่สนใจเดี๋ยวก็ต้องดูต้องฟังต้องอ่านให้ขึ้นใจตรึกตรองนั่นเองคือใส่ใจนึกคิดตรึกตรองสาวหาเหตุสาวหาผลให้ได้ให้เข้าใจตลอดพิจารณาอย่างที่เรียกว่าเจนจบฉลาดนึกถึงครั้งใดก็เข้าใจทะลุปร่งไปหมดเหมือนโยมนะบางท่านบางคนนึกถึงเวลาจะสวดมนต์โอ้โหจำได้ทุกบททุกตอนทุกคำสวดธรรมจักรก็เก่งทำวัดเช้าเย็นก็เก่งอ่านหนังสือแล้วจำได้มีโยมหลายคนมานั่งคุยกับอาตมาภาพ
งัดเอาในหลักในหนังสือมาพูดเปียบเลยไม่ผิดเพี้ยนโดยประการใดแต่อาตมามักจะบอกกับญาติกับโยมว่าถ้าจะเอาเรื่องในหนังสือมาสนทนาธรรมนั้นอาตมาขอเมตตาไม่พูดเพราะอะไรญาติโยมมันจะไปขัดแย้งกันถ้าจะคุยธรรมะกับตุเจ้าวัดหนองตองต้องเอาสิ่งในกายนอกกายมาพูดไม่ได้เอาตำรับตำราแต่ไม่หนีห่างจากตำรับตำราจากหนังสือจากครูบาที่ได้สั่งได้สอนเรามาเคยมีญาติโยมอ้างหนังสือนั้นอ้างหนังสือนี้เป็นพุทธวจนะคำสอนที่ดีมากอย่างโน้นอย่างนี้เราพูดอะไรออกไปก็บอกว่าไม่ถูกหลวงพ่อพูดไม่ถูกแต่ที่ถูกมีไหนมันต้องในหนังสือนี้มันถูกอาตมาก็ถามว่าหนังสือเล่มนี้ใครเป็นผู้แต่งใครเป็นผู้เรียบเรียงมาจากคำพูดของใครจากหลวงพ่อจากหลวงพี่จากอาจารย์คนนั้นคนนี้นั่นก็มาจากความคิดในทางที่ถูกแต่มันอาจจะผิดก็ได้ฉะนั้นตุเจ้าจึงบอกว่าอยากจะสนทนาธรรมกับตุเจ้าไม่ต้องเอาในตำรับตำรามาให้มากเราคุยกันธรรมะนอกกายรอบตัวเราเป็นธรรมะทั้งนั้นเป็นธรรมชาติเป็นธรรมะเพราะธรรมะเป็นธรรมชาติเอาในกายมาพูดมาคุยกันก็ได้เอาหลักอนิจจังทุกขังอนัตตามาพูดกันก็ได้เรื่องความพ้นทุกข์พูดกันก็ได้ญาติโยมคนหนึ่งถือตำรับตำราคนหนึ่งไม่เอาตำรับตำรามันก็มาขัดแย้งกันฉะนั้นความรู้นอกจากขึ้นใจต้องแทงด้วยปัญญาอย่างตลอดคือเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเมื่ออาตมาว่าไปเมื่อกี้นี้ว่าถ้ามีแต่เพียงภาคทฤษฎีไม่ได้ปฏิบัติก็ไม่เกิดผลสักเท่าไหร่ความรู้กับใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคุณสมบัติข้อนี้เนี่ยญาติโยมก็จะเกิดอย่างเต็มที่ได้สิ่งสำคัญต้องฝึกสมาธิอย่างจริงจังจนเกิดปัญญาความสว่างไสวรู้เห็นสิ่งต่างๆไปตามความเป็นจริงพี่น้องญาติโยมทั้งหลายท่านพหูสูตรทุกท่านท่านต้องมีธรรมะนะอยู่ในจิตในใจของท่านการที่จะเป็นพหูสูตรต้องฝึกเช่นฉลาดเลือกเรียนแต่สิ่งที่ควรเรียนตั้งใจเรียนวิชาที่ตนเลือกแล้วอย่างเต็มความสามารถไม่ท้อแท้เมื่อประสบปัญหามีความกระตือรือร้นรับที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอไม่ใช่ว่าจะอยู่เพียงแค่นั้นแต่ต้องรับฟังประการสำคัญต้องมีสติและปัญญาและสำคัญที่สุดต้องหาความรู้ทางธรรมควบคู่ไปกับความรู้ทางโลกเมื่อเรียนแล้วก็จำไว้อย่างแม่นจำไว้อย่างดีพร้อมที่จะนำความรู้ไปใช้ได้ทันทีขอเตือนญาติโยมทั้งหลายถ้ามีความรู้ทางโลกอย่างเดียวไม่ว่าตนเองจะเป็นคนฉลาดเฉลียวเพียงใดก็ตามโอกาสพลาดพลั้งมันเกิดขึ้นได้ดังธรรมภาพได้พูดไปเมื่อกี้นี้เช่นมีความรู้เรื่องอะไรก็ตามยกตัวอย่างเช่นเรื่องปรมาณู
อาจนำไปใช้ในทางสันติเป็นแหล่งพลังงานหรือนำไปสร้างเป็นระเบิดทำลายล้างชีวิตมนุษย์ก็ได้เราจึงต้องศึกษาความรู้ทางธรรมไว้คอยกำกับความรู้ทางโลกความรู้ทางธรรมะนิยมจะเป็นเสมือนดวงประทีปส่องให้เห็นว่าสิ่งที่กระทำนั้นถูกหรือผิดควรหรือไม่ควรญาติโยมผู้ที่คิดแต่จะตักตวงความรู้ทางโลกแม้จะฉลาดจะร่ำรวยขนาดไหนจะมีอำนาจสักปานใดถ้าขาดศีลธรรมก็ไม่น่ารักไม่น่าเคารพไม่ว่าพระและคฤหัสถ์ไม่น่ายำเกรงไม่น่านับถือยังเป็นบุคคลประเภทเอาตัวไม่รอดเหมือนคำที่เขาพูดความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดมีเยอะแยะแล้วขอฝากว่าญาติโยมต้องจำความรู้ที่เกิดแก่คนพาลระวังนะย่อมนำความฉิบหายมาให้เพราะเขาจะนำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดบ้านเมืองถ้าได้คนพาลเอาความรู้ของคนพาลมาใช้ไม่มีความสงบสุขหรอกมันจะเป็นอยู่กันอย่างนี้ตลอดไปเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้ฉะนั้นนอกจากความรู้ทางโลกแล้วต้องเอาความรู้ทางธรรมและความประสบการณ์ที่แน่วแน่มั่นคงญาติโยมคนไทยเราเป็นบัณฑิตเป็นปราชญ์เป็นพหูสูตรมีเยอะแต่อยากจะทำงานแต่ท่านทั้งหลายไม่เอานี่ฝากกับญาติกับโยมทุกท่านทุกคนนะอรญาติโยมพหูสูตรนั้นก็พูดมาพอสมควรโยมทำการทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแต่อย่าท้อแท้นะโยมนะแต่อย่าได้หักหามมากจนเกินไปร่างกายคนเรานั้นมันไม่ใช่อิฐใช่ปูนมันไม่ใช่หินใช่แร่หินมันยังกร่อนเหล็กที่ว่าแข็งมันยังไหนได้ร่างกายเรานั้นมันนิ่มนวลมันแข็งแกร่งไม่ได้ก็ต้องรู้จักผัดผ่อนรักษามันไว้บ้างอย่าหักโหมจนเกินไปทำงานมาเข้าประตูบ้านไปตรวจตาดูดีๆปิดประตูให้ดีเข้าบ้านปิดประตูบ้านปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยเก็บของมีค่าให้เรียบร้อยของสิ่งไหนสิ่งใดที่โยมจะต้องใช้ก็เอาวางที่มันเห็นได้ง่ายๆอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ่อนผ้าไหนที่สวมใส่แล้วนอนสบายนั่งสบายปฏิบัติธรรมสบายเอาชุดนั้นแหละจะปะแป้งเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ปะก็ดีแล้วก็กราบพระสัก5 หนกราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระสงฆ์กราบพระในบ้านคือพระบิดาพระมารดาคือพ่อแม่กราบครูอาจารย์ที่ถ่ายทอดศิลปะวิชาความรู้ต่างๆให้แก่เรากราบนึกถึงพระคุณของอุปัชฌาย์จากตมาภาพเป็นเด่นเป็นตุเจ้าได้เพราะมีอุปัชฌาย์เป็นผู้บวชให้สร้างให้จึงเป็นเด่นจึงเป็นพระครูอาทรวิสุทธิคุณหรือบุญตันบริสุทธโธเท่าทุกวันนี้สวดมนต์เอาบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะแล้วตั้งจิตภาวนาอริยบทใดก็ได้แต่ห้ามกำหนดเวลา
มันจะได้กี่วินาทีกี่นาทีก็ตามขอจิตตั้งมั่นแผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกร่วมชีวิตเดียวกันที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรได้ล้ำได้เหลือกันไปโดยเจตนาไม่เจตนาทั้งต่อหน้ารับหลังแผ่เมตตาแก่ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์พ่อแม่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาลูกเต้าตลอดเทบุตรเทวดาที่รักษาบ้านที่รักษาตัวเราแล้วก็แผ่เมตตาแก่ตัวเองว่าข้าพเจ้าเกิดมาชาติไหนชาติใดอันว่าความทุกข์ยากลำบากจงอย่าได้เกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอได้พบแต่สิ่งดีๆความอดความอยากจงอย่าได้เกิดมีแก่ข้าพเจ้าเกิดมาพบไหนพบใดขอได้มีโภคทรัพย์สมบัติโภชนาอาหารอย่างบริบูรณ์เกิดมาพบใดชาติใดขอได้พบชาติพระสิริยะเมตไตรยมก็นอนหลับก็จะเป็นสุขตื่นเช้ามาก็เป็นสุขจิตใจก็จะเบิกบานเตรียมอาบน้ำทานข้าวแต่งตัวออกบ้านไปทำงานปล่อยจิตให้ว่างอารมณ์ต่างๆอย่าทำจิตใจขุ่นมัวดูผัวดูเมียดูลูกดูสัตว์ในบ้านดูบ้านมันจะมีความสุขเอาละวันนี้พูดไปพูดมาเวลาพอสมควรอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วีดวิววางเวงเพลงแห่งพนาวัดดอยศพฟางเสียดฟ้าอยากหาผู้ใดกลายคำพระเนรผู้น้อยตามรอยแห่งพุทธประธรรมหลวงพ่อเจ้าคุณหนุนนำให้ความรู้สิวิไลดังแสงเรื่องรองลอยท่องนภาพระธาตุศพฟางลอยฟ้าส่องแสงเมตตาพาไกลพระบายดีกาถาวรอวยพรตอนใจศรัทธาพึ่งพารักใครเติมไฟให้พระเทียมทันพระอยู่ดอยดุจแสงหิ่งห้อยกลางป่าขจัดความมืดนาสร้างเสริมปัญญาคงมันศรัทธาหน้าที่พร้อมพลีสุขสารพันพระศาสดายึดมั่นความใฝ่ฝันนั้นคือผู้ให้จากแสงเลื่อนลางระหว่างยอดดอยเริ่มส่องประกายใหญ่น้อยความรู้ประธรรมยิ่งใหญ่แต่พระผู้น้อยยังคอยญาติโยมทั่วไทยเยือนฝั่งแม่อายครั้งใดแวะไหว้พระธาตุผู้ดอยอยู่ดอยดุจแสงหิ่งห้อยกลางป่าขจัดความมืดนาสร้างเสริมปัญญาคงมันศรัทธาหน้าที่พร้อมพลีสุขสารพันพระศาสดายึดมั่นความใฝ่ฝันนั้นคือผู้ให้จากแสงเลื่อนลางระหว่างยอดดอย
ยิ่งใหญ่แต่พระผู้น้อยยังคอยญาติโยมทั่วไทยเยือนฝ่างแม่อายครั้งใดแวะไหว้พระธาตุคู่ดอยขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินและวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนณที่พักสงฆ์เหล่ามนทาหมู่ที่ 3 ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เวลา 13:39 นาทีเนื่องด้วยที่พักสงฆ์เหล่ามนทาได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 2565 เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาประชาชนทั่วไปโดยจะได้ทำการสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุที่มั่นคงให้เหมาะสมกับที่จะยกฐานะเป็นวัดในพระพุทธศาสนาสืบไปดังนั้นจึงมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมใจกันบริจาคทุนทรัพย์โดยเครือข่ายการเผยแผ่ธรรมะของคณะสงฆ์คลื่นสีขาวทั่วทุกสารทิศตลอดจนศรัทธาประชาชนทั้งหลายทั่วไปทุกคนตั้งกุศลเจตนาในการทอดกฐินสามัคคีและวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนณที่พักสงฆ์เหล่ามนทาตามกำหนดการดังนี้วันที่ 5-11 ตุลาคม 2565 เป็นวันตกแต่งดาเตรียมสถานที่วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เป็นวันทอดกฐินและวางศิลาฤกษ์เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเปิดโอกาสให้ศรัทธาประชาชนทำบุญตามอัธยาศัยและร่วมตอกไม้มงคลตามกุศลเจตนาเวลา 11 นาฬิกาถวายเพลพระสงฆ์และเลี้ยงอาหารประชาชนแบบโรงทานเวลา 12:30 นาทีเริ่มแห่ต้นกฐินสามัคคีแต่ละสายบุญและแห่แผ่นศิลาฤกษ์เวลา 13:30 นาทีประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทอดกฐินในโอกาสอันเป็นบุญกุศลแห่งการสร้างวัดใหม่และทอดกฐินพร้อมวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนครั้งนี้จึงขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ครูบาอาจารย์และเชิญชวนศรัทธาพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมบุญตอกไม้มงคลปฐมฤกษ์เป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ในวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นี้ด้วยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนพระสยามเทวาธิราชด้วยอำนาจเดชเดชะเทวาอารักษ์รุกขเทวดาภูมิเทวะพระแม่ธรณีคุณพ่อคุณแม่จงแผ่ไพศาลด้วยบุญแห่งการให้ทานของท่านทั้งหลายจงเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนให้เศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีและผู้มาร่วมงานทุกท่านจงมีอายุวันนะสุขะปฏิภาณสมบูรณ์ตลอดกาลนานเถิดสาธุวัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญร่วมงานพิธีเทวาภิเษกวันปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคม 2565 ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคดอกกุหลาบสีแดงขาวชมพูเพื่อจัดถวายที่วิหารร.5และวันที่ 23 ตุลาคม 2565 ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรสืบชะตาพิธีพุทธาภิเษกตะกรุดดินเผาปีที่ 3 ตั้งแต่เวลา 7:30 นาทีเป็นต้นไปติดต่อถวายโรงทานณวัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทร 053-240-184 053-240-184กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันพิธีทำบุญทอดกฐินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2565 ทอดถวายวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดสายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 13 นาฬิกาพร้อมกันที่ศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งขบวนแห่องค์กฐินและบริวารหน้าศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวาร
ออกจากศาลาธรรมมีกำหนดไปตามเส้นทาง 13:30 นาทีขวงวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขบวนแห่องค์กฐินบริวารทุกคณะสถาบันสำนักและส่วนงานต่างๆพร้อมกันมีการแสดงของชมรมพื้นบ้านล้านนาสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 14 นาฬิกาเคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินบริวารเข้าสู่วัดสายหินประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลกล่าวคำถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์น้อมผ้ากฐินถวายพระสงฆ์อัปโลกกฐินถวายทายธรรมแด่พระสงฆ์กรรมการสภามหาวิทยาลัยอธิการบดีรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีประธานกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยคณบดีผู้อำนวยการสถาบันสำนักศูนย์กองประธานสภาพนักงานมหาวิทยาลัยนายกสโมสรมหาวิทยาลัยนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยตามลำดับถวายทายธรรมแด่พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรลาพระสงฆ์ 15:30 นาทีประกาศผลรางวัลการประกวดขบวนกฐินก็เป็นข่าวสารงานทำบุญทอดกฐินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2565 ตรงกับวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 ก็ถวายกับพระคุณเจ้าที่จำพรรษาท่วนไตรมาสวัดสายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญท่านร่วมบุญร่วมกุศลติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และวัดสายหินที่จะร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้ได้ความสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันติเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น 13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาท่วนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันติเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนสันขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี ณ วัดทุ่งหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 พิธีการดังนี้ 9 นาฬิกาเริ่มพิธีกล่าวองค์การบวงสรวง 10 นาฬิกา 9 นาที พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาห่มผ้าพระธาตุ 10 นาฬิกา 30 นาที ทอดกฐินสามัคคีแด่พระสงฆ์จำพรรษาจำนวน 5 รูปขอเชิญร่วมทำบุญกฐินได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดแม่มาลัยชื่อบัญชีพระอธิการอินคำทิตะปุญโญเลขที่ 458-016-9367 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระสมศักดิ์ปัญญาวโรโทร 0819196632ในมหามงคลวโรกาสแห่งเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 อันเป็นปีมหาปีติยินดียิ่งของมหาชนชาวล้านนาและชาวไทยผู้มีจิตเลื่อมใสเปี่ยมล้นด้วยพลวศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอีกทั้งเป็นปีที่เวียนรอบมาบรรจบครบ 144 ปีชาตกาลแห่งพระครูบาสลีวิจัยพระตนบุญตนยิ่งใหญ่ในเมตตาธรรม
วัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมเจริญพรสาธุชนนักศีลนักบุญพุทธบริษัททุกท่านร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำวัดเย็นเจริญเมตตาภาวนาตามแนวสติปัฏฐาน4สวดพระคาถาปารมี10 ทัศตามฮีทหอยแห่งพระครูบาสลีวิจัยและสดับรับฟังพระเทศนาธรรมโวหารจากองค์พระมหาเถระผู้แตกฉานในอัตถธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในทุกๆวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปโดยจะเริ่มงานพิธีมหามงคลนี้ในวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2565 เป็นวาระการครั้งที่ 1 ไปตราบกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ก่อนวันป่าเวณียี่เป็งลอยกระทงเจียงใหม่รวมได้วาระมหามงคล10 วาระ10 มหาปารมีปวงท่านมหาศรัทธานาบุญผู้มีความสนใจเข้าร่วมพิธีทำวัดเย็นเจริญเมตตาภาวนาสั่งสมปารมีทั้ง10 ทัศอันมีทานปารมีเป็นต้นและมีอุเบกขาปารมีเป็นที่สุดนั้นขอน้อมเจริญพรร่วมพิธีได้ที่พระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และท่านที่มีจิตเจตจำนงประสงค์ใคร่ร่วมบำเพ็ญมหาทานปารมีถวายกันเทศแด่พระมหาเถระผู้แสดงพระธรรมเทศนาและถวายน้ำปานะแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนั้นขอน้อมร่วมทำบุญหรือแจ้งความประสงค์ของท่านได้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทรศัพท์081-883-8752หรือที่ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทรศัพท์089-264-2485ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอมหาพลานิสงส์อันจะเกิดแต่เนื้อนาบุญอันบริสุทธิ์ของมหาศรัทธาทุกท่านอีกทั้งพระพุทธปารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระศรีสันเพชรหรือหลวงพ่อโตที่สถิตสถาพรเป็นองค์พระประธานอยู่ณพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอีกทั้งอานุภาวะแห่งองค์พระพุทธสิหิงค์พระสิงห์หลวงและอำนาจแห่งพระปารมีทั้ง10 ทัศของพระครูบาสลีวิจัยจุงเป็นพลวะปัจจัยอันยิ่งโยชน์นำมาซึ่งความรุ่งโรจน์แห่งดวงจิตพิสุทธิ์น้อมนำทุกท่านฮืออิ่มเอมเอิบอิ่มดำดิ่งสู่วิมุตติธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธะกอบด้วยทั้งสัพพสันลภางกายอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยอายุการอันเป็นทิพย์มีวรรณพิสิทธิ์พันพุทธผ่องใสมีความสุขกายสบายใจด้วยทั้งพลานามัยพรั่งพร้อมสรรตราบรอดเถิงเติงตันยังอมตะมหาเนรพานอันเป็นที่สุดเสี่ยงแห่งอาสวะกิเลสในวัฏสงสารต่อการภายหน้านั้นจงทุกท่านทุกคนแด่เตอสาข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ก็มีความสนใจที่จะจัดทำหนังสือชุดความรู้เรื่องพระพรหมมงคลฝ่ายวิปัสสนาทองสิริมังคโลศาสนบุคคลคุณภาพกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็จะมีการจัดพิมพ์ 2,500 เล่มภาษาไทย 2,000 เล่มภาษาอังกฤษ500 เล่มท่านที่สนใจร่วมบุญบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 511171
14383ชื่อบัญชีพระครูภาวนาโสภิตบุญญาวิสิทธิ์เมืองวงติดต่อสอบถามได้ที่พระครูภาวนาโสภิตไตรปัจนาด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวอำเภอป่าซางเชียงใหม่โทร0969521159ได้ทุกวันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมบุญจัดซื้อที่ดินถวายวัดกู่มาปินร้าง300 ปีบ้านป่าขุยหมู่ที่3ตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขยายพื้นที่วัดเพิ่มขึ้นเนื่องจากวัดมีพื้นที่น้อยจะทำการสร้างเป็นศาสนสถานที่ปฏิบัติธรรมสืบสานศาสนาต่อไปร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี772-015-2391ชื่อบัญชีวัดชัยสถานเพื่อบูรณะวัดกู่มาปินหรือร่วมบุญติดต่อโดยตรงที่พระธวัชชัยธีรปัญโย0801732709-065-0209009 ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ขบวนสุดท้าย 10 ตุลาคม 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือนเกียงเดินทางไปยังพุทธสถานเชียงใหม่ก็เป็นวันมอบโล่กลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในช่วง 20 นาฬิกาก็เป็นรายการกำหนดการรถด่วนขบวนพิเศษเทศกาลเข้าพรรษาในปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่โดยมีกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการก็เป็นกำหนดการที่ท่านจะได้ไปร่วมกิจกรรมในส่วนของรถด่วนขบวนพิเศษในปีนี้ก่อนจากยกมือไหว้กันส่งสัญญาณพบกันอีกครั้งขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขณะนั้นเวลาตี 3ท่านจึงลงไปสงน้ำครองผ้าเรียบร้อยแล้วจึงสวดมนต์ทำวัดพระคิดว่าฉันเช้าแล้วจะสะสางงานสักพัก8 โมงเช้าจะออกไปบอกแม่พินและผู้ปฏิบัติธรรมที่หอประชุมว่าวันนี้ท่านจะไปธุระสำคัญที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะกลับมาให้ทันนำทำวัดเย็นและจะเล่าให้ผู้ปฏิบัติธรรมฟังว่าเหตุใดท่านจึงต้องไปแล้วพบอะไรบ้างส่วนเรื่องการรับแขกช่วง10 โมงเช้าและบ่าย2 โมงนั้นท่านจะมอบหมายให้หลานชายแจ้งแก่บรรดาแขกที่มาพบว่าท่านมีธุระต้องไปวัดใหญ่ชัยมงคลต้องขออภัยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเพราะท่านเพิ่งรู้เมื่อตอนตี 3ว่าจะต้องไปเวลา 8:30 นาทีนายสมชายขับรถมาถึงวัดกำลังจะเข้าประตูมาก็พบหลวงพ่อของเขาหิ้วย่ามยืนอยู่หน้าประตูเมื่อเขาเบรกเพื่อจะถามว่าท่านจะไปไหนท่านพระครูก็เปิดประตูรถเองและขึ้นมานั่งด้านหน้าคู่กับเขาสั่งว่าไปวัดใหญ่ชัยมงคลด่วนให้ถึงที่นั่นก่อน 9 โมงหลวงพ่อจะให้ผมเหาะไปหรือครับอย่าเลยผมกลัวตกลงมาขาหักเหมือนแขกโยคีที่เหาะมาตกวัดหลวงพ่อช้างท่านพระครูไม่พูดว่าอะไรท่านนั่งขัดสมาธิหลับตาร่ายพระคาถาสหัสเนตโตอันเป็นคาถาย่นระยะทางที่ขลังที่สุดเพราะท่านใช้ได้ผลมาทุกครั้งนายสมชายรู้ว่าท่านใช้กำลังภายในช่วยจึงขับไปตามปกติ
เพราะรู้ว่าถึงอย่างไรก็ต้องถึงตามเวลาที่ท่านพูดไว้รถของนายสมชายแล่นไปจอดที่ลานวัดใหญ่ชัยมงคลเขาเปิดประตูให้ท่านแล้วเดินตามท่านไปแอบมองนาฬิกาที่ข้อมือข้างขวาเห็นเข็มสั้นชี้ที่เลข8เข็มยาวชี้ที่เลข10จึงรู้ว่ารถวิ่งมาเพียง20นาทีหลวงพ่อของเขาเดินไปยังเจดีย์เมื่อไปถึงก็พบดร.กิ่งแก้วอัฏฐากรยืนอยู่ที่นั่นท่าทางด็อกเตอร์ทั้งดีใจและประหลาดใจว่าหลวงพ่อของเขามาที่นี่ได้อย่างไรกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อมาได้อย่างไรคะดร.กิ่งแก้วทักทายแล้วนั่งลงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งอาตมาจะมาหาหลักฐานอะไรสักหน่อยท่านกำลังคิดว่าจะบอกเรื่องที่ท่านพบสมเด็จพระพานารัตน์วัดป่าแก้วดีหรือไม่หากบอกแล้วด็อกเตอร์เขาไม่เชื่อท่านจะทำอย่างไรหลวงพ่อจะมาหาหลักฐานอะไรคะดร.กิ่งแก้วกราบเรียนถามท่านจึงเล่าอ้อมๆว่าเมื่อคืนอาตมาพบภิกษุรูปหนึ่งท่านบอกว่าให้อาตมาดูจารึกที่ท่านเก็บไว้ในเจดีย์แล้วให้จำและนำไปเผยแพร่อาตมาก็เลยอยากมาพิสูจน์อาตมาจะขอขึ้นไปบนพระเจดีย์ได้ไหมจะลงไปดูข้างล่างพระท่านว่าจารึกอยู่ใต้พระเจดีย์ดร.กิ่งแก้วพูดว่าหลวงพ่อโชคดีจังเลยค่ะพอดีทางกรมศิลปากรเขาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ใหญ่ในวัดใหญ่ชัยมงคลและจะทำการบรรจุบัวยอดพระเจดีย์เพราะสิ้นสุดการบูรณะแล้วจากนั้นก็จะรื้อนั่งร้านออกมาทั้งหมดวันนี้เขากำลังจะทำการปิดยอดบัวพรุ่งนี้จะรื้อนั่งร้านออกถ้าอย่างนั้นก็นิมนต์หลวงพ่อลงไปดูได้เลยค่ะดร.กิ่งแก้วประนมมือนิมนต์ท่านพระครูฝากย่ามไว้กับนายสมชายบอกเขาว่าถ้าฉันไม่ขึ้นมาก็ให้เขารื้อนั่งร้านออกได้แสดงว่าฉันตายอยู่ในนั้นหลวงพ่อจะพูดอะไรที่เป็นลางไม่ดีผมใจฝ่อแล้วนะนายสมชายตอบว่าเขาเหลือบมองนาฬิกาข้อมือขณะนั้นเวลา9 นาฬิกาท่านพระครูเดินขึ้นไปบนเจดีย์ถือไฟฉายไปกระบอกเดียวเมื่อขึ้นไปจนถึงยอดบนสุดบันไดแล้วท่านมองลงไปด้านล่างภายในพระเจดีย์เห็นโพรงที่เขาทำไว้สำหรับลงไปด้านล่างมีนั่งร้านพอไต่ลงไปได้ท่านตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าลงไปคราวนี้ถ้าพลาดตกจากนั่งร้านก็ขอยอมตายท่านจึงดิ่งลงไปชั้นล่างโดยไต่นั่งร้านลงไปแล้วท่านก็พบจารึกดังที่สมเด็จพระพานารัตน์วัดป่าแก้วบอกไว้ทุกประการสมภารวัดป่ามะม่วงพบว่าแท้จริงแล้วจารึกที่สมเด็จพระพานารัตน์วัดป่าแก้วได้รจนาถวายพระพรแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าก็คือบทสวดที่เรียกว่าพาหุงมหาการุณิโกหรือเรียกสั้นๆว่าพาหุงมหากาอันประกอบด้วยบทสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณแล้วพรพาหุง8 คาถาที่เรียกว่าพุทธชัยมงคลอัตถคาถาเริ่มตั้งแต่พาหุงสหัสสมาพินิมมิตสาวุทันตังไปจนถึงทุกขาหัตถิทิพุชเคนะรวม8 คาถาและเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาถาซึ่งว่าด้วยอานิสงส์ของการสวดสาธยายอีก1 คาถาเรื่อยไปจนถึงมหาการุณิโกนาโถหิตายะและจบลงด้วยภวตุสัพพมังคลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตสมภารวัยย่าง58เข้าใจในบัดนั้นเองว่าบทพาหุงก็คือบทสวดมนต์ที่สมเด็จพระพานารัตน์วัดป่าแก้ว
ได้รจนาขึ้นถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชไว้สวดสาธยายเป็นประจำทั้งเวลาปกติที่ประทับในพระราชวังและในระหว่างศึกสงครามจึงปรากฏว่าพระองค์ทรงรบณที่ใดทรงมีชัยชนะตลอดมาทุกครั้งมิเคยทรงเพรียงพร้ำเลยแม้จะทรงรบอยู่เพียงลำพัง2 พระองค์กับสมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชาท่ามกลางกองทัพพม่าจำนวนนับแสนก็ทรงมีชัยชนะเหนือกองทัพพม่าด้วยการกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชานดรเจดีและแม้ข้าศึกจะยิงปืนไฟใส่พระองค์เมื่อเข้ามากันพระศพของพระมหาอุปราชาออกไปแต่กระสุนมิได้ต้องพระองค์แต่ประการใดด้วยเดชแห่งพาหุงมหากาที่ทรงสวดสาธยายอยู่เป็นประจำนั่นเองเมื่อได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่ท่านพบเห็นในเวลาค่อนรุ่งนั้นเป็นจริงทุกประการท่านพระครูก็ไต่ขึ้นมาด้วยความสบายใจรวมเวลาที่ไต่ลงไปจนถึงไต่ขึ้นมาประมาณ3 ชั่วโมงหากอยู่เกินนั้นก็จะต้องสิ้นชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจแม่ชีคนหนึ่งเดินลงมาเห็นท่านเนื้อตัวมีแต่หยักไย่ยังร้องว่าหลวงพ่อเข้าไปในโพรงนั้นมาหรือแต่ท่านไม่ตอบนายสมชายนั่งรอท่านด้วยความกระวนกระวายยิ่งท่านพูดเป็นลางว่าถ้าท่านไม่ขึ้นมาก็แปลว่าท่านมรณภาพอยู่ในนั้นเขาจะยอมให้ท่านมรณภาพได้อย่างไรไม่มีท่านแล้วเขาจะมีปัญญาไปหาหลวงพ่อดีๆได้ที่ไหนอีกกำลังคิดถึงอนาคตที่ไม่มีหลวงพ่อก็เห็นหลวงพ่อของเขาไต่บันไดลงมาจากพระเจดีย์เขาดีใจที่สุดในโลกรีบเดินไปรับท่านหลวงพ่อโอ้โหไปทะเลาะกับแมงมุมมาหรือครับอยากย่ายใยแมงมุมเต็มตัวเลยท่านพระครูไม่ตอบแต่ถามว่าดร.กิ่งแก้วไปไหนคงไปทานข้าวกลางวันนี้หลวงพ่อไม่ได้ฉันเพลนะสิครับเขาพูดอย่างเป็นห่วงตัวเขาเองท้องร้องจอกๆประท้วงแล้วเธอช่วยไปดูซิว่าเขาทานเสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วบอกมาหาฉันหน่อยดร.กิ่งแก้วรับประทานอาหารเสร็จก็รีบกลับมาที่พระเจดีย์เพราะเป็นห่วงท่านพระครูทั้งที่รู้ว่าท่านเก่งมีคาถาอาคมมากมายก็ยังไม่วายห่วงในความรู้สึกของด็อกเตอร์วัย45ท่านพระครูเปรียบเสมือนเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานานแสนนานเธอไม่รู้ว่ายายจึงมีความรู้สึกอย่างนี้ในเมื่อเธอเพิ่งรู้จักท่านได้ไม่ถึงปีอีกประการหนึ่งยายเธอจึงมีศรัทธามาดูแลการบูรณะปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ที่วัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ต้องขับรถไปกลับระหว่างอยุธยากรุงเทพในวันที่มีสอนถ้าเป็นอาจารย์สอนที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสังกัดภาควิชาภาษาอังกฤษคิดว่าจะทำงานไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วจะขอบวชชีอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนี้เพราะรู้สึกผูกพันกับพระเจดีย์เป็นพิเศษหลวงพ่อคะโยมเป็นห่วงหลวงพ่อมากจนทานข้าวไม่ลงเลยค่ะด็อกเตอร์พูดด้วยความโล่งใจที่ท่านขึ้นมาจากโพรงใต้พระเจดีย์ได้ขนาดทานไม่ค่อยจะลงยังทานไปตั้ง2 จานถ้าลงคง10 จานกระมังท่านพระครูยาวทำไมหลวงพ่อทราบคะด็อกเตอร์ถามเสียงอ่อยก็ทำไมจะไม่ทราบล่ะตอนแรกด็อกเตอร์ก็เป็นห่วงหลวงพ่อกะว่าจะไม่ทานแต่พอท้องมันประท้วงเลยต้องเดินไปที่โรงครัวตักข้าวมานิดเดียวปรากฏว่าวันนี้มีแกงส้มกับต้มผักกาดดองของโปรดเลยต้องมาตักข้าวอีกจานหนึ่งจริงไหมล่ะจริงค่ะแม่ครัวเขาทำแกงส้มกับต้มผักกาดดองอร่อยมากเสียดายนี่ก็เพลแล้วหลวงพ่อเลยไม่ได้ฉันถ้าฉันหลวงพ่อจะทราบว่าแก
แกงส้มกับต้มผักกาดดองวัดนี้อร่อยมากด็อกเตอร์ย้ำอาตมาทราบว่าอร่อยมากหากก็อร่อยน้อยกว่าที่วัดป่ามะม่วงนิดนึงถ้าด็อกเตอร์ไม่เชื่อก็ต้องไปพิสูจน์ค่ะโยมยึดหลักกาลามาสูตรที่พระพุทธองค์ทรงสอนข้อที่10ทรงสอนว่ามาสมโนโนครูติอย่าปรงใจเชื่อเพราะนับถือว่าท่านสมณะเป็นครูของเราเพราะฉะนั้นโยมก็ยังไม่ปรงใจเชื่อหลวงพ่อว่าเป็นครูของโยมแปลเป็นบาลีว่ามาอาจาริโยเมครูติอย่าปรงใจเชื่อเพราะนับถือว่าท่านอาจารย์นี้เป็นครูของเราสักวันโยมจะต้องไปพิสูจน์ค่ะอาจารย์คณะอักษรศาสตร์ผู้ช่างเจรจากราบเรียนท่านพระครูพูดถึงธุระที่ต้องพูดกับดร.กิ่งแก้วคนเดียวว่าที่อาตมาที่นี่ก็เพื่อจะมาพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับจารึกที่พระภิกษุรูปหนึ่งบอกอาตมาเมื่อคืนนี้อาตมาก็ได้พบทุกสิ่งทุกอย่างจึงขอเล่าเรื่องที่อาตมาพบพระภิกษุเมื่อคืนว่าท่านเป็นใครแล้วท่านจึงเล่าเรื่องที่ท่านพบสมเด็จพระพรรณรัตน์วัดป่าแก้วให้ดร.กิ่งแก้วฟังอย่างไม่ปิดบังอำพรางอาจารย์วัย45เกิดปีติขณะฟังทั้งขนลุกทั้งน้ำตาไหลและคิดว่าเธอเองก็คงจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับสมเด็จในครั้งกระนั้นจึงได้มาดูแลการบูรณะปฏิสังขรณ์พระเจดีย์และก็เชื่ออย่างไม่มีข้อกังขาว่าวัดใหญ่ชัยมงคลก็คือวัดป่าแก้วในสมัยนั้นบางทีเธออาจเป็นศิษย์คนหนึ่งของสมเด็จเช่นเดียวกับหลวงพ่อรูปนี้ก็เป็นได้เมื่อเล่าจบท่านพระครูพูดกับดร.กิ่งแก้วว่าอาตมามีเรื่องอยากจะขอร้องด็อกเตอร์ให้ช่วยเป็นเรื่องของอาตมาหากก็เกี่ยวข้องกับด็อกเตอร์ด้วยเพราะถ้าด็อกเตอร์ไม่ช่วยตามที่อาตมาขอร้องเรื่องของอาตมาก็จะไม่จบด็อกเตอร์รับปากก่อนว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยท่านขอร้องแกมบังคับช่วยเรื่องอะไรคะถ้าด็อกเตอร์รับปากว่าจะช่วยอาตมาถึงจะบอกท่านตั้งเงื่อนไขก็ถ้าหลวงพ่อไม่บอกแล้วโยมจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่าเรื่องที่หลวงพ่อขอมานั้นโยมสามารถช่วยได้หรือไม่ท่านพระครูรีบบอกว่าช่วยได้แน่นอนแล้วเรื่องที่ช่วยนั้นถูกต้องตามทำนองคองธรรมหรือไม่คะเกิดหลวงพ่อขอร้องให้โยมไปฆ่าคนตายโยมทำไม่ได้นะคะอาจารย์วัย45ยังไม่กล้ารับปากอาตมาเป็นพระจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรเอาละอาตมาจะบอกว่าไม่ขอร้องให้ด็อกเตอร์ไปฆ่าคนตายแต่ถ้าด็อกเตอร์ไม่ช่วยก็เท่ากับด็อกเตอร์ฆ่าอาตมาให้ตายแล้วด็อกเตอร์ก็จะบาปมากเพราะฆ่าคนตายก็ยังบาปไม่เท่าฆ่าพระตายท่านพยายามพูดให้มีน้ำหนักแต่อนิจจาด็อกเตอร์วัย45แทนที่จะเห็นใจกลับปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใยว่ารู้สึกจะเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสสำหรับโยมหลวงพ่อไปให้คนอื่นช่วยดีกว่าค่ะท่านพระครูคิดว่าถ้าพูดดีๆเรื่องนี้คงไม่สำเร็จต้องใช้วิธีประท้วงจึงพูดด้วยท่าทางขึงขังว่าถ้าด็อกเตอร์ไม่ช่วยอาตมาก็จะประท้วงจะอดข้าวอดน้ำอยู่ตรงนี้จนกว่าจะตายถ้าอย่างนั้นโยมขอตายแทนเอาเป็นว่าถ้าโยมช่วยไม่ได้ก็จะขอตายแทนหลวงพ่อก็แล้วกันเพราะฉะนั้นหลวงพ่อกรุณาบอกโยมมาว่าจะให้โยมช่วยอะไรท่านพระครูเห็นว่าได้เวลาที่จะบอกแล้วจึงพูดว่าอาตมาจะขอร้องด็อกเตอร์ให้เลื่อนการปิดยอดบัวพระเจดีย์ไปอีกวันหนึ่งเพื่อที่อาตมาจะได้นำพระซุ้มเสมาชัยซุ้มเสมาขอซึ่งอาตมาได้สร้างขึ้นตามแบบดั้งเดิมที่พบในเจดีย์ใหญ่ใกล้วัดป่ามะม่วงซึ่งพังลงน้ำกงของอาตมาเป็นคนรวบรวมเอามาให้อาตมาตั้งหลาย10 ปี๊บแต่แตกหักผุพังทั้งนั้นเลยกงเอามาให้ตั้งแต่อาตมามาอยู่วัดป่ามะม่วงใหม่ๆและเริ่มพัฒนาวัดอาตมาได้ป่นเอามาผสมสร้างเป็นพระองค์ใหม่เก็บไว้อาตมาอยากนำไปบรรจุไว้ที่ยอดพระเจดีย์บ้าง
จึงขอร้องด็อกเตอร์ให้เลื่อนการปิดยอดบัวพระเจดีย์ไปอีกวันหนึ่งคิดว่าด็อกเตอร์คงไม่ขัดข้องพูดจบก็นั่งกลั้นใจฟังคำตอบด็อกเตอร์กิ่งแก้วไม่บอกว่าจะให้ตามที่ท่านขอร้องหรือไม่แต่ถามท่านว่าหลวงพ่อมีกงด้วยหรือคะแสดงว่าหลวงพ่อก็มีเชื้อจีนเช่นเดียวกับคนไทยส่วนใหญ่กงฝ่ายโยมพ่อหรือโยมแม่คะฝ่ายโยมแม่กงอาตมาชื่อเหลงพวกหลานๆเรียกกันติดปากว่ากงเหลงส่วนยายอาตมาชื่อจางอาตมาอยู่กับยายตั้งแต่อายุได้6 ขวบตอนนั้นกงเหลงเสียชีวิตแล้วตกลงด็อกเตอร์เลื่อนการปิดยอดบัวพระเจดีย์เป็นพรุ่งนี้นะอาตมาจะนำพระซุ้มเสมาชัยเสมาขอมาบรรจุบัวยอดพระเจดีย์ด้วยกงเหลงก็จะได้บุญอาตมาก็จะได้บุญและจะแบ่งให้ด็อกเตอร์ครึ่งหนึ่งนี่อาตมาไม่ได้ติดสินบนนะแต่อยากให้ด็อกเตอร์ช่วยอาตมาตามที่อาตมาขอร้องท่านไม่ได้มัดมือชกแต่พูดคล้ายมัดมือชกตกลงค่ะถ้าหลวงพ่อบอกโยมตั้งแต่แรกก็เรียบร้อยไปแล้วแต่ก็ดีที่ได้คุยกับหลวงพ่อโยมรู้สึกว่าคุ้นเคยกับหลวงพ่อมาเป็นเวลานานนับ100 ปีทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็ไม่ทราบหลวงพ่อรู้สึกเหมือนโยมไหมคะอันนี้อาตมายังตอบไม่ได้คงยังไม่ถึงเวลาแต่ถ้าด็อกเตอร์อยากรู้ก็ให้ทำกรรมฐานอาตมารู้อะไรหลายอย่างจากกรรมฐานแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ด็อกเตอร์ถามอาตมาอาจรู้คำตอบสักวันหนึ่งแล้วจะมาบอกด็อกเตอร์วันนี้อาตมาต้องขอลาเดี๋ยวต้องกลับไปนำญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมทำวัดเย็นท่านบอกลาเมื่อเห็นนายสมชายสะพายย่ามท่านเดินเข้ามาหลวงพ่อครับแกงส้มกับต้มผักกาดดองวัดนี้อร่อยเหมือนที่วัดเราเลยผมฉลองศรัทธาไป3 จานท่านพระครูมองหน้าด็อกเตอร์กิ่งแก้วแล้วถามนายสมชายว่าอร่อยเหมือนหรือว่าอร่อยกว่าวัดเราสมมติว่ามีการประกวดกันแล้วเองเป็นกรรมการเองจะให้วัดไหนชนะหลวงพ่อแต่ของวัดนี้เขาอร่อยมากนะนายสมชายตอบไม่ตรงคำถามด็อกเตอร์กิ่งแก้วมองตาท่านพระครูเหมือนจะบอกว่าวัดนี้ชนะขาดลอยหากก็ต้องผิดหวังเมื่อนายสมชายพูดต่ออีกว่าของวัดนี้เขาอร่อยมากหากก็อร่อยน้อยกว่าวัดเรานิดนึงคราวนี้ท่านพระครูมองด็อกเตอร์กิ่งแก้วเหมือนจะบอกว่าท่านชนะแล้วจากนั้นจึงบอกลาพรุ่งนี้ต้องมาอีกขากลับท่านพระครูไม่ต้องพึ่งคาถาศาสเนตโตเพราะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องย่นระยะทางท่านอยากเทศโปรดลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดที่สุดเพราะท่านดูหน้าแล้วเขามีกรรมที่ละเมิดศีลข้อปาณาติบาตติดมาแต่ครั้งอดีตชาติเกิน60ต้องอายุสั้นเช่นเดียวกับเจ้าแดงและเจ้าขาวแต่เขายังดีที่มารับใช้ใกล้ชิดท่านด้วยศรัทธาและความเต็มใจหากเขาได้เจริญพระกรรมฐานขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรแล้วแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้บุญกุศลจะต่ออายุเขาไปได้เรื่อยๆเพราะอย่างน้อยเขาก็เชื่อฟังท่านแต่ที่ยังไม่ยอมเข้ากรรมฐานเพราะห่วงลูกเมียถึงอย่างไรก็ยังดีกว่าเจ้าคู่แฝดที่เอาดีไม่ได้คิดดังนี้แล้วท่านจึงเทศสอนเขาโดยไม่ให้เขารู้ตัวว่ากำลังถูกสอนหลวงพ่อครับทำไมนั่งเงียบไม่เห็นเล่าให้ผมฟังบ้างเลยว่าหลวงพ่อไปเจออะไรมาหายลงไปในโพรงร่วม3 ชั่วโมงแล้วหลวงพ่อไปทะเลาะกับพวกแมงมุมมาหรือเปล่าแต่ข้าดูแล้วผมเองใจเองคอเองยังอยู่ครบไม่ได้หายไปไหนท่านพระครูตอบนายสมชายไม่เข้าใจจึงถามท่านอีกว่าหลวงพ่อพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่อง
หรือว่าผมจะแก่เกินไปจนฟังหลวงพ่อไม่เข้าใจแต่ถ้าผมไม่แก่เกินไปก็แปลว่าหลวงพ่อนั่นแหละที่แก่เกินไปแต่ฉันว่าเป็นเธอมากกว่าเพราะเมื่อกี้เธอพูดว่าเล่นเอาผมใจคอหายหมดฉันก็เห็นว่าทั้งผมทั้งใจทั้งคอของเธอยังอยู่ครบไม่ได้หายไปแต่ประการใดครับครบก็ครบถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อตอบผมมาอีก2 ข้อที่เหลือคือข้อ1กับข้อ3ว่าหลวงพ่อไปเจออะไรมาแล้วไปทะเลาะกับพวกแมงมุมมาหรือเปล่าฉันตอบข้อ3ก่อนแล้วค่อยตอบข้อ1เพราะข้อ1ต้องตอบยาวเธอไม่ต้องถามในใจว่ายาวขนาดไหนเพราะฉันกะไม่ถูกแต่ฉันก็จะพยายามตอบให้เสร็จก่อนถึงวัดคราวนี้นายสมชายเข้าใจแล้วว่าเหตุใดขากลับท่านจึงไม่ใช้คาถาย่นระยะทางท่านพระครูตอบคำถามข้อที่3ว่าฉันไม่ได้ไปทะเลาะกับแมงมุมแต่ที่มีใยแมงมุมติดตามเนื้อตัวฉันเพราะโพรงที่ฉันลงไปดูจารึกนั้นขุดขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหากนับถึงปัจจุบันก็อายุเกิน300 ปีแล้วจึงเป็นที่อยู่ของพวกแมงมุมที่นี่วัฏจักรชีวิตของแมงมุมมันสั้นมันก็พากันตายนับร้อยนับพันรุ่นพอตัวมันตายมันก็ทิ้งใยไว้ไม่ได้เอาใยของมันติดตัวไปปรโลกด้วยฉันจึงไปเจอใยแมงมุมมากมายอย่างที่เธอเห็นนี่แหละเอาละทีนี้ก็จะตอบคำถามข้อที่1อันนี้มีความสำคัญต่อเธอมากตั้งใจฟังให้ดีเมื่อได้ฟังว่าคำตอบข้อนี้มีความสำคัญต่อเขามากนายสมชายจึงตั้งอกตั้งใจฟังเป็นอย่างดีสมภารวัดป่ามะม่วงมีจิตเมตตากรุณาต่อเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทั้งโลกอยากให้พวกเขาพ้นทุกข์แก้ปัญหาชีวิตอันเป็นทุกข์จรได้และหากผู้ใดมีบุญบารมีที่เคยสร้างสมมาแต่ปางก่อนและมาสร้างต่อในชาติปัจจุบันก็สามารถพ้นจากทุกข์ประจำคือชาติชรามรณะได้และจะประสบกับความสุขนิรันดรคือการบรรลุนิพพานดังที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสรับรองไว้ปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่25ข้อ25หน้า42ว่านิพพานังปรมังสุขังสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธองค์ตรัสถึงทุก11ประการปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่10ข้อ294หน้า240ถึง341ความว่ากัตมันจะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิดฉังนรพติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาดูก่อนภิกษุทั้งหลายทุกขอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐเป็นอย่างไรแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้ง5เป็นตัวทุกข์ทุก11ประการตามพระพุทธพจน์ข้างต้นนี้3ประการแรกคือความเกิดความแก่ความตายซึ่งคือชาติชรามรณะจัดเป็นทุกข์ประจำส่วนที่เหลืออีก8ประการจัดเป็นทุกข์จรบุคคลผู้บรรลุพระนิพพานถือว่าพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงคือพ้นจากทุกข์ประจำและทุกข์จรได้เพราะเมื่อไม่ต้องเกิดอีก
ก็ไม่ต้องประสบกับทุกข์ในสังสารวัฏอีกต่อไปสมภารวัดป่ามะม่วงต้องการอนุเคราะห์ในสมชายศิษย์ผู้รับใช้ท่านมาด้วยความซื่อสัตย์ท่านจึงสวดสาธยายคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชัยมงคลอัตถกาถารจนาโดยสมเด็จพระพรรณรัตน์วัดป่าแก้วที่ท่านได้พบในพระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลเมื่อ3 ชั่วโมงที่ผ่านมาให้นายสมชายฟังเป็นคนแรกและแปลให้ฟังด้วยเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจดังต่อไปนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสาทาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติแม้เพราะอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วเป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ตื่นและเบิกบานแล้วทรงเป็นผู้มีโชคหรือเป็นผู้จำแนกธรรมดังนี้สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วอันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาไว้ในใจอันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตนดังนี้สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุกคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกาสัต
ติพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นผู้ปฏิบัติตรงเป็นผู้ปฏิบัติถูกทางเป็นผู้ปฏิบัติสมควรได้แก่คู่บุคคล4ตัวบุคคล8พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคนี้เป็นผู้ควรแก่ของคำนับเป็นผู้ควรแก่การต้อนรับเป็นผู้ควรแก่ของทำบุญเป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลกพาหุงสหัสสมาพินิมมิตาสาวุทันตังกรีเมฆาลังอุทิตาโคราสเสนามารังทานาทิธรรมมาวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีทรงผจญกับอาลวกยักษ์ผู้มีจิตกระด้างหยาบช้าดุร้ายเหี้ยมโหดซึ่งเข้ามาทำยุทธนาการอยู่ตลอดคืนรุนแรงยิ่งกว่าครั้งผจญพยามารทรงพิชิตพญายักษ์ด้วยขันติวิธีที่ทรงฝึกฝนมาอย่างดีด้วยเดชแห่งองค์พระผู้พิชิตยักษ์นั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อนาลาคิริงคาชาวรังอติมัตตาภูตังทาวักกิจักกามาสนีวาสุธารุนันตังเมตตามภูเสกวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีทรงผจญกับพญาช้างชื่อนาลาคีรีซึ่งกำลังตกมันดุร้ายประดุจไฟป่าที่เผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้าร้ายแรงดั่งจักราวุธและสายฟ้าทรงพิชิตพญาช้างด้วยวิธีรดด้วยน้ำคือพระเมตตาด้วยเดชแห่งองค์ผู้พิชิตพญาช้างนั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่ออุคิตตาคาคามาติหัตทาสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัทังคุลิมาลาวันตังอิทธิพิสังคตามโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีทรงผจญกับองคุลิมานผู้ดุร้ายยิ่งถือดาบเงื้อง่าวิ่งไล่พระองค์ไปเป็นระยะทางไกลถึง3 โยชน์ทรงพิชิตจอมโจรด้วยทรงบันดาลอิทธิฤทธิ์ทางใจอันยอดเยี่ยมด้วยเดชแห่งองค์พระผู้พิชิตจอมโจรนั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อกัดวานากาศธามุทารังอิวะคับพินียาจินจายาทุตทาวาจานังชนะกายามัตเชสันเตนะโสมาวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีทรงผจญกับนางจินจามานวิกาผู้ซึ่งผูกไม้ไว้ที่ท้องแซงทำเป็นหญิงมีครรภ์ยืนด่าว่าใส่ร้ายพระองค์ท่ามกลางที่ประชุมชนทรงพิชิตนางด้วยวิธีทรงสงบพระหฤทัยเป็นสง่าเฉยอยู่ดั่งพระจันทร์เพ็ญด้วยเดชแห่งองค์พระผู้พิชิตนางนั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อสัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามานังอาติอันทภูตัง
ปัญญาปาทีปัจจาริโตชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีทรงผจญกับสัจจกนิครนผู้มืดมนยิ่งนักมุ่งเชิดชูลัทธิของตนว่าเลอเลิศประเสริฐแท้ราวกับชูธงขึ้นฟ้ามุ่งมาจะโต้วาทะกับพระองค์ทรงพิชิตสัจจกนิครนด้วยเทศนายานวิธีคือรู้อัจฉาสายแล้วตรัสเทศนาสอนให้มองเห็นความจริงด้วยเดชแห่งองค์พระผู้พิชิตนิครนนั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อนันโทปานันทภูชาคังวิภูทังมาหิตทิงอุตเตนะเทระภูชาเคนาธรรมาปยันโตอิตทูปะเทสวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีทรงผจญกับพญานาคราชชื่อนันโทปนันทะผู้มีฤทธิ์มากหากเป็นอันธพาลมีความหลงผิดบังอาจสำแดงฤทธิ์แผ่พังพานกั้นฉนวนอากาศปิดทางพุทธโคจรทรงโปรดให้พระมหาโมคคัลลานะพุทธโอรสเนรมิตกายเป็นนาคราชไปปราบด้วยฤทธิ์ที่เหนือกว่าด้วยเดชแห่งองค์พระผู้พิชิตพญานาคราชนั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนาสุทัตถหัตทั้งพรัมมังวิสุทธิชุติมิตรที่ภกาพิธานังยานาคเทนาวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีทรงผจญกับท้าวภกาพรหมผู้สำคัญตนว่าเป็นผู้มีความรุ่งเรืองด้วยความบริสุทธิ์และมีฤทธิ์อำนาจกว่าใครๆเกิดความเห็นผิดว่าชีวิตพรหมเป็นอมตะประดุจถูกงูรัดที่มือทรงพิชิตท้าวภกาพรหมด้วยวิธีวางยาพิเศษคือเทศนายานด้วยเดชแห่งองค์พระผู้พิชิตภกาพรหมนั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเอตาปิพุทธาชายามังคลาอัตทาคาทายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมาตันทีหิตวานาเนกวิวิทานิจุปัตทวานิโมกขังสุขังอาทิคาเมยานโรสะปัญโยนรชนใดผู้มีปัญญาไม่เกียจคร้านสวดก็ดีระลึกถึงก็ดีซึ่งพระพุทธชัยมงคลคาถาทั้ง8บทนี้ทุกวันนรชนนั้นจะพึงละเสียได้ซึ่งอุปัฏฐวันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นอเนกและถึงซึ่งวิโมกข์อันเป็นบรมสุขแลมหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังพระผู้เป็นที่พึ่งแห่งปวงสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหากรุณายังบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อันอุดมด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยา
สุชัยมังคะเลอาปาราชิตาปัลลังเกสีเสปาทาวิโปคะเรอาภิเสเกสะพระพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงผจญมารณโคนโพธิพฤกษ์ถึงความเป็นผู้เลิศแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเษกแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้เจริญความยินดีแก่พวกสากยราชว่าพระองค์ทรงชนะมารณอัปราชิตบัลลังก์อันสูงเป็นจอมมหาปัตภีฉันใดขอท่านจงมีชัยชนะฉันนั้นสุนัขขัดตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุตทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขีนานิกัตตวานาลพันตัดเทปะทักขิเนสัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าฤกษ์ดีมงคลดีสว่างดีรุ่งดีและขณะดีบูชาดีแล้วในพรหมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมเป็นประทักษิณวจีกรรมเป็นประทักษิณมโนกรรมเป็นประทักษิณความปรารถนาของท่านเป็นประทักษิณสัตว์ทั้งหลายกระทำกรรมอันเป็นประทักษิณแล้วย่อมได้ประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นประทักษิณภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทะโสธีภวันตุเตขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพระธรรมานุภาเวนัสสทธาโสธีภวันตุเตขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสธีภวันตุเตขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อสาธุนายสมชายซึ่งขับรถมาเรื่อยๆไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปยกมือขึ้นอนุโมทนาสาธุเมื่อท่านสาธยายพาหุงมหากาจบลงการปล่อยมือจากพวงมาลัยรถอย่างกระทันหันเป็นผลให้รถฉลับไปเล็กน้อยโชคดีที่ไม่มีรถคันอื่นแล่นตามมาจึงไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆเขากำลังคิดสงสัยว่าจะเป็นเพราะอานุภาพแห่งคาถาพาหุงมหากาใช่หรือไม่หลวงพ่อของเขาก็ขจัดความคิดสงสัยของเขาออกไปด้วยการพูดขึ้นว่าทำไมจะไม่ใช่ล่ะก็ที่ฉันสวดสาธยายไปเมื่อตะกี้ที่ว่านรชนใดผู้มีปัญญาไม่เกียจคร้านสวดก็ดีระลึกถึงก็ดีซึ่งพระพุทธชัยมงคลคาถาทั้ง8บทนี้ทุกวันนรชนนั้นจะพึงละเสียได้ซึ่งอุปัฏฐวันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นอเนกและถึงซึ่งวิโมกข์อันเป็นบรมสุขแลเข้าใจหรือยังล่ะเข้าใจแล้วครับแต่ยังเข้าใจไม่ทั้งหมด
ที่ว่าไม่ทั้งหมดก็คือ ตอนท้ายที่ว่า และถึงซึ่งวิโมกข์อันเป็นบรมสุขแลนั้นคืออะไรครับฉันยังไม่อธิบายเพราะยังไกลตัวเธอมากเอาไว้เธอไปฝึกสวดสาธยายจนจำขึ้นใจและเข้าใจความหมายดีแล้วฉันจึงจะบอกท่านพระครูยังไม่อธิบายในส่วนที่เป็นโลกุตระนายสมชายจึงแย้งว่าก็ถ้าผมไปฝึกสวดสาธยายจนจำขึ้นใจและเข้าใจความหมายดีแล้วผมก็คงไม่ต้องถามหลวงพ่อหรอกครับหลวงพ่อพูดฟังเข้าใจยากมากขึ้นทุกวันนายสมชายพูดแบบน้อยใจและไม่ค่อยเข้าใจหลวงพ่อของเขาสักเท่าไหร่จะเป็นเพราะตัวเขาแก่ลงหรือว่าหลวงพ่อของเขาชราภาพลงก็ยังวินิจฉัยไม่ได้ยากแท้แต่ไม่เคยท่านพระครูพูดขึ้นลอยๆแต่ถ้าเคยแล้วมันก็ไม่ยากนายสมชายพูดขึ้นลอยๆเหมือนกันเขารู้ว่าคำพูดที่หลวงพ่อของเขาและเขาพูดขึ้นลอยๆนั้นเป็นคำสอนของยายของหลวงพ่อของเขาสอนหลานชายจอมเกเรซึ่งก็คือหลวงพ่อของเขาอีกนั่นแหละความที่ท่านเล่าเรื่องนี้บ่อยๆเวลาสอนญาติโยมเขาจึงจำได้ขึ้นใจท่านพระครูรู้ความคิดของเขาจึงสรุปว่าดีแล้วที่เธอจำคำสอนของโยมยายฉันได้ขึ้นใจทีนี้ฉันก็จะสรุปความของคาถาพาหุงมหาการุณิโกที่ฉันสวดสาธยายและแปลให้เธอฟังตั้งแต่ออกจากวัดใหญ่ชัยมงคลมาว่าคาถาพาหุงมหาการุณิโกนั้นเป็นบทสวดที่มีค่าที่สุดมีผลดีที่สุดเพราะเป็นชัยชนะอย่างยอดเยี่ยมที่สุดของพระบรมศาสดาที่ทรงชนะพญาวสวัตตีมารอาลวกยักษ์ช้างนาลาคีรีโจรองคุริมานนางจินจามานวิกาสัจจกนิครนนันโทปนันทนาคราชและพระกาพรหมเป็นชัยชนะที่พระพุทธองค์ทรงได้มาด้วยอิทธิปาฏิหาริย์และด้วยอานุภาพแห่งพระบารมีธรรมโดยแท้ผู้ใดได้สวดสาธยายเป็นประจำทุกวันจะมีชัยชนะมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลมีสติระลึกได้จะตายก็ไปสู่สุคติภูมิต่อไปนี้ฉันจะนำคาถาพาหุงมหาการุณิโกมาเผยแพร่แก่ญาติโยมให้สวดสาธยายกันมากๆยิ่งถ้าสวดกันทั้งประเทศก็จะทำให้ประเทศมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองพวกคนพาลสันดานหยาบก็จะแพ้ภัยไปเองเธอเป็นคนใกล้ชิดฉันมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเธอควรจะเริ่มสวดเสียตั้งแต่วันนี้เธอคิดว่าจะสวดได้ใช่ไหมเพราะคาถาพาหุงมหาการุณิโกเธอคงได้ยินพระสวดสาธยายอยู่บ่อยๆที่เรียกกันว่าบทถวายพรพระมีปรากฏในหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวงของมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งพิมพ์เป็นตัวบาลีอักษรไทยแต่ถ้าในหนังสือมนต์พิธีจะพิมพ์เป็นคำอ่านเธอคงเคยได้ยินจนชินหูแล้วใช่ไหมครับผมได้ยินจนชินหูแต่ไม่ชินหัวเลยจำไม่ได้ผมอาจหัวขี้ทื่อก็ได้แต่เอาเถอะครับในฐานะที่ผมได้รับเกียรติจากหลวงพ่อให้เป็นคนแรกที่ได้ฟังเรื่องดีๆอย่างนี้ผมจะพยายามสวดสาธยายพาหุงมหากาทุกวันแต่ถ้าจำไม่ได้เพราะหัวขี้ทื่อก็นิมนต์หลวงพ่อช่วยเป่าหัวให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับนายสมชายสรุปฉันคงไม่รับนิมนต์เพราะเกิดเป่าหัวแล้วเธอขี้ทื่อหนักกว่าเก่าก็จะเป็นบาปเป็นกรรมกับฉันท่านพระครูปฏิเสธอย่างนิ่มนวลศิษย์กำลังคิดหาถ้อยคำที่จะมาโต้เถียงคิดอยู่นานหากก็คิดไม่ออกจึงไม่มีถ้อยคำที่จะมาโต้เถียงอาจารย์ครั้นจะกราบเรียนถามท่านตามตรงก็เกรงจะเสียหน้าจึงทำท่าขับรถอย่างตั้งอกตั้งใจกระทั่งถึงวัดป่ามะม่วงพรุ่งนี้มารับฉัน6 โมงเช้าเราจะไปถึงวัดใหญ่ชัยมงคล6 โมงครึ่งฉันจะนำพระซุ้มเสมาชัยซุ้มเสมาขอไปร่วมบรรจุไว้ที่ยอดพระเจดีย์เขาจะปิดยอดบัวพระเจดีย์พรุ่งนี้ท่านพระครูสั่งในสมชายให้มารับแต่เช้า
แล้วหลวงพ่อไม่ฉันเช้าก่อนหรือครับศิษย์ถามอย่างเป็นห่วงเรื่องปากท้องของอาจารย์เรื่องขบเรื่องฉันพักไว้ก่อนเรื่องงานสำคัญกว่าท่านบอกศิษย์แล้วหลวงพ่อจะฉันเพลที่วัดใหญ่ชัยมงคลไหมครับถ้าด็อกเตอร์กิ่งแก้วเขานิมนต์ก็จะฉันแต่ถ้าเขาไม่นิมนต์ก็จะไม่ฉันท่านตอบหากก็รู้ว่าด็อกเตอร์กิ่งแก้วจะนิมนต์ท่านฉันเพลหลังจากเสร็จพิธีปิดยอดบัวแล้วถ้าเขาไม่นิมนต์หลวงพ่อจะกลับไปฉันที่วัดเราทันไหมครับนายสมชายถามอีกเอาละไม่ต้องถามมากไว้พรุ่งนี้เธอก็จะรู้เองรีบกลับบ้านไปหาลูกเธอพรุ่งนี้6 โมงเช้าเจอกันท่านพระครูพูดตัดบทคืนนั้นหลังเสร็จภารกิจต่างๆแล้วท่านพระครูก็จำวัดเมื่อเวลา2 ยามท่านล้มตัวลงนอนอย่างมีสติยังไม่ทันหลับก็ได้ยินเสียงดังโครมและเสียงเบรกรถอย่างแรงท่านกำหนดเสียงหนอ3 ครั้งเพื่อจะรู้ว่าเป็นเสียงอะไรเห็นหนอรีบรายงานว่าเป็นเสียงเบรกรถของเขาทรายพี่ชายคู่แฝดของเขาค้อเขาขับรถเบนซ์จากเพชรบูรณ์จะเข้ากรุงเทพขับด้วยความเร็วสูงเมื่อถึงทางโค้งก็ไม่ยอมโค้งตามทางรถจึงแล่นแหกโค้งพลิกคว่ำตกถนนไปเขาตกใจเหยียบเบรกสุดแรงเกิดตอนนี้คนขับนอนหลับสลบอยู่ในรถหากท่านไม่ช่วยคงม้วยมอดอย่างแน่นอนบอกเท่านี้แล้วเห็นหนอก็ขอลาไปพักผ่อนสมภารวัดป่ามะม่วงลุกขึ้นนั่งสมาธิเพื่อจะแผ่เมตตาไปให้เขาทรายกาแล็กซี่ในฐานะที่เขาทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติคือเป็นแชมป์มวยโลกตั้งแต่วันที่21 พฤศจิกายน 2527แล้วเขาก็จะสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไว้ได้ถึง19 ครั้งโดยจะชนะน็อก16 ครั้งส่วนเขาค้อน้องชายคู่แฝดนั้นจะได้เป็นแชมป์โลกในอีก2 ปีข้างหน้าคือปี 2531แต่จะไม่สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้เพราะจะเป็นโรควูบคนโบราณถือว่าเด็กฝาแฝดนั้นคนที่คลอดออกมาจากท้องแม่ก่อนคนนั้นเป็นน้องเขาค้อคลอดก่อนเขาทรายจึงเป็นน้องแต่สูติแพทย์จะไม่ถือตามโบราณคนไหนคลอดก่อนคนนั้นเป็นพี่เพราะฉะนั้นถ้าถือตามมติของสูติแพทย์เขาค้อก็เป็นพี่เขาทรายพี่น้องคู่แฝดไม่รู้จักท่านและไม่ได้เป็นศิษย์ของท่านแต่เพราะเขาทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติซึ่งถือเป็นบุญอย่างหนึ่งบุญนี้จึงทำให้ท่านได้ช่วยเขาทั้งที่ไม่รู้จักกันหากเขาไม่มีบุญก็คงต้องตายอยู่ในรถแต่เมื่อท่านแผ่เมตตาก็จะมีตำรวจสายตรวจมาพบและพาเขาส่งโรงพยาบาลหมดหน้าที่ของท่านแล้วท่านจึงจำวัดบทที่19เจ้าจอมมารดาแพคืนวันที่29 เมษายน 2529ท่านพระครูกำลังจะจำวัดพลันก็ได้ยินเสียงคุ้นหูบอกห้ามว่าอย่าเพิ่งนอนลุกขึ้นมาคุยกับครัวโตก่อนเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงลุกขึ้นนั่งครั้นเห็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีจึงก้มลงกราบ3 ครั้งอย่างมิทันที่ท่านพระครูจะพูดอะไรสมเด็จโตก็พูดว่าพรุ่งนี้ตอนบ่าย2จะมีอาคันตุกะที่เคยเป็นคนเก่าแก่มาหาเธอ2 รายแรกมากับเพื่อน2 คนรายที่2มากับแม่และน้องสะใภ้ของเขาทำไมจึงมาเพียง2 รายขอรับโต
ปกติช่วงบ่ายอาคันตุกะจะพากันมาจนแน่นกุฏิเลยนะขอรับ สมเด็จโตตอบว่าแค่2 รายก็หมดเวลารับแขกของเธอแล้วเพราะรายที่2เขามีเรื่องจะมาเล่ามากมายแล้วท่านจึงเล่าเรื่องที่อาคันตุกะรายที่2จะเล่าในวันรุ่งขึ้นให้ท่านพระครูฟังเล่าจบจึงสรุปว่าเขาจะมาเล่าอย่างที่ฉันเล่าให้เธอฟังนี่แหละแต่เธอไม่ต้องรอให้เขาเล่าหรอกเพราะจะใช้เวลาเล่านานมากให้เธอเป็นฝ่ายเล่าเสียเองเล่าแล้วก็ถามเขาว่าที่เธอเล่ามานี้ถูกต้องหรือไม่ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมจึงมาเพียง2 รายฉันก็จะตอบเธอว่าเพราะรายอื่นๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับฉันและเธอแต่เอาเถอะฉันจะช่วยด้วยการดลใจพวกเขาให้มาวันอื่นแทนท่านพระครูเรียนถามว่าแล้ว2 รายนี้เกี่ยวข้องกับพระเดชพระคุณและเกล้ากระผมอย่างไรขอรับสมเด็จโตตอบว่ารายแรกเคยเป็นลูกหลานของฉันในอดีตชาติรายที่2เป็นญาติกับฉันในปัจจุบันชาติส่วนความเกี่ยวข้องกับเธอนั้นรายแรกเคยเป็นนายอารักษ์และเป็นนักรบคนสนิทของเธอเวลานั้นเธอคือพระพิพิธสุนทรโอรสบุญธรรมของกรมหมื่นเทพพิพิธส่วนรายที่2เคยเป็นแม่ทัพแห่งกรุงศรีอยุธยาคู่กับเธอครั้งที่เธอถูกจับไปเป็นตัวประกันอยู่ที่กรุงหงสาวดีเขาเป็นคนยกทัพไปรับเธอกลับกรุงศรีอยุธยามาในชาตินี้เธอต้องตอบแทนบุญคุณเขาเกล้ากระผมจะตอบแทนอย่างไรขอรับไว้ถึงเวลาเธอจะรู้เองอย่าลืมนะว่าเธอต้องตอบแทนบุญคุณเขาสมเด็จโตย้ำแล้วรายแรกเกล้ากระผมต้องตอบแทนบุญคุณเขาหรือเปล่าขอรับสมเด็จโตยังไม่ตอบหากถามอีกว่าเธอได้ลูกประคำ9 สีมาจากลูกศิษย์ของฉันที่อยู่วัดระฆังใช่หรือไม่พระเดชพระคุณหมายถึงหลวงปู่นาคหรือขอรับเพราะเกล้ากระผมได้ลูกประคำมาจากท่านถูกแล้วลูกประคำเส้นนี้ฉันทำขึ้นมาเองนะเป็นลูกประคำ9 สีมี108 เม็ดปี2537เธอจงมอบลูกประคำเส้นนี้ให้เขาและบอกเขาว่าครัวโตเป็นคนทำขึ้นมาที่ให้เพราะเขาเคยเป็นลูกหลานของครัวโตแล้วกำชับด้วยว่าห้ามขายและห้ามให้คนอื่นเพราะลูกประคำเส้นนี้จะช่วยชีวิตเขาไว้เมื่อมีคนตามมาฆ่าถึงบ้านเดือนเมษายนปี2548จะมีผู้ชาย3 คนแต่งชุดทหารพรานขับรถกระบะเก่าๆสีเลือดหมูมาจอดที่หน้าบ้านเขาแต่เขามาอยู่ที่วัดของเธอก็เลยรอดชีวิตมาได้เหตุใดผู้ชาย3 คนจึงจะฆ่าเขาไปทำอะไรให้คนทั้ง3โกรธเคืองถึงกับจะเอาชีวิตเลยหรือขอรับเขาไม่ได้มีเรื่องกับ3 คนนี้แล้วเขาก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเขามาตั้งแต่ชาติปางก่อนมาในชาตินี้จึงมีเหตุให้ต้องมาตามล้างตามผลาญกันอีกผู้หญิงคนนั้นจะว่าจ้างมือปืน3 คนให้ไปฆ่าเขาแล้วเขารู้ตัวไหมขอรับว่ามีคนตามฆ่าเขาไม่รู้แต่วันที่มือปืน3 คนไปที่บ้านของเขาตัวเขาจะอยู่ที่วัดของเธอและกำลังเดินจงกรมอยู่สติจะบอกเขาว่าผู้หญิงชื่อนี้นามสกุลนี้จ้างชาย3 คนไปยิงเขาที่บ้านถ้าเขาไม่ได้มาเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วงก็จะถูกยิงตายนอกจากนี้สติจะบอกเขาถึงสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นจ้างคนมายิงเมื่อเขาเดินจงกรมและนั่งภาวนาเสร็จเขาก็ขออโหสิกรรมจากผู้หญิงคนนั้นแล้วจึงจะแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้แต่ผู้หญิงคนนั้นจะยังไม่เลิกราง่ายๆ
ยังรอโอกาสที่จะแก้แค้นอยู่ แล้วเขาจะได้แก้แค้นอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่าขอรับไม่ได้หรอกเพราะเมื่อคนที่คุ้มครองเขาตายจากไปและคนคุ้มครองคนใหม่ก็มีอันต้องจากพรากไปเป็นอื่นเขาจะเสียใจและเป็นทุกข์มากจึงหันหน้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมจนพบความจริงของชีวิตว่าการฆ่าคนตายเป็นบาปแม้ชาตินี้จะไม่ติดคุกแต่ชาติหน้าต้องตกนรกอย่างแน่นอนเขาก็เลยกลัวบาปและเลิกจองเวรจองกรรมกับคนเก่าแก่รายแรกเอาละฉันมาบอกเท่านี้แหละจะไปแล้วนิมนต์พระเดชพระคุณอยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปเลยขอรับเกล้ากับผมขอกราบเรียนถามอีก2 ข้อเท่านั้นคือที่พระเดชพระคุณบอกว่าจะมีแขกที่เคยเป็นคนเก่าแก่มาหาเกล้ากับผม2 รายในวันพรุ่งนี้นั้นเกล้ากระผมอยากทราบว่าทั้ง2 รายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงและพวกเขาเก่าแก่ขนาดไหนอายุเกิน100 ปีใช่หรือไม่2 ข้อเท่านี้แหละขอรับพลันสมภารวัดป่ามะม่วงก็นึกถึงคำพูดของสมเด็จโตซึ่งท่านพบครั้งแรกที่ประเทศศรีลังกาเมื่อปี 2515 ครั้งนั้นสมเด็จโตพูดกับท่านว่าคิดถึงท่านท่านก็คิดถึงเราจึงพูดย้ำว่าพระเดชพระคุณขอรับเกล้ากระผมจำได้ว่าตอนเกล้ากระผมไปศรีลังกาเมื่อปี 2515 พระเดชพระคุณพูดกับเกล้ากระผมว่าคิดถึงท่านท่านก็คิดถึงเราแต่เกล้ากระผมกำลังจะจำวัดไม่ได้คิดถึงพระเดชพระคุณแต่พระเดชพระคุณก็มาแสดงว่าแม้ไม่ได้คิดถึงท่านท่านก็คิดถึงเราได้อย่างนั้นใช่ไหมขอรับไม่มีเสียงตอบจากสมเด็จโตแสดงว่าท่านไปแล้วภิกษุวัย58จึงเอนกายลงนอนอย่างมีสติและพร้อมที่จะตื่นขึ้นมาทำหน้าที่สากยบุตรพุทธโอรสต่อไปบ่าย 2 โมงตรงของวันรุ่งขึ้นเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงลงรับแขกตามปกติมีสตรีนั่งอยู่ที่หน้าอาสนะเพียง2 คนคืออาจารย์วันวิไลหรืออาจารย์แก้วอีกคนคืออาจารย์อุบลเพื่อนของเขาหากถือตามคำพูดของสมเด็จโตอาจารย์แก้วก็เป็นคนเก่าแก่รายแรกส่วนรายที่2นั้นเห็นหนอบอกว่ากำลังเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงจำได้ว่าอาจารย์แก้วเคยมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้ระหว่างวันที่19ถึง25มิถุนายน2526ในโครงการสัปดาห์แห่งการปฏิบัติธรรมของข้าราชการจัดโดยอาจารย์วิชัยสุธีรชานนท์ผู้ซึ่งได้ชวนเชิญข้าราชการทั่วประเทศจำนวน200 คนมาเข้าโครงการทว่ามีข้าราชการมาเข้าปฏิบัติเพียง19 คนเท่านั้นท่านพระครูรู้ว่าที่เป็นดังนั้นเพราะข้าราชการชายหญิงทั้ง19 คนเคยเป็นนักรบภายใต้การบังคับบัญชาของท่านสมัยกรุงแตกครั้งที่2ในชาตินั้นพวกเขาเป็นชายทั้งหมดเมื่อกรุงแตกในปี 2310 นักรบภายใต้บังคับบัญชาของท่านเหลืออยู่17 คนอีก2 คนซึ่งทำหน้าที่เป็นม้าเร็วคอยส่งข่าวนั้นหายไปไม่รู้ว่าถูกพม่าฆ่าตายหรือว่ากลับบ้านไปหาลูกเมียเพราะเมื่อกรุงแตกต่างคนก็ต่างหนีเอาตัวรอดยกเว้นพระยาตากที่ขุดอุโมงค์ลอดกำแพงเมืองออกไปกับพรรคพวกอีก5 คนเพื่อรวบรวมกองกำลังแล้วจะกลับมากู้อิสรภาพและท่านก็ทำได้เพราะชาติไทยไม่สิ้นคนดีส่วนพระพิพิธสุนทรกับนักรบที่เหลือ17 คนนั้นหลังจากทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถหากก็มิอาจรักษากรุงศรีอยุธยาไว้ได้เพราะนอกจากผู้นำคือพระเจ้าเอกทัตทรงอ่อนแอและไม่สันทัดในการรบแล้วคนไทยบางพวกยังไปเข้าข้างศัตรูเสียอีกจึงทำให้ไทยต้องพ่ายแพ้อย่างยับเยิน
ทั้งวัดทั้งวังถูกพม่าเผากลายเป็นทะเลเพลิงเมื่อเสร็จศึกสงครามพม่ายกทัพกลับหงสาวดีก็เป็นอันหมดหน้าที่จึงปรึกษากันว่าจะพากันบวชในพระบวรพุทธศาสนาดีหรือว่าจะแยกย้ายกันกลับบ้านดีพระพิพิสุนทรบอกนักรบทั้ง17 คนว่าจะขอบวชและจะเดินธุดงค์ไปบำเพ็ญเพียรที่ป่าดงพญาไฟมีนักรบสมัครใจไปกับท่าน5 คนส่วนอีก12 คนต้องการกลับบ้านโดยเฉพาะนายอารักษ์หรือหลวงสุริสารซึ่งบัดนี้คืออาจารย์แก้วหลวงสุริสารต้องการกลับไปบ้านที่นนทบุรีเพื่อดูแลแม่ซึ่งแก่มากแล้วพระพิพิสุนทรจึงสั่งเขาให้ไปเขียนบันทึกเหตุการณ์ครั้งกรุงแตกไว้เพื่อคนรุ่นหลังจะได้รู้ว่าบรรพบุรุษของพวกเขาต้องลำบากยากเข็ญเพียงไรในการรักษาแผ่นดินไว้ให้พวกเขาได้อยู่อาศัยหลังจากมาปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานในปี 2526 แล้วอาจารย์แก้วก็มาวัดป่ามะม่วงบ่อยครั้งโดยมากับอาจารย์อุบลซึ่งสอนอยู่ที่เดียวกันนอกจากนี้ยังพานักศึกษาวิทยาลัยครูธนบุรีมาปฏิบัติธรรมอีกด้วยเห็นหนอบอกท่านว่าต่อไปอาจารย์แก้วจะเป็นนักเขียนชื่อดังมีคนรู้จักทั่วโลกและที่สำคัญคือเขาจะช่วยงานท่านในการเผยแผ่พระพุทธศาสนารวมทั้งงานสร้างคนที่ท่านทำอยู่เมื่อท่านนั่งยังอาสนะแล้วอาจารย์แก้วกับอาจารย์อุบลจึงกราบท่านด้วยเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งจากนั้นอาจารย์แก้วจึงกราบเรียนว่าหลวงพ่อคะหนูจะขออนุญาตพานักศึกษาภาคค่ำมาปฏิบัติธรรม3 วันนักศึกษาภาคค่ำเขาเป็นผู้ใหญ่และทำงานกันแล้วมีทั้งนายทหารนายตำรวจครูประจำการและพนักงานรัฐวิสาหกิจบางคนอายุมากกว่าหนูเสียอีกพวกเขาคงไม่ซุกซนว่ายากสอนยากเหมือนนักศึกษาภาคกลางวันที่หนูเคยพามาหนูคิดว่าต่อไปนี้จะไม่พานักศึกษาภาคกลางวันมาอีกแล้วเพราะพวกเขามาคุยกันมาเล่นซุกซนในวัดแล้วก็ไม่ตั้งใจปฏิบัติเลยกลายเป็นว่ามาวัดแทนที่จะได้บุญกลับได้บาปหนูไม่อยากให้พวกเขาบาปจึงจะไม่พามาอีกค่ะจะมาเมื่อไรล่ะท่านถามสั้นๆหลังจากที่อาจารย์แก้วกราบเรียนยาวๆจบลงวันศุกร์ที่จะถึงนี้ค่ะแล้วอาจารย์อุบลจะมาด้วยหรือเปล่าท่านถามยิ้มเพราะรู้ว่าอาจารย์อุบลไม่มีเวลามาปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานเพราะห่วงพ่อแม่ซึ่งอยู่ในวัยชราหนูมาไม่ได้ค่ะหลวงพ่อวันเสาร์อาทิตย์หนูต้องไปดูแลพ่อกับแม่ซึ่งอยู่คนละบ้านกับหนูอาจารย์อุบลกราบเรียนสตรี3 คนเดินเข้ามาในกุฏินายขุนทองซึ่งนั่งเฝ้าหลวงลุงอยู่รีบลุกขึ้นไปต้อนรับและช่วยประคองสตรีอายุ70หรือไม่ก็ใกล้จะ70ส่วนอาจารย์ผู้หญิง2 คนที่มาก่อนเขาไม่จำเป็นต้องต้อนรับขับสู้เพราะดูท่าทางแล้วคงไม่ใช่แขกพิเศษและคงไม่มีทิปพิเศษให้เขาเหตุผลอีกประการหนึ่งคือเพราะเธอ2 คนเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายเขาจึงจะสนทนาพาทีเพื่อผูกไมตรีเอาไว้ที่เขามาต้อนรับสตรี3 คนเพราะบังเอิญมองออกไปเห็นพวกเขามารถเบนซ์มีคนขับหน้าตาหล่อเหลาเร้าใจจนเขาอยากจะไปผูกไมตรีด้วยสตรีทั้ง3ที่มานี้2 คนอุ้มหมอน3 เหลี่ยมใบใหญ่มาคนละใบส่วนคนอายุมากมีกระเป๋าถือคล้องแขนอยู่เขาคิดว่าในกระเป๋าคงมีเงินมากมายวันนี้เขาคงได้ทิปพิเศษหลายร้อยคนทั้ง3นั่งลงตรงหน้าอาสนะ2 คนที่อุ้มหมอนมาวางหมอนไว้ทางขวามือของตนแล้วจึงกราบท่านเจ้าของกุฏิพร้อมกันเจริญพรดร.สบายดีหรือท่านทักทายรู้เดี๋ยวนั้นเองว่าอาคันตุกะซึ่งเป็นคนเก่าแก่รายที่2คือดร.กิ่งแก้วนี่เองสบายดีค่ะ
ตั้งแต่บูรณปฏิสังขรณ์พระเจดีย์เสร็จโยมสบายอกสบายใจมากอย่างนั้นหรือแล้วที่อุ้มหมอนสามเหลี่ยมมานี่มีจุดประสงค์อะไรหรือว่าจะเอามาให้อาตมาปลุกเสกท่านถามยิ้มเพราะอาคันตุกะที่มาหาท่านในแต่ละวันยังไม่เคยมีใครอุ้มหมอนมาเลยสักคนโยมก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าอุ้มหมอนมาทำไมอยู่ๆโยมก็คิดถึงหลวงพ่อและอยากจะมากราบเมื่อวานเลยขับรถกลับบ้านที่กรุงเทพแล้วชวนคุณแม่กับน้องสะใภ้ว่าพรุ่งนี้เราไปกราบหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงกันคุณแม่กับน้องสะใภ้ก็รับปากทันทีทั้งที่ไม่เคยรู้จักหลวงพ่อมาก่อนพอจะออกจากบ้านโยมก็เหลือบไปเห็นหมอน2 ใบนี้เลยบอกน้องสะใภ้ว่าเราอุ้มหมอนไปคนละใบนะน้องสะใภ้ก็ถามว่าเอาไปทำอะไรโยมก็ตอบไม่ได้แต่ก็บอกเขาว่าเอาติดไม้ติดมือไปดีกว่าไปมือเปล่าก็เลยอุ้มมาคนละใบแต่เดี๋ยวนี้โยมคิดออกแล้วค่ะว่าจะทำอย่างไรกับหมอนคู่นี้ด็อกเตอร์จะทำอย่างไรหรือท่านพระครูถามถวายหลวงพ่อค่ะด็อกเตอร์วัยเต็ม46เมื่อเดือนที่แล้วตอบจากนั้นจึงประเคนหมอน2 ใบแด่ท่านพระครูท่านเจ้าของกุฏิรับประเคนแล้วจึงสั่งให้นายขุนทองนำไปวางไว้บนเวทีเบื้องหลังท่านโยมมาวัดนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมสมภารวัดป่ามะม่วงถามหม่อมราชวงศ์พันเรืองมารดาของด็อกเตอร์กิ่งแก้วจ้ะหลวงพ่อพอลูกสาวชวนโยมตกลงทันทีเลยจ้ะหม่อมราชวงศ์พันเรืองตอบทำไมโยมถึงตกลงทั้งที่โยมไม่เคยรู้จักอาตมามาก่อนโยมก็ไม่ทราบจ้ะรู้แต่ว่าพอได้ยินชื่อหลวงพ่อโยมก็อยากมากราบมารดาด็อกเตอร์กิ่งแก้วตอบสมภารวัดป่ามะม่วงเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะเล่าให้ด็อกเตอร์กิ่งแก้วฟังเกี่ยวกับเรื่องที่สมเด็จโตเล่าให้ท่านฟังเมื่อกลางดึกอาจารย์แก้วกับอาจารย์อุบลก็จะได้ฟังด้วยโดยเฉพาะอาจารย์แก้วนั้นท่านจะให้เขาเขียนอัตชีวประวัติของท่านในรูปของธรรมนิยายเพื่อสอนคนให้เชื่อเรื่องกรรมคนที่ได้อ่านจะได้พากันละชั่วเพราะกลัวบาปในอนาคตคนไทยจะเสื่อมจากศาสนาจะพากันสร้างความชั่วให้ทั้งตัวเองและผู้อื่นบ้านเมืองจะเกิดยุคเข็นผู้คนจะเห็นเงินเป็นพระเจ้าพยายามแสวงหาและกอบโกยเงินทองไว้ให้มากที่สุดและวิธีหาเงินที่ง่ายที่สุดคือการค้ายาเสพติดพวกนักการเมืองที่ไร้คุณธรรมจะทำลายชาติบ้านเมืองให้เสียหายประชาชนตกเป็นทาสของยาเสพติดกันทั่วทุกแห่งหนท้ายที่สุดคนที่ก่อกรรมทำชั่วก็จะแพ้ภัยตัวเองจะถูกธรรมชาติลงโทษอย่างหนักหนาสาหัสและเมื่อตายไปก็จะดิ่งลงนรกทันทีไม่มีใครช่วยได้เงินทอง100 ล้านพันล้านที่ได้มาโดยมิชอบก็ไม่อาจช่วยพวกเขาได้เอาละสรุปว่าด็อกเตอร์คุณแม่และน้องสะใภ้ไม่เคยมีใครมาวัดนี้เลยวันนี้เป็นวันแรกที่มาและวันข้างหน้าก็จะได้มาบ่อยขึ้นอาตมากำลังจะบอกด็อกเตอร์และคุณแม่ว่าอาตมารู้จักโยมทั้งสองมานานรู้ที่มาที่ไปด้วยโยมฟังอาตมานะอาตมาจะเท้าความหลังของโยมให้ฟังโยมฟังแล้วช่วยบอกอาตมาว่าที่อาตมาพูดมานั้นเท็จจริงอย่างไรตกลงนะค่ะจ้ะด็อกเตอร์กิ่งแก้วและมารดาตอบพร้อมกันท่านพระครูจึงเล่าว่าโยมมีศักดิ์เป็นหลานในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ใช่หรือไม่ท่านถามหม่อมราชวงศ์พันเรืองใช่จ้ะโยมแม่ของโยมเป็นพระธิดาในรัชกาลที่4ที่เกิดจากเจ้าจอมมารดาแพรเป็นพระเชษฐภคินีของพระองค์เจ้ามนุษยนาคมานพพระโอรสลำดับที่47ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและลำดับที่4ของเจ้าจอมมารดาแพรพระองค์เจ้ามนุษยนาคมานพ
ได้ผนวดเป็นพระภิกษุเมื่อพระชนมายุครบ20และประทับจำพรรษาณวัดบวรนิเวศวิหารตลอดการพระชนมาชีพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมณศักดิ์ครั้งหลังสุดเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรยานวโรรสทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่10แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ทรงพระปรีชาสามารถทรงพระนิพนธ์หนังสือและทรงชำระพระคัมภีร์และประกรณ์ต่างๆกว่า300เรื่องนอกจากนี้ยังทรงจัดตั้งมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งเป็นสถานศึกษาวิชาการแบบใหม่สำหรับคณะสงฆ์และกุลบุตรทั่วไปเอาล่ะที่อาตมาพูดมานี้จริงหรือเท็จประการใดท่านถามหม่อมราชวงศ์พันเรืองจริงทุกอย่างไม่มีเท็จเลยจ้ะมารดาด็อกเตอร์กิ่งแก้วตอบท่านพระครูจึงเล่าอีกว่าเอาละต่อไปนี้อาตมาก็จะเล่าเรื่องของเจ้าจอมมารดาแพรซึ่งเป็นโยมยายของโยมก่อนที่จะมาเป็นเจ้าจอมมารดานางสาวแพรจอดแพอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดสมรายซึ่งปัจจุบันคือวัดราชาธิวาสในเวลานั้นเจ้าฟ้ามงกุฎพระราชโอรสลำดับที่43ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยพระมารดาคือสมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาสได้ผนวดเป็นพระภิกษุณวัดพระศรีรัตนศาสดารามได้รับพระนามฉายาว่าวชิรยานภิกขุจากนั้นเสด็จไปประทับที่วัดมหาธาตุ3 วันเพื่อทรงปฏิบัติอุปัชฌายาวัตรตามควรแก่วินัยนิยมแล้วจึงเสด็จไปจำพรรษาณวัดสมรายผนวดได้15 วันสมเด็จพระราชบิดาก็สวรรคตกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์พระเชษฐาต่างพระมารดาเสด็จขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัววชิรยานภิกขุจึงทรงดำรงอยู่ในสมณเพศต่อไปอย่างไม่มีกำหนดทั้งที่ทรงตั้งพระทัยไว้แต่เดิมว่าจะผนวดเพียงพรรษาเดียวรวบรัดตัดความว่าวชิรยานภิกขุได้ผนวดอยู่นานถึง27 พรรษาต่อมาในปี 2384 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตพระบรมวงศานุวงศ์และมุขมนตรีทั้งหลายกราบทูลให้ทรงลาผนวดมาครองราชสมบัติทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านหยุดเล่าแล้วถามหม่อมราชวงศ์พันเรืองว่าที่อาตมาเล่ามานี้ถูกต้องไหมถูกต้องจ้ะมารดาด็อกเตอร์กิ่งแก้วตอบท่านพระครูจึงเล่าต่อทีนี้ก็มาถึงเจ้าจอมมารดาแพรระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผนวดเป็นพระภิกษุอยู่นั้นนางสาวแพรซึ่งจอดแพอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดสมรายได้ใส่บาตรวชิรยานภิกขุทุกวันครั้นทรงลาสิกขาแล้วพระองค์ทรงส่งวอมารับนางสาวแพรเข้าวังและทรงแต่งตั้งให้เป็นพระสนมเอกเมื่อมีโอรสธิดาจึงกลายเป็นเจ้าจอมมารดาแพรถูกต้องไหมด็อกเตอร์ครั้งนี้ท่านถามด็อกเตอร์กิ่งแก้วถูกต้องค่ะหม่อมยายเคยเล่าให้โยมฟังว่าก่อนวอจะมารับ1 วันมีแร้งล่อนลงมาที่แพของหม่อมทวดจึงนำแก้วแหวนเงินทองที่มีอยู่มากองต้อนรับฝูงแร้งพร้อมกับพูดว่าเงินไหลนองทองไหลมาเงินไหลนองทองไหลมาปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นมีวอมารับเข้าวังและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระสนมเอกที่โยมเล่ามานี้ถูกต้องไหมคะดร.กิ่งแก้วเรียนถามท่านพระครูบ้างอาตมากำลังจะเล่าต่ออยู่พอดีในเมื่อด็อกเตอร์เล่าเสียแล้วอาตมาก็เลยไม่ได้เล่า
เป็นอันว่าจบเรื่องของเจ้าจอมมารดาแพรเพียงเท่านี้ทีนี้อาตมาก็จะเล่าเรื่องของด็อกเตอร์บ้างอาจารย์แก้วกับอาจารย์อุบลช่วยจำด้วยว่าอาตมาเล่าว่าอย่างไรค่ะอาจารย์สองคนตอบพร้อมกันท่านเจ้าของกุฏิจึงเล่าว่าด็อกเตอร์คิดว่าอาตมาเล่านิยายชีวิตของด็อกเตอร์ก็แล้วกันท่านพูดออกตัวด้วยเกรงจะเข้าข่ายอวดอุตริมนุสธรรมจากนั้นจึงเล่าว่าด็อกเตอร์กับอาตมาเพิ่งรู้จักกันเมื่อไม่นานมานี้แต่ในความรู้สึกของด็อกเตอร์เหมือนกับว่ารู้จักอาตมามานานแสนนานอย่างนั้นใช่ไหมใช่ค่ะด็อกเตอร์กิ่งแก้วยอมรับและเกิดความสงสัยว่าท่านรู้ได้อย่างไรจะรู้ได้อย่างไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าที่อาตมารู้นั้นมันจริงหรือเท็จด็อกเตอร์ฟังต่อไปก็แล้วกันจากนั้นท่านจึงเล่าต่อด็อกเตอร์กิ่งแก้วฟังอย่างตั้งใจระคนสงสัยว่ายายท่านจึงรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่อีกประการหนึ่งด็อกเตอร์มีจิตผูกพันกับพระเจดีย์ในวัดใหญ่ชัยมงคลยอมขับรถจากอยุธยาไปสอนที่กรุงเทพเพราะอยากมาอยู่วัดนั้นนอกจากนี้ด็อกเตอร์ยังคิดว่าจะทำงานไปอีกสักระยะแล้วจะขอบวชชีอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนี้จะได้อยู่ใกล้พระเจดีย์ตลอดไปอย่างนั้นใช่หรือไม่ใช่ค่ะด็อกเตอร์วัย46ตอบเสียงเครือรู้สึกปีติจนน้ำหูน้ำตาร่วงและแล้วน้ำตาก็ไหลพรากราวกับทำนบพังอ้าวอย่าร้องไห้สิถ้าร้องไห้อาตมาก็จะไม่เล่าต่อท่านพระครูตั้งเงื่อนไขด็อกเตอร์กิ่งแก้วจึงหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋าถือเช็ดน้ำตาจนแห้งแล้วกราบเรียนท่านพระครูว่าโยมไม่ร้องไห้แล้วนิมนต์หลวงพ่อเทศต่อค่ะเธอจงใจใช้คำว่าเทศแทนเล่าท่านเจ้าของกุฏิจึงเล่าต่อด็อกเตอร์อยากมาอยู่ใกล้พระเจดีย์แล้วก็เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเท่านั้นจริงไหมจริงค่ะด็อกเตอร์กิ่งแก้วยอมรับอีกรู้สึกศรัทธาท่านพระครูเป็นล้นพ้นที่รู้เรื่องของเธออย่างละเอียดละออราวกับเป็นตัวเธอทั้งที่ท่านกับเธอรู้จักกันไม่นานมานี้ท่านเจ้าของกุฏิรู้ว่าด็อกเตอร์วัย46กำลังคิดอะไรอยู่ท่านจึงคิดในใจบ้างว่าด็อกเตอร์ไม่รู้อะไรที่อาตมารู้เรื่องของด็อกเตอร์เพราะสมเด็จโตท่านเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้เองคิดดังนี้แล้วท่านจึงถามว่าด็อกเตอร์เป็นคนกรุงเทพคุณแม่ก็เกิดที่กรุงเทพคุณพ่อก็ไม่ได้เป็นคนอยุธยาแต่ด้วยเหตุอันใดด็อกเตอร์จึงผูกพันกับอยุธยามากตอบอาตมาหน่อยสิโยมก็ไม่ทราบค่ะว่าเพราะเหตุใดหรือคะด็อกเตอร์กิ่งแก้วถามกลับท่านพระครูตอบว่าอาตมาจะยังไม่บอกต้องให้ด็อกเตอร์รู้ด้วยตนเองเพราะถ้าอาตมาบอกไปด็อกเตอร์ก็จะเกิดความสงสัยว่าสิ่งที่อาตมาบอกนั้นจริงหรือเท็จเอาไว้ด็อกเตอร์รู้เองแล้วจึงค่อยมาคุยกับอาตมาใหม่ว่าสิ่งที่รู้นั้นตรงกับที่อาตมารู้หรือไม่อีกนานไหมคะกว่าโยมจะรู้อันนี้อาตมาตอบไม่ได้แต่อาตมามั่นใจเต็มร้อยว่าสักวันหนึ่งด็อกเตอร์ต้องรู้รอให้เวลานั้นมาถึงเสียก่อนเกิดโยมตายไปก่อนโดยที่ยังไม่รู้ล่ะคะเอาเถอะอาตมาขอรับรองว่าด็อกเตอร์จะรู้ก่อนตายแต่ถ้าด็อกเตอร์อยากรู้เร็วก็ให้ปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานบ่อยๆแล้วจะระลึกได้ว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นด็อกเตอร์กิ่งแก้วนั้นเป็นใครมาจากไหนขณะที่ท่านเจ้าของกุฏิสนทนากับด็อกเตอร์กิ่งแก้วน้องสะใภ้ของเธอฟังอย่างตั้งใจรวมทั้งอาจารย์2 คนที่มาจากวิทยาลัยครูธนบุรีด้วยส่วนหม่อมราชวงศ์พันเรืองนั่งหลับตัวโยกไปโยกมาซึ่งเป็นธรรมดาของผู้สูงอายุ
ที่มักง่วงเหงาหาวนอนมากกว่าเมื่อตอนอยู่ในวัยหนุ่มสาวแล้วโยมล่ะรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องมาเป็นสะใภ้ของตระกูลนี้ท่านถามน้องสะใภ้ดร.กิ่งแก้วไม่ทราบค่ะเธอตอบไม่ทราบหรือคะแล้วอยากทราบไหมคะท่านถามยิ้มทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นั้นยิ้มตามท่านยกเว้นหม่อมราชวงศ์พันเรืองซึ่งนั่งหลับสับประงกอยู่ข้างลูกสาวลูกสะใภ้หม่อมราชวงศ์พันเรืองตอบว่าอยากทราบค่ะนิมนต์หลวงพ่อบอกให้โยมทราบด้วยค่ะอาตมายังไม่บอกแต่จะให้โยมรู้เองถ้าอยากรู้ก็ต้องทำเหมือนที่อาตมาแนะนำด็อกเตอร์คือให้ปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานบ่อยๆจะมาปฏิบัติที่วัดนี้ก็ได้หรือจะไปที่คณะ5วัดมหาธาตุก็ได้ที่นั่นมีผู้ไปปฏิบัติกันมากสอนโดยท่านเจ้าคุณโชดกพระอาจารย์ของอาตมาโยมคงไม่มีเวลาหรอกค่ะเพราะลูกๆยังเล็กคงต้องรอให้ลูกๆโตก่อนน้องสะใภ้ดร.กิ่งแก้วตอบไม่ต้องรอให้ลูกโตหรอกดูอย่างอาจารย์แก้วสิท่านชี้มาที่อาจารย์แก้วแล้วพูดว่าอาจารย์แก้วเข้ามาปฏิบัติที่นี่ตั้งแต่ปี 2526 ตอนนั้นลูกชายอายุเท่าไหร่นะท่านถามอาจารย์แก้วแต่อาจารย์อุบลชิงตอบเสียก่อนว่า4 เดือนค่ะนั่นเห็นไหมอาจารย์แก้วเขาไม่เห็นต้องรอให้ลูกโตเสียก่อนเลยแล้วลูกๆโยมอายุเท่าไหร่ล่ะผู้หญิงหรือผู้ชายท่านถามคนโต18คนที่16คนเล็ก15คนโตเป็นผู้ชายอีก2 คนเป็นผู้หญิงค่ะตกลงว่าโยมจะมาตอนลูกๆปิดเทอมก็แล้วกันถ้าพาลูกมาปฏิบัติด้วยจะได้ไหมคะเธอถามได้สิพาพ่อของลูกมาด้วยก็ยิ่งดีปฏิบัติกันทั้งบ้านจะได้กลายเป็นครอบครัวเทวดามีตัวอย่างนะครอบครัวหนึ่งเข้ามาปฏิบัติกันทั้งบ้านปรากฏว่าลูกๆก็เรียนหนังสือเก่งพ่อแม่ก็ทำมาค้าขึ้นเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมหลวงพ่อพูดอย่างนี้โยมชักอยากมาแล้วค่ะเพราะอยากให้ลูกๆเรียนหนังสือเก่งท่านพระครูพูดว่าเชิญมาได้ทุกเวลาวัดนี้ยินดีต้อนรับจะทำอาหารพิเศษไว้ต้อนรับคือแกงส้มกับต้มผักกาดดองแล้วบอกดร.กิ่งแก้วว่าด็อกเตอร์ไหนๆก็มาแล้วพาคุณแม่และน้องสะใภ้ไปทานอาหารที่โรงครัวนะจะได้รู้ว่าแกงส้มกับต้มผักกาดดองที่วัดป่ามะม่วงกับวัดใหญ่ชัยมงคลวัดไหนอร่อยกว่ากันคำพูดของท่านทำให้หม่อมราชวงศ์พันเรืองหายง่วงราวปลิดทิ้งทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะคนทั้ง3ยังไม่ได้รับประทานอาหารกลางวันดร.แก้วกับอาจารย์อุบลไปทานข้าวนะท่านบอกอาจารย์แก้วและอาจารย์อุบลหนูกับพี่แก้วทานแล้วค่ะแกงส้มกับต้มผักกาดดองวัดหลวงพ่ออร่อยมากค่ะคำพูดของอาจารย์อุบลทำให้คนทั้ง3รู้สึกหิวมากขึ้นดร.กิ่งแก้วถือโอกาสกราบนมัสการลาถ้าอย่างนั้นพอทานเสร็จโยมกับคุณแม่และน้องสะใภ้จะพากันกลับกรุงเทพนะคะด็อกเตอร์ไม่ได้กลับอยุธยาหรือโยมต้องไปเอารถที่จอดไว้ที่บ้านคุณแม่ค่ะจะค้างที่บ้านคุณแม่1 คืนรุ่งเช้าค่อยกลับอยุธยาค่ะช่วงนี้มหาวิทยาลัยปิดภาคฤดูร้อนเดือนมิถุนายนจึงจะเปิดเป็นอันว่าพวกเราขอกราบนมัสการลาหลวงพ่อก่อนนะคะคนทั้ง3กราบเป็นจางคประดิษฐ์พร้อมๆกัน3 ครั้งแล้วจึงลุกออกมาท่านพระครูเตือนว่าอย่าลืมเรียกคนขับรถไปทานอาหารด้วยนะเขายังไม่ได้ทานมื้อกลางวันนายขุนทองรีบขันอาสาว่าหนูไปตามให้ก็ได้ค่ะพูดจบก็กุลีกุจอลุกขึ้นเขาคิดว่าถึงไม่ได้ทิปพิเศษแต่ได้คุยกับโชเฟอร์รูปหล่อก็ยังดีขุนทองไม่ต้องเดี๋ยวเขาจัดการกันเองท่านพระครูเบรกหลานชายเพราะท่านจะต้องคุยกับอาจารย์2 คนอีกจึงต้องมีคนของท่านนั่งอยู่เป็นสักขีพยานนายขุนทองนั่งลงทำหน้าตาเหมือนม้าหมักรุก
คนทั้งสามออกไปแล้วท่านพระครูจึงถามอาจารย์สองคนว่าอาจารย์แก้วกับอาจารย์อุบลรู้จักดร.กิ่งแก้วมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้จักค่ะอาจารย์อุบลตอบก่อนหนูเคยได้ยินแต่ชื่อค่ะเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้เองนั่นแหละคุณแม่เขาเป็นเหลนของรัชกาลที่4คุณพ่อเขาเป็นด็อกเตอร์เหมือนกันดูเหมือนจะชื่อด็อกเตอร์บุญถิ่นอัฏฐากรเคยเป็นอธิบดีกรมการฝึกหัดครูเกษียณมาหลายปีแล้วหนูเคยได้ยินชื่อท่านค่ะเพราะหนูก็เป็นข้าราชการสังกัดกรมการฝึกหัดครูอาจารย์แก้วกราบเรียนแล้วทำไมอาจารย์อุบลไม่รู้จักล่ะสอนอยู่ที่เดียวกันไม่ใช่หรือท่านถามอาจารย์อุบลหนูโอนมาค่ะเมื่อก่อนหนูเป็นพยาบาลอยู่ที่ศิริราชสอบเรียนต่อปริญญาโทได้ที่คณะครุศาสตร์เรียนตอนเย็นหลังจากเลิกงานแล้วพอเรียนจบหนูถึงโอนมาสังกัดกรมการฝึกหัดครูเพราะหนูอยากเป็นครูมาตั้งแต่เรียนมัธยมแต่พ่อกับแม่อยากให้เรียนพยาบาลหนูจึงต้องเลือกพยาบาลอาจารย์อุบลตอบอาจารย์แก้วพูดขึ้นว่าหลวงพ่อคะหนูเพิ่งเห็นดร.กิ่งแก้ววันนี้แต่กลับรู้สึกว่าหนูรู้จักท่านมานานแสนนานตอนที่หนูมาปฏิบัติธรรมในโครงการของอาจารย์วิชัยเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาหนูก็รู้จักหลวงพ่อเป็นครั้งแรกแต่รู้สึกเหมือนว่ารู้จักหลวงพ่อมานานแสนนานเช่นเดียวกับที่รู้สึกต่อดร.กิ่งแก้วแต่พอหลวงพ่อเล่าเรื่องนักรบ19 คนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของหลวงพ่อสมัยกรุงแตกหนูก็กราบเรียนถามหลวงพ่อว่าอาจารย์วิชัยเชิญข้าราชการมาปฏิบัติธรรม200 คนแต่มาเพียง19 คนคืนหนึ่งหลวงพ่อได้เล่าเรื่องแม่ทัพสมัยกรุงศรีอยุธยาและเล่าถึงนักรบ19 คนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของหลวงพ่อบอกว่าเรื่องนี้หลวงพ่อยังไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนพวกเราเป็นกลุ่มแรกที่ได้ฟังนอกจากนี้หลวงพ่อยังให้ดูดาบของแม่ทัพ2 เล่มหนึ่งถูกตัดปลายเพราะแม่ทัพถูกจับไปเป็นเฉลยอีกเล่มหนึ่งดูเก่ามากหลวงพ่อยังเล่าว่าได้ดาบ2 เล่มนี้มาอย่างไรหนูจึงกราบเรียนถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเล่าให้พวกเราฟังเป็นครั้งแรกแล้วพวกเราก็มีกัน19 คนเท่ากับจำนวนนักรบที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของแม่ทัพแสดงว่าพวกเรา19 คนที่มาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ก็คือนักรบ19 คนที่กลับชาติมาเกิดใช่ไหมคะหลวงพ่อตอบว่าอย่างไรหลวงพ่อจำได้ไหมคะอาตมาตอบว่าอย่างไรล่ะอาจารย์จำได้หรือเปล่าท่านย้อนถามหนูจำได้ค่ะจำได้ว่าอย่างไรไหนลองตอบมาสิอาตมาจะได้ตรวจสอบว่าอาจารย์จำผิดหรือถูกอาจารย์แก้วตอบว่าหลวงพ่อตอบว่าอย่าพูดไปนะตอนตอบหลวงพ่อยกมือขวาป้องปากด้วยพวกเรายังพากันหัวเราะตกลงว่าหนูจำผิดหรือจำถูกคะท่านพระครูไม่เฉลยแต่บอกอาจารย์แก้วว่าเอาไปเขียนนะแล้วจะกลายเป็นนักเขียนโด่งดังหนังสือขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเงินไหลนองทองไหลมาแต่อาจารย์ก็ไม่รวยนะทำไมถึงไม่รวยรู้ไหมไม่ทราบค่ะก็อาจารย์ได้เงินมาเท่าไรก็ทำบุญหมดเงินไหลเข้ามาแล้วก็ไหลออกไปอยู่ตามวัดแล้วก็ช่วยคนโน้นคนนี้อาจารย์อุบลช่วยจดไว้ด้วยว่าที่อาตมาทำนายไว้อย่างนี้จะจริงหรือไม่หนูว่าคงจริงค่ะเพราะพี่เขาชอบทำบุญแล้วก็เชื่อคนง่ายใครมายืมเงินก็ให้ทุกรายเสร็จแล้วก็ไม่ได้คืนสักรายถูกโกงทุกครั้งท่านพระครูพูดว่าให้เขาโกงดีกว่าเราไปโกงเขาเพราะเขาโกงเราเขาก็บาปเราโกงเขาเราก็บาปหนูไม่เคยโกงใครเลยค่ะหลวงพ่อแต่ทำไมถึงถูกโกงก็ไม่ทราบก็คิดเสียว่าเราเคยโกงเขาไว้ตั้งแต่อดีตชาตินี้จึงต้องมาใช้นะอาจารย์นะท่านหันไปพยักพเยิดกับอาจารย์อุบลอาจารย์แก้วกราบเรียนว่าหลวงพ่อคะมีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูจะกราบเรียนหลวงพ่อค่ะ
หลวงพ่อจำได้ไหมคะตอนที่พวกเรา19คนปฏิบัติครบ7วันแล้วก่อนกลับหลวงพ่อได้เมตตามอบพระเครื่องทรงโอคว่ำที่หลวงพ่อได้ดินมาจากศรีลังกาพอกลับเมืองไทยดินนั้นกลับกลายเป็นพระธาตุหลวงพ่อจึงนำไปทำพระและแจกหมดไปแล้วในปี 2516 แต่วันนั้นหลวงพ่อบอกพวกเราว่าคืนนั้นหลวงพ่อไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็อธิษฐานว่าพวกข้าราชการ19คนที่มาปฏิบัติธรรมตั้งใจปฏิบัติดีพรุ่งนี้เช้าพวกเขาจะกลับกันแล้วข้าพเจ้าไม่มีของที่ระลึกจะให้เขาจึงขออธิษฐานจิตว่าหากข้าพเจ้ามีบุญพอก็ขอให้มีของที่ระลึกแจกพวกเขาด้วยแล้วหลวงพ่อก็วางพานไว้บนหัวนอนรุ่งเช้าปรากฏว่ามีพระเครื่องทรงโอคว่ำอยู่ในพาน19องค์พอดิบพอดีอาจารย์ผ่องพันธ์ที่สอนอยู่วิทยาลัยครูเชียงใหม่บอกหนูว่าปี 2516 ได้รับแจกไปองค์หนึ่งแล้ววันนี้ได้อีก1องค์ก็จะเป็นได้2องค์หลังจากกลับไปอาจารย์ก็เขียนจดหมายมาบอกหนูว่าพระเครื่ององค์ที่ได้รับแจกไปเมื่อปี 2516 ไม่อยู่แล้วอาจารย์จึงมีองค์เดียวเหมือนคนอื่นๆหลวงพ่อคะเป็นไปได้ไหมคะที่พระเครื่องของอาจารย์ผ่องพันธ์กลับมาอยู่ในพานที่หลวงพ่อตั้งไว้อาจารย์แก้วเรียนถามอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะหนูว่าเป็นไปได้ค่ะแต่อยากขอคำอธิบายเพิ่มเติมจากหลวงพ่อท่านพระครูจึงอธิบายว่าพระเครื่องที่อาตมาแจกในวันที่พวกโยมกลับนั้นเป็นรุ่นเดียวกับที่อาตมาทำเมื่อปี 2516 และแจกไปหมดแล้วแต่แรงอธิษฐานของอาตมาทำให้บางคนที่ได้รับไม่ได้ใส่ใจอาจนำไปไว้ในที่ไม่สมควรแล้วเขาก็ไม่หมั่นสวดมนต์ภาวนาพระท่านก็เลยไม่อยากอยู่บ้านนั้นจึงลอยมาอยู่ในพานให้อาตมาแจกท่านพูดยิ้มหลวงพ่อมีอีกสักองค์ไหมคะหนูอยากได้ค่ะอาจารย์อุบลเรียนถามไม่มีแล้วแจกไปหมดเกลี้ยงเลยอาจารย์แก้วเก็บไว้ดีๆนะอีก20 ปีข้างหน้าพวกนักเลงพระเครื่องเขาจะมาขอซื้อพระรุ่นนี้กันให้ราคาองค์ละ100,000แต่อาจารย์ไม่ต้องไปขายนะคนขายพระกินไม่มีใครรวยนานเดี๋ยวก็หมดท่านบอกอาจารย์ทั้งสองหลังจากนั้นอาจารย์แก้วและอาจารย์อุบลจึงกราบนมัสการลาบทที่20สอนพระนวกะวันจันทร์ที่5ธันวาคม 2531เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยและในวันนี้พระครูเจริญเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระภาวนาวิสุทธิคุณแม้จะเป็นเจ้าคุณแล้วแต่ศิษยานุศิษย์ทั้งในวัดและนอกวัดยังคงเรียกท่านตามความเคยชินว่าหลวงพ่อเพราะท่านยังคงเป็นพ่อที่ให้ความเมตตากรุณาต่อลูกๆผู้มีความทุกข์มีปัญหาที่ด้นดั้นมาหาให้ท่านช่วยดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าคุณหรือพระครูท่านก็มีงานล้นมืออยู่ตลอดเวลาเพราะนอกจากงานสร้างคนแล้วก็ยังมีงานสร้างพระซึ่งเป็นงานที่ยุ่งและยากทั้ง2งานท่านเคยถามตัวเองว่างานสร้างคนกับงานสร้างพระอย่างไหนยากกว่ากันหากจะตอบอย่างตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างพระด้วยกันก็ต้องตอบว่างานสร้างพระยากกว่าที่ว่ายากกว่าเพราะพระก็มาจากคนนั่นเองก่อนหน้านี้มีเจ้าอาวาสวัดหนึ่งในอำเภอพรหมบุรีเคยปรารภกับท่านว่าที่วัดผมมีพระลูกวัดรูปหนึ่งว่ายากสอนยากประพฤติผิดวินัยเป็นนิจศีล
ไม่มีวันใดที่เขาไม่ทำให้พระวินัยสะเทือนเพราะอย่างน้อยที่สุดเขาก็เข้าข่ายทุพภาสิทธิ์พระก็มาจากคนนั่นแหละครับเพราะก่อนบวชเขาเป็นคนบวชแล้วก็มาเป็นพระถ้าเป็นคนเก๊มาบวชก็กลายเป็นพระเก๊เหมือนดอลลาร์ปลอมมาจากอเมริกาพอเอามาใช้ในเมืองไทยก็ยังเป็นดอลลาร์ปลอมอยู่นั่นเองท่านตอบเพื่อนบรรพชิตแล้วผมจะทำอย่างไรดีล่ะอันนี้ก็ตอบยากเหมือนกันนะครับถ้าเป็นดอลลาร์ปลอมก็ง่ายหน่อยคือทิ้งไปเลยแต่จะทิ้งพระนี่ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนในเมื่อวัดเราก็ยังไม่อยากให้อยู่จะไปทิ้งวัดอื่นสมภารวัดนั้นท่านก็คงไม่รับผมจะส่งมาให้ท่านพระครูช่วยอบรมบ่มนิสัยจะได้ไหมครับก็ในเมื่อท่านเป็นสมภารเรียกว่าเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของเขายังไม่เชื่อฟังแล้วผมไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาเขาจะฟังผมหรือครับท่านปฏิเสธอย่างนิ่มนวลเพราะถือคติว่าคนดื้ออย่าสอนคนจรอย่าคบคนประจบอย่ารักคนทักอย่านิ่งคนติงอย่านายคนอายอย่าล้อคนมาง้อขอโทษอย่าโกรธเคืองในฐานะที่เป็นเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีท่านจำเป็นต้องสอนพระนวกะคือพระบวชใหม่ในช่วงเข้าพรรษาพระนวกะวัดท่านจะมีประมาณ 30-50 รูปวัดอื่นๆที่อยู่ในอำเภอพรหมบุรีจะส่งพระนวกะมาเรียนที่สำนักเรียนวัดป่ามะม่วงโดยมาเช้าเย็นกลับรวมแล้วประมาณ100 เศษท่านนึกขอบคุณโยมชาญกรศรีทิพาที่สร้างหอประชุมภาวนากรศรีทิพาให้ท่านได้ใช้สร้างคนและสร้างพระทั้งในพรรษาและนอกพรรษาในพรรษาปี 2532 วัดป่ามะม่วงมีพระนวกะ 49 รูปและจากวัดอื่นๆในอำเภอพรหมบุรีอีก130 รูปรวมพระนวกะ179 รูปที่มาเรียนณวัดป่ามะม่วงหอประชุมภาวนากรศรีทิพาเป็นที่เรียนสำหรับพระสงฆ์ส่วนญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานท่านให้ไปปฏิบัติที่ศาลาไม้หลังใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแม่ชีก้อนทองปานเนนเคยมาอยู่ที่ศาลาหลังนี้เมื่อ30 ปีมาแล้วสมเด็จโตบอกท่านว่าต้นพรรษาปีนี้กองทัพบกจะมาช่วยรื้อศาลาไม้และช่วยสร้างศาลาตึกขนาดใหญ่ราคาค่าก่อสร้าง8,500,000 บาทหลังจากฉันภัตตาหารเพลเสร็จท่านเจ้าคุณวัย60ลงรับแขกเวลาเที่ยงตรงโดยว่าเวลาบ่ายโมงท่านต้องสอนพระนวกะญาติโยมพากันมาแน่นกุฏิเช่นเคยท่านบอกญาติโยมว่าบ่ายโมงอาตมาต้องสอนพระนวกะจึงเลื่อนเวลารับแขกจากบ่าย2ขึ้นมาเป็นเที่ยงตรงถ้าใครอยากไปเรียนกับพระนวกะก็ให้ไปที่หอประชุมภาวนากรศรีทิพานะโยมนะผู้หญิงไปเรียนได้ไหมคะหรือว่าเรียนได้แต่ผู้ชายสตรีหนึ่งเรียนถามได้สิผู้หญิงเรียนได้ผู้ชายเรียนดีคนแก่เรียนฟรีแม่ชีก็เรียนได้ท่านตอบยิ้มจากนั้นท่านก็ตอบปัญหาที่มีญาติโยมถามบ้างแนะนำวิธีแก้ปัญหาชีวิตบ้างสตรีสาวสวยผู้หนึ่งกราบเรียนว่าหล่อนทำธุรกิจส่งออกถูกโกงไปจนธุรกิจกำลังจะล่มอยู่แล้วหล่อนขอคำแนะนำจากท่านว่าทำอย่างไรจึงจะประคับประคองธุรกิจไว้ไม่ให้ล่มอาตมาจะบอกให้ว่ามีวิธีเดียวที่จะกู้ธุรกิจกลับคืนมาได้คือโยมต้องมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้เป็นเวลา1 เดือนไม่เช่นนั้นล่มแน่นอนตั้งเดือนเชียวหรือคะแค่เดือนเดียวเองตามใจนะถ้าไม่ทำอย่างที่อาตมาบอกรับรองไปไม่รอดครึ่งเดือนไม่ได้หรือคะหล่อนต่อรองได้โยมจะมาเข้าครึ่งเดือนก็ได้แต่ไม่สามารถกู้ธุรกิจคืนมาได้ท่านตอบคล้ายยวนแม้ไม่ได้เป็นคนยวนหญิงสาวลังเลไม่รู้ว่าจะเชื่อท่านดีหรือไม่เชื่อดี
ในที่สุดก็ตัดสินใจว่าจะลองเชื่อดูถ้ากู้ธุรกิจคืนมาได้หล่อนจะถวายท่าน1 ล้านเป็นการตอบแทนเอาเถอะให้ตั้งใจปฏิบัติแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรก็แล้วกันก่อนแผ่เมตตาก็ให้ขออโหสิกรรมเสียก่อนรับรองธุรกิจจะรุ่งเรืองยิ่งกว่าเก่า10 เท่าและที่คิดว่าจะถวายอาตมา1 ล้านนั้นไม่ต้องถวายก็ได้อาตมาไม่อยากได้เงินของใครท่านพูดยิ้มหญิงสาวเกิดความมั่นใจในนาทีนั้นว่าหากทำตามคำแนะนำของท่านจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนขนาดหล่อนคิดในใจว่าจะถวายเงินท่านก็ยังรู้เอาเถอะถ้าธุรกิจของหล่อนเจริญยิ่งกว่าเก่า10 เท่าจริงหล่อนจะถวายท่าน2 ล้าน1 ล้านท่านไม่รับถ้า2 ล้านท่านอาจจะรับก็ได้ตกลงถ้าถวาย2 ล้านอาตมาค่อยรับท่านพูดกับหล่อนทั้งที่รู้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นหล่อนจะถวายนับ10 ล้านด้วยรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณท่านผู้ที่นั่งณที่นั้นรู้สึกงงว่าท่านพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องส่วนสาวสวยกราบลาท่านเพื่อจะไปเตรียมข้าวของมาอยู่วัด1 เดือนชายหญิงอายุประมาณ70เศษกราบท่านแล้วคนเป็นผู้ชายก็พูดขึ้นว่าผมกับพี่สาวมาจากปทุมธานีจะมาขอให้หลวงพ่อช่วยแผ่เมตตาเอาที่ดินคืนจากวัดหลวงพ่อช่วยเราด้วยนะครับทำไมถึงจะเอาคืนล่ะใครเป็นคนเอาที่ดินไปถวายวัดแม่ผมครับแกเอาที่ดินถวายวัดไป5 ไร่เมื่อ10 ปีที่แล้วตอนนี้แม่แกตายไปแล้วผมกับพี่สาวก็อยากได้ที่ดินคืนเลยมาขอให้หลวงพ่อช่วยก็แม่โยมถวายวัดไปแล้วทำไมโยมถึงคิดจะไปเอาคืนล่ะก็ตอนนั้นที่ดินมันราคาไม่เท่าไรแต่ตอนนี้ไร่ละเป็นล้านผมกับพี่สาวก็อยากได้คืนจะเอามาขายเอาเงินแบ่งกันอาตมาไม่ช่วยหรอกมีอย่างที่ไหนแม่เป็นคนถวายแต่ลูกจะไปเอาคืนไปหาพระวัดอื่นให้ช่วยเถอะท่านปฏิเสธหลวงพ่อช่วยหน่อยเถอะผมกับพี่สาวตกลงกันแล้วว่าถ้าหลวงพ่อช่วยสำเร็จเราจะถวายหลวงพ่อคนละ100,000อาตมาไม่อยากได้เงินของโยมจะให้10 ล้านก็ไม่รับท่านปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใยไม่รับก็ไม่รับไปเราไปวัดอื่นกันเถอะพระวัดนี้ไม่มีเมตตาคนเป็นพี่สาวชวนแล้ว2 คนพี่น้องวัยใกล้ฝั่งก็พากันลุกออกไปโดยไม่กราบลาท่านเจ้าของกุฏิเพราะโกรธที่ท่านไม่ช่วยคนทั้ง2ลุกออกไปแล้วท่านเจ้าคุณจึงพูดกับญาติโยมที่นั่งณที่นั้นว่าคนสมัยนี้คุณสมบัติทางใจตกต่ำลงกว่าคนสมัยก่อนเพราะถูกความโลภครอบงำจิตใจคิดจะเอาแต่ได้ถ่ายเดียวที่อาตมาไม่ช่วยเพราะไม่อยากให้เขาบาปดูเขาโกรธหลวงพ่อนะครับมาไหว้แต่ไปไม่ลาบุรุษหนึ่งออกความเห็นอาตมาก็รู้ว่าเขาโกรธน่าสงสารนะแก่ป่านนี้แล้วยังไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษแล้วเขาจะบาปไหมคะที่โกรธหลวงพ่อหญิงสาวที่มากับบุรุษนั้นเรียนถามบาปสิแต่ก็ยังบาปน้อยกว่าเอาที่ดินคืนจากวัดเอาละเที่ยงแล้วอาตมาจะต้องไปสอนพระนวกะใครอยากไปเรียนกับพระนวกะก็ตามมาได้ส่วนคนที่ไม่มาก็ให้ไปทานอาหารที่โรงครัวนะโยมนะวันนี้แม่ครัวทำแกงส้มกับต้มผักกาดดองญาติโยมส่วนใหญ่พากันไปรับประทานอาหารที่เหลือตามท่านเจ้าคุณไปยังหอประชุมภาวนากรศรีทิพาเมื่อท่านไปถึงพระนวกะกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานท่านเดินไปนั่งคุกเข่าที่หน้าพระประธานเพื่อนำกราบพระรัตนตรัยเสียงคุยเงียบลงพระนวกะพากันคุกเข่าตามท่านญาติโยมที่ตามมาพากันไปนั่งด้านหลังต่อจากแถวสุดท้ายของพระนวกะนำกราบพระรัตนตรัยแล้วท่านเจ้าคุณจึงเดินไปนั่งยังอาสนะด้วยกิริยาอาการเรียบร้อยงดงาม
ตามปกติของท่านพระนวกะผู้มีปัญญามาบวชเพราะมีศรัทธาประสาทะพากันมองท่านอย่างชื่นชมและคิดว่าจะต้องทำให้ได้อย่างท่านจะได้ช่วยกันจันโลงพระศาสนาให้วัฒนาถาวรสืบไปส่วนผู้ที่มาบวชตามประเพณีมิได้มีศรัทธาประสาทะมองไม่เห็นความงดงามตามสมณะสารูปของท่านเจ้าคุณเพราะยังอยากที่จะคุยกันต่อคิดว่ารอให้ท่านสอนเสร็จค่อยคุยกันใหม่ขอเจริญพรท่านพระภิกษุนวกะทั้งหลายวันนี้ผมจะบรรยายเรื่องวิชาธรรมกายของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญที่ท่านเล่าให้ผมฟังตอนไปอยู่กับท่านเมื่อปี 2493 ก่อนอื่นขอเล่าประวัติสั้นๆของหลวงพ่อสดที่ท่านเล่าให้ผมฟังก่อนท่านเว้นระยะนิดนึงแล้วจึงเล่าต่อหลวงพ่อสดเป็นคนสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องก่อนจะมาบวชท่านมีอาชีพค้าข้าวเอาข้าวใส่เรือโยงไปขายกรุงเทพโดยท่านเป็นนายท้ายเรือเองระหว่างเดินทางโดนยิงเรื่อยพวกผู้ร้ายมันมาดักยิงหลายครั้งหลายหนแต่ท่านก็ปลอดภัยรอดตายมาได้ทุกครั้งท่านก็เลยจ้างลูกจ้างให้มาเป็นนายท้ายเรือแทนแต่ก็ยังโดนยิงอีกยิงถูกแขนถูกขาของลูกจ้างที่ท่านให้มาถือท้ายเรือแต่ไม่ตายท่านเจ้าคุณกวาดสายตาไปดูพระนวกะว่ารูปใดคุยกันบ้างแล้วสบตากับพระรูปหนึ่งซึ่งกำลังสะกิดเพื่อนเพื่อชวนคุยพอสบตากับท่านก็ชะงักท่านเจ้าคุณมิได้ว่ากระไรยังคงสอนต่อไปหลวงพ่อท่านก็มานึกในใจว่านี่เราจะจ้างเขามาตายแทนเราหรือนี่ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะจะเป็นบาปเป็นกรรมแก่เราสมัยนั้นมันมีพวกคนร้ายที่ชอบมาดักยิงเรือสินค้ายิงในท้ายเรือและปล้นสะดมเอาสินค้าเงินทองข้าวของเข้าไปทั้งแย่งชิงวิ่งราวกันก็มากที่พ่อค้าเรือโยงต้องเผชิญนี่ท่านเล่าให้ผมฟังสมัยที่ผมไปอยู่กับท่าน6 เดือนเพื่อเรียนวิชาธรรมกายเมื่อหลายปีมาแล้วพระนวกะรูปหนึ่งนั่งหน้างุบมาข้างหน้าเพราะกำลังต่อสู้กับความง่วงท่านจึงบอกรูปที่นั่งติดกับรูปนั้นว่าช่วยสะกิดหน่อยผมจะถามคำถามท่านสักข้อหนึ่งเมื่อถูกสะกิดท่านก็สะดุ้งตื่นตามองไปที่พระอาจารย์ท่านเจ้าคุณจึงถามว่าท่านตอบผมมาสิว่าพระนวกะแปลว่าอะไรไม่ทราบครับตอบแล้วก็จะหลับต่อถ้าไม่ทราบก็ยังหลับต่อไม่ได้แล้วอยากทราบไหมทราบคำตอบน่ะไม่อยากครับตอบตรงไปตรงมาไม่อยากแล้วทำไมมาเรียนล่ะท่านเจ้าคุณรุกอีกอันที่จริงกับผมไม่อยากมาเรียนครับแต่สมภารท่านบังคับให้มาท่านจะได้มีผลงานเห็นว่าท่านอยากจะเป็นเจ้าคุณพระนวกะตอบตรงไปตรงมาอีกครั้งคำตอบของท่านทำให้เพื่อนสหธรรมิกพากันอมยิ้มเห็นพระลูกศิษย์พากันอมยิ้มท่านเจ้าคุณจึงถามยิ้มอีกว่าถ้าอย่างนั้นท่านใดตอบได้ช่วยตอบด้วยพระนวกะวัดป่ามะม่วงยกมือขึ้นและพูดว่ากระผมขอตอบดังนี้ครับแล้วจึงตอบว่าพระนวกะหมายถึงพระบวชใหม่หรือภิกษุมีพรรษายังไม่ครบ5 พรรษาถ้ามีพรรษาครบ5แล้วแต่ยังไม่ถึง10 พรรษาเรียกว่าพระมัชชิมะส่วนพระที่มีพรรษาตั้งแต่10 พรรษาขึ้นไปเรียกว่าพระเถระครับเก่งมากขอประทานโทษท่านมาจากวัดไหนท่านจะคุณชมและถามวัดต้นสังกัดของพระลูกศิษย์กระผมไม่ได้มาจากวัดไหนกระผมอยู่วัดป่ามะม่วงครับกระผมรู้สึกน้อยใจที่สมภารจำลูกวัดไม่ได้กระผมจะขออนุญาตไปกระโดดน้ำตายได้ไหมครับจะกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาหลังวัดนี่แหละช้าก่อนท่านใจเย็นๆผมลองทดสอบดูเท่านั้นเองอย่าน้อยอกน้อยใจไปเลยห
หัวก็ไม่ล้านสักหน่อยถึงแม้กระผมหัวไม่ล้านแต่ก็หัวโล้นครับหัวล้านยังพอมีผมประปรายแต่หัวโล้นนี่เลี่ยนเตียนเลยนะครับลูกวัดต่อปากต่อคำกับสมภารเอาละเอาเป็นว่าสมภารขออภัยลูกวัดด้วยที่จำไม่ได้แต่ไม่อนุญาตให้ไปกระโดดน้ำตายเอาละทีนี้พระอาจารย์ก็จะเล่าเรื่องธรรมกายของหลวงพ่อสดต่อแล้วท่านจึงเล่าว่าในที่สุดท่านก็เลยตัดสินใจบวชท่านบอกว่าค้าขายมันก็อย่างนี้ถูกปล้นถูกชิงทรัพย์แล้วก็แข่งขันกันทำมาหากินได้เงินได้ทองแล้วก็โดนปล้นบ้างโดนโจรกรรมบ้างจะเป็นนายท้ายโยงเรือไปขายข้าวเขาก็ยิงเอาไม่มีอะไรดีเท่ากับบวชเป็นพระนี่ท่านเล่าเป็นส่วนตัวให้ผมฟังอย่างนี้ผมก็นวดให้ท่านก็เล่าไปผมก็นวดไปฟังไปในที่สุดท่านก็บวชอยู่ที่สุพรรณบุรีต่อมาได้ย้ายจากสุพรรณบุรีไปศึกษาเล่าเรียนที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจังหวัดพระนครหลานชายของท่านชื่อปุ่นนามสกุลสุขเจริญอายุ15 ปีได้มาอยู่เรียนหนังสือที่วัดพระเชตุพนด้วยพออายุ16ก็กลับไปบวชเป็นสามเณรที่วัดสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องบวชได้พรรษาเดียวก็สึกไปช่วยพ่อแม่ทำนาเสีย1 ปีเสร็จแล้วก็กลับมาบวชใหม่นี่พูดถึงหลานชายท่านนะบวชเนรตอนอายุ16แล้วมาอยู่กับหลวงอาคือหลวงพ่อสดที่วัดโพท่าเตียนท่านเจ้าคุณไม่อยากใช้คำยาวๆเรียกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจึงเรียกชื่อเดิมของวัดและแล้วก็ถูกพระลูกศิษย์วัดคนเดิมที่ท่านไม่อนุญาตให้ไปกระโดดน้ำตายทักท้วงพระอาจารย์ครับเมื่อตะกี้พระอาจารย์บอกว่าหลานชายหลวงพ่อสดมาอยู่กับท่านที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแต่คราวนี้กลายเป็นวัดโพทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเล่าครับท่านเจ้าคุณทำท่าขึงขังตอบลูกวัดว่าอ้าวก็เมื่อตะกี้ท่านเรียกผมว่าสมภารแล้วทำไมตอนนี้เรียกพระอาจารย์ล่ะพระนวากะอีกรูปหนึ่งเป็นคนกรุงเทพจึงช่วยตอบแทนพระอาจารย์ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกับวัดโพเป็นวัดเดียวกันแต่ก่อนชื่อวัดโพแล้วมาเปลี่ยนเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามท่านเจ้าคุณจึงบรรยายต่อโดยไม่ต้องการทราบเหตุผลจากพระลูกวัดรูปนั้นที่เรียกท่านว่าสมภารแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นพระอาจารย์เมื่อสามเณรปุ่นอายุครบบวชก็ได้อุปสมบทที่วัดสองพี่น้องได้ฉายาว่าปุณณสิริแล้วย้ายมาอยู่กับหลวงอาคือหลวงพ่อสดที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือชื่อเดิมว่าวัดโพเพื่อศึกษาภาษาบาลีสรุปให้สั้นว่าในเวลาต่อมาหลวงพ่อสดก็ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญส่วนพระภิกษุปุ่นปุณณสิริหลานชายของท่านก็ได้เป็นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่17แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่21 กรกฎาคม 2515ต่อจากสมเด็จพระสังฆราชจวนอุทายีองค์ที่16ซึ่งได้รับอุบัติเหตุรถยนต์ที่ประทับถูกรถบรรทุกที่แล่นสวนทางมาพุ่งชนตกถนนสิ้นพระชนม์ทันทีเมื่อวันเสาร์ที่18 ธันวาคม 2514ทำไมพระสังฆราชจึงต้องสิ้นพระชนม์อย่างนั้นเล่าครับพระนวากะรูปหนึ่งที่ไม่ได้สังกัดวัดป่ามะม่วงเรียนถามท่านเจ้าคุณตอบเป็นภาษาบาลีว่ากัมมุนาวัตตีโลโกแล้วจึงเล่าเรื่องหลวงพ่อสดต่อหลวงพ่อสดท่านเล่าให้ผมฟังว่าอยู่ที่วัดโพท่านก็อยู่แต่ในกุฏิของท่านไม่เสวนาหรือสุงสิงกับใครท่านเจริญสมถภาวนาอยู่ในกุฏิเพ่งกสิณตลอดฤดูกาลเพ่งไปเพ่งมาเจอนางฟ้านางสวรรค์แล้วก็เจอนรกเจอสวรรค์เจอกายทิพย์แล้วท่านก็รวบรวมเป็นวิชาธรรมกาย
เป็นสมถวิธี แต่แล้วทำให้จิตหลงอยู่ในนิมิตเครื่องหมายนั้น ไปคุยกับพระพุทธเจ้าได้จับมือถือแขนพระพุทธเจ้าได้พระจุฬามณีก็เคยไปเฝ้าไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้ติดข้องอยู่อย่างนี้ท่านพูดกับพระนวกะและญาติโยมในที่นั้นว่าพระนวกะและญาติโยมโปรดทราบไว้ด้วยว่าสมถภาวนาอันได้แก่กรรมฐาน40เช่นการเพ่งกสิณนี้มีมาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้พระพุทธเจ้าทรงสำเร็จฌานมาตั้งแต่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรแล้วแต่ทำไมพระเวสสันดรจึงไม่ทรงหามรรควิธีที่จะทำให้สำเร็จมรรคผลนิพพานเสียในชาตินั้นมีท่านผู้ใดตอบได้บ้างหรือญาติโยมจะตอบก็ได้นะเงียบทั้งพระทั้งโยมไม่มีรูปใดหรือผู้ใดตอบท่านเจ้าคุณจึงตอบเสียเองว่าเพราะยังไม่ถึงเวลาคือต้องเป็นไปตามขั้นตอนต้องผ่านทศชาติก่อนทศชาติเรียงตามลำดับคือพระเตมีพระมหาชนกพระสุวรรณสามพระเนมีราชพระมโหสถพระภูริทัตพระจันทกุมารพระนารทะพระวิทุระและพระเวสสันดรหลังจากนั้นก็จะไปอุบัติเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตนามว่าสันดุสิตเทพบุตรแล้วจึงมาอุบัติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบแล้วท่านจึงบรรยายต่อเอาละทีนี้ก็มาต่อเรื่องธรรมกายของหลวงพ่อสดต่อที่ท่านเล่าให้ผมฟังว่าท่านคุยกับพระพุทธเจ้าได้สบายมากคุยกับพระอินทร์ก็ได้ผมก็เรียนถามท่านว่าหลวงพ่อได้วิชานี้มาจากไหนครับท่านตอบว่าเราคิดขึ้นมาเองเพ่งกสิณดินกสิณน้ำกสิณไฟกสิณลมก่อนพอเพ่งกสิณจนมีดวงกสิณเกิดขึ้นก็มีธรรมกายเห็นลูกแก้วใสสะอาดเกิดจิตนึกถึงเทวดาเทวดาก็มาคุยจิตนึกถึงพระอินทร์พระอินทร์ก็มาคุยกับเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเราก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงสนทนากับเรานี่ท่านบอกผมอย่างนี้เลยในที่สุดเวลาการต่อมาพระนวกะเจ้าก่าวยกมือขึ้นท่านเจ้าคุณไม่สนใจเพราะเห็นหนอบอกว่าลูกวัดจะทักท้วงสมภารว่าใช้คำซ้ำกันคือคำว่าเวลาการเพราะการแปลว่าเวลาและเวลาก็แปลว่าการเห็นท่านไม่สนใจพระนวกะลูกวัดจึงลดมือลงเพราะรู้สึกเมื่อยตอนที่ท่านเจ้าคุณธรรมธีรราชมหามุนีสมัยที่ยังเป็นมหาโชฎกเพราะได้ประเรียนธรรมประโยค9ท่านอยู่คณะ5วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ได้รับสมญาว่าพระไตรปิฎกเคลื่อนที่เพราะท่านจำเนื้อความในพระไตรปิฎกได้หมดว่าอยู่ในเล่มที่เท่าไรข้อที่เท่าไรหน้าอะไรจำได้หมดต่อมาหลวงพ่อสดท่านก็ไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่คณะ5วัดมหาธาตุได้ฟังเทศน์ลำดับญาณโดยพระอาจารย์ชาวพม่าเป็นผู้เทศน์ใช้เวลากว่า6ชั่วโมงผมยังไปนั่งพัดให้ท่านหมายถึงใครหรือครับคือท่านสมภารพัดให้พระชาวพม่าที่เทศน์ลำดับญาณหรือว่าพัดให้หลวงพ่อสดครับพระลูกวัดเจ้าเก่าเรียนถามท่านเจ้าคุณไม่แน่ใจว่าพระลูกวัดรูปนี้ท่านขาดหรือเกินคือ3 สลึงหรือ5 สลึงเพราะดูท่าทางแล้วไม่น่าจะเต็มบาทจึงตอบว่าผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสดก็ต้องพัดให้พระอาจารย์ของผมนะสิท่านไม่น่าถามเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าท่านมีข้อสงสัยมากก็นิมนต์ไปถามผมที่กุฏิแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาในที่นี้แล้วท่านเจ้าคุณจึงบรรยายต่อโดยไม่สนใจพระลูกวัดรูปที่ท่านสงสัยว่าท่าทางจะไม่เต็มบาทเอาละ
ผมบรรยายถึงตอนที่หลวงพ่อสดท่านฟังพระอาจารย์ชาวพม่าเทศลำดับยานอยู่นานกว่า6 ชั่วโมงและผมเป็นคนนั่งพัดให้ท่านพอพระอาจารย์พม่าเทศจบหลวงพ่อท่านก็พูดกับผมว่านี่เธอเราไปหลงเป็นขี้ข้าเขาเสียหลายปีเพิ่งรู้ดีตอนที่มากำหนดเห็นหนอพอกำหนดเห็นหนอได้ธรรมกายหายวับไปเลยแล้วแสงแห่งปัญญาก็เกิดต่อมาภายหลังท่านก็เข้าพระสมาบัติได้24 ชั่วโมงออกจากพระสมาบัติแล้วท่านก็บอกลูกศิษย์ลูกหาที่วัดปากน้ำว่าท่านจะเอาสติปัฏฐาน4มาเป็นหลักสูตรของวัดปากน้ำหลวงพ่อสดท่านเข้านิโรธสมาบัติได้ด้วยเพราะท่านได้ฌานมาก่อนนิโรธสมาบัติก็คือสัญญาเวทยิตะนิโรธสมาบัติเพราะเป็นสมาบัติที่ดับสัญญาและเวทนาท่านเจ้าคุณพูดกับพระนวกะและญาติโยมชายหญิงที่นั่งอยู่ณที่นั้นว่าท่านทั้งหลายโปรดทราบไว้ด้วยว่ามีบุคคล2 ประเภทเท่านั้นที่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้บุคคล2 ประเภทนั้นก็คือพระอนาคามีที่ได้สมาบัติ8คือได้ฌาน8มีรูปฌาน4อรูปฌาน4ถ้าต่ำกว่าพระอนาคามีคือเป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระสกทาคามีแม้จะได้ฌาน8ก็ไม่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ท่านเจ้าคุณกวาดสายตาไปยังผู้ฟังทั้งพระและโยมเห็นนั่งตาใสตั้งอกตั้งใจฟังกันดีท่านจึงบรรยายต่อส่วนบุคคลอีกประเภทหนึ่งที่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ก็คือพระอรหันต์ประเภทอุปโตภาควิมุตติคำนี้แปลว่าผู้หลุดพ้นทั้ง2 ส่วนคือได้ทั้งเจโตวิมุตติขั้นอรูปสมาบัติก่อนแล้วได้ปัญญาวิมุตติคือหลุดพ้นด้วยปัญญาการที่หลวงพ่อสดท่านเข้านิโรธสมาบัติได้แสดงว่าท่านเป็นพระอรหันต์ประเภทอุปโตภาควิมุตติแต่น่าเสียดายที่ท่านยังไม่ทันได้สอนหลักสูตรสติปัฏฐาน4ที่วัดปากน้ำเพราะท่านนิพพานเสียก่อนวัดปากน้ำก็เลยสอนธรรมกายอย่างเดียวต่อเนื่องมาจนทุกวันนี้ท่านเจ้าคุณรู้สึกเจ็บคอจึงจิบน้ำชาที่ทำจากต้นลูกใต้ใบกับต้นไมยราบจิบจนรู้สึกถึงรสขมของต้นลูกใต้ใบซึ่งช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้แล้วจึงบรรยายต่อก่อนที่ท่านจะเข้าสู่นิพพานหลวงพ่อสดได้มาหาผมมาด้วยธรรมกายท่านบอกว่ามีพระลูกศิษย์องค์หนึ่งที่ได้เรียนกับเราทั้งวิชาธรรมกายและสติปัฏฐาน4ชื่อพระวิญญาท่านเป็นหม่อมเจ้าเรียนจบแพทย์จากมหาวิทยาลัยปารีสประเทศฝรั่งเศสแล้วกลับมาเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชหลังจากปลดเกษียณได้มาบวชอยู่ที่วัดปากน้ำเป็นลูกศิษย์คนแรกและคนสุดท้ายที่ได้เรียนสติปัฏฐาน4จากเราในเวลาต่อมาผมก็ได้ทราบจากลูกศิษย์ของหลวงพ่อวิญญาว่าหลังจากหลวงพ่อสดนิพพานแล้วหลวงพ่อวิญญาก็ได้ไปอยู่ที่สำนักสงฆ์เขาพนมยงค์ตำบลหินกองจังหวัดสระบุรีสรุปวิชาธรรมกายของหลวงพ่อสดได้ว่าธรรมกายที่หลวงพ่อท่านปฏิบัตินั้นก็คือสมถภาวนาซึ่งมีผลสำเร็จสูงสุดอยู่ที่ฌาน8คืออย่างสูงได้ฌาน8แต่ไม่สามารถดับทุกข์ได้ส่วนการเจริญสติปัฏฐาน4จัดเป็นวิปัสสนาภาวนามีผลสำเร็จสูงสุดอยู่ที่การบรรลุนิพพานคือดับทุกข์ได้อย่างถาวรเพราะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกหลวงพ่อสดท่านได้ฌานแล้วท่านก็เอาฌานมาเป็นบาดฐานของวิปัสสนาและได้บรรลุนิพพานในที่สุดการที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติได้แสดงว่าท่านได้ฌาน8และเป็นพระอรหันต์ประเภทอุปโตภาควิมุตติโยมผู้ชายที่นั่งแถวหลังสุดยกมือขึ้นเพราะต้องการเรียนถามโยมที่ยกมือมีอะไรหรือเปล่าท่านเจ้าคุณถามมีครับหลวงพ่อคือผมจะกราบเรียนถามว่าถ้าผมจะถามหลวงพ่อบ้างจะได้หรือไม่หรือว่าถามได้เฉพาะพระเท่านี้แหละครับ
ท่านเจ้าคุณตอบว่าถ้าโยมจะถามเกี่ยวกับเรื่องที่อาตมากำลังบรรยายก็ถามได้แต่ถ้าจะถามเรื่องเนื้อคู่ต้องถามตอนอาตมาลงรับแขกที่กุฏิคำตอบของท่านทำให้ทั้งพระและคฤหัสถ์พากันหัวเราะยกเว้นโยมคนที่ถามซึ่งนอกจากไม่ยิ้มแล้วเขายังพูดเชิงน้อยใจนิดๆว่าหลวงพ่อผม70แล้วครับอายุปูนนี้ไม่ต้องถามเรื่องเนื้อคู่แล้วอาตมาพูดแย่เล่นเห็นคนที่มาวัดอาตมาบางคนอายุตั้ง60แล้วยังมาให้ดูเนื้อคู่เอาละโยมจะถามอะไรก็ว่ามาเลยท่านอนุญาตบุรุษวัย70จึงถามว่าหลวงพ่อรู้จักหลวงปู่ชุ่มไหมครับผมทราบมาว่าท่านก็สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้เห็นว่าเข้าตั้ง7 วันถ้าเป็นหลวงปู่ชุ่มที่คู่กับหลวงพ่อในป่าอาตมารู้จักเพราะอาตมาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อในป่าก่อนที่จะมาเรียนกรรมฐานกับเจ้าคุณโชดกที่คณะ5วัดมหาธาตุใช่แล้วครับแต่หลวงปู่ชุ่มท่านนิพพานคือละสังขารไปแล้วเขาว่ากันว่าหลวงพ่อในป่าท่านยังอยู่นะครับยังอยู่สิส่วนหลวงปู่ชุ่มนั้นก่อนหน้าที่ท่านจะนิพพานท่านมาเยี่ยมอาตมาที่วัดนี้พอดีอาตมาจำเป็นต้องไปงานศพของนายห้างทองย้อยชโลธรที่เขาเคยมาช่วยอาตมาสร้างโบสถ์แล้วก็สร้างพระพุทธชโลธรซึ่งเป็นพระประธานในโบสถ์อาตมาก็นึกถึงบุญคุณเขาจึงต้องไปช่วยเพราะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้ตอบแทนความดีที่เขาช่วยเหลือวัดมาก็เลยไม่มีโอกาสต้อนรับหลวงปู่ชุ่มหลวงปู่ท่านก็รู้ว่าอาตมามีความจำเป็นไม่สามารถอยู่ต้อนรับท่านได้พวกญาติโยมก็ช่วยกันต้อนรับช่วยกันถวายภัตตาหารแด่หลวงปู่ท่านมาเยี่ยมอาตมากลับไปแล้วท่านก็เข้านิโรธสมาบัติ7 วันจากนั้นจึงละสังขารเข้าสู่นิพพานหลวงพ่อทราบไหมครับว่าทำไมหลวงปู่ชุ่มต้องมาหาหลวงพ่อก่อนที่ท่านจะละสังขารโยมวัย70ถามอีกท่านเจ้าคุณตอบแบบย้อนถามว่าก็ทำไมท่านจะมาหาอาตมาไม่ได้ล่ะในเมื่อท่านกับอาตมารู้จักกันดีคนถามจึงตอบแบบย้อนถามบ้างว่าแต่ท่านก็ไม่ได้ไปหาพระที่รู้จักกันดีทุกรูปไม่ใช่หรือครับท่านจำเพาะเจาะจงมาหาหลวงพ่อเท่านั้นหลวงพ่อทราบไหมครับว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะท่านเจ้าคุณถามย้อนโยมวัย70ตอบด้วยเสียงที่ตั้งใจให้ดังกว่าเดิมว่าเพราะเป็นธรรมเนียมของพระอรหันต์ที่เมื่อจะละสังขารเข้าสู่นิพพานต้องมาลาพระอรหันต์ด้วยกันเหมือนในสมัยพุทธกาลที่พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะและพระอรหันตสาวกองค์อื่นๆที่นิพพานก่อนพระพุทธเจ้าต้องมากราบทูลลาพระพุทธองค์เพื่อเข้าสู่นิพพานท่านเจ้าคุณต้องการเบนความสนใจของเขาไปเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับท่านจึงถามว่าแล้วโยมรู้ไหมว่าพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะองค์ไหนปรินิพพานก่อนกันพระสารีบุตรปรินิพพานก่อนพระโมคคัลลานะ15 วันครับและที่ผมพูดเมื่อตะกี้ว่าเป็นธรรมเนียมของพระอรหันต์ที่เมื่อจะละสังขารเข้าสู่นิพพานต้องมาลาพระอรหันต์ด้วยกันเพราะฉะนั้นการที่หลวงปู่ชุ่มมาหาหลวงพ่อก่อนที่ท่านจะละสังขารเข้าสู่นิพพานก็คือท่านมาลาหลวงพ่อซึ่งเป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกับท่านที่ผมพูดมานี้ถูกหรือผิดครับท่านเจ้าคุณคิดไม่ถึงว่าผู้ชายอายุ70ที่ดูภายนอกเหมือนไม่รู้อะไรมากนักแท้จริงแล้วรู้มากเกินกว่าที่ท่านคิดเสียอีกและเมื่อเขาพูดจบญาติโยมก็พากันส่งเสียงสาธุการดังลั่นหอประชุมขณะที่พระนวกะทำหน้าเหรอหราเพราะไม่เข้าใจในสิ่งที่โยมพูดเจ้าคุณวัยใกล้เต็ม61รู้สึกโล่งใจที่พระนวกะไม่เข้าใจไม่เช่นนั้นก็จะพากันซักถามท่านจนไม่เป็นอันเรียนท่านจึงพูดกับญาติโยมว่าเอาละโยมสนุกสนานกันพอสมควรแล้วก็ฟังอาตมาบรรยายต่อ
อาตมากำลังจะสรุปว่า สมถภาวนาเช่นการเพ่งกสิณนั้นไม่สามารถทำให้หมดกิเลสได้เพียงแต่ไปข่มกิเลสไว้เหมือนเอาหินก้อนใหญ่ไปทับหญ้าแต่พอยกก้อนหินออกหญ้าก็งอกขึ้นมาใหม่เพราะยังมีรากอยู่ผลสำเร็จสูงสุดของสมถภาวนาคือได้ฌาน8หรือถ้าสำเร็จฌาน8และชำนาญด้วยวสีทั้ง5แล้วน้อมจิตไปเพื่อให้ได้อภิญญาก็อาจได้อภิญญาที่เป็นโลกียะเรียกว่าโลกียะอภิญญาอย่างใดอย่างหนึ่งใน5อย่างหรืออาจได้ทั้ง5อย่างซึ่งขึ้นอยู่กับความชำนาญในวสีทั้ง5แต่จะไม่ได้อภิญญาที่เป็นโลกุตระที่เรียกว่าโลกุตระอภิญญาซึ่งมีอย่างเดียวคืออาสวัคคยญาณแปลว่าญาณอย่างรู้ในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายญาณแปลว่าความอย่างรู้หรือปรีชาอย่างรู้ส่วนโลกียะอภิญญา5อย่างได้แก่ 1. อิทธิวิธิความรู้ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ 2. ทิพโสตญาณที่ทำให้มีหูทิพย์ 3. เจโตปริยญาณญาณที่ให้กำหนดใจคนอื่นได้ 4. ปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณที่ทำให้ระลึกชาติได้และ 5. ทิพจักขุญาณที่ทำให้มีตาทิพย์โลกียะอภิญญา5อย่างนี้เสื่อมได้ถ้าฌานเสื่อมดังตัวอย่างของพระเทวทัตที่ได้โลกียะอภิญญาสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้แต่เมื่อท่านคิดร้ายต่อพระพุทธเจ้าผู้เป็นอุปชาของท่านฌานก็เสื่อมเมื่อฌานเสื่อมโลกียะอภิญญาที่ท่านได้ก็เสื่อมตามในที่สุดท่านก็ถูกธรณีสูบไปลงนรกเพราะทำอนันตริยกรรม2อย่างได้แก่โลหิตตุบบาทคือทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งได้แก่สังฆเพศคือทำให้สงฆ์แตกกันท่านเจ้าคุณถามพระนวกะว่าอนันตริยกรรมมีกี่อย่างรูปไหนตอบได้ช่วยตอบด้วยเงียบไม่มีเสียงตอบจากพระนวกะอาจจะไม่อยากตอบทั้งที่รู้หรืออยากตอบแต่ไม่รู้ก็เป็นได้โยมอายุ70รอจังหวะอยู่เมื่อเห็นพระคุณเจ้าท่านไม่ตอบจึงยกมือขึ้นแล้วตอบว่ามี5อย่างครับได้แก่ 1. มาตุฆาตฆ่ามารดา 2. ปิตุฆาตฆ่าบิดา 3. อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ 4. โลหิตตุบบาทและ 5. สังฆเพศข้อ4กับข้อ5หลวงพ่อแปลให้แล้วผมจึงไม่ต้องแปลครับเขาชี้แจงเสร็จสับดีมากอาตมาขออนุโมทนาเอาละทีนี้อาตมาก็จะขอถามอีกสักข้อหนึ่งว่าในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาใครที่ทำอนันตริยกรรมมากที่สุดคือมากกว่าที่พระเทวทัตทำท่านเจ้าคุณวัยใกล้61ต้องการทดสอบโยมวัย70ว่าจะรู้มากน้อยเพียงใดเท่าที่ผมทราบดูเหมือนจะเป็นพระมหาเทวะชาวเมืองมัทุราต่อมาได้ย้ายไปอยู่เมืองปาตาลีบุตรซึ่งเป็นเมืองหลวงของชมพูทวีปในเวลานั้นพระมหาเทวะทำอนันตริยกรรมถึง4อย่างยกเว้นข้อ4ที่ท่านไม่ได้ทำเพราะตอนนั้นพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วท่านก็เลยทำไม่ครบ5อย่างหากก็ถือว่าท่านทำอนันตริยกรรมมากที่สุดในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาผมตอบอย่างนี้ถูกไหมครับถูกต้องเพราะฉะนั้นคนที่บาปมากกว่าพระเทวทัตก็คือพระมหาเทวะซึ่งมีชีวิตอยู่ในสมัยพระเจ้ากาลาโศกประมาณพ.ศ. 100แล้วท่านเจ้าคุณยังพูดกับพระนวกะว่าเอาละทีนี้ก็มาพูดเรื่องสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนากันต่อก็อย่างที่ผมบรรยายไปแล้วว่าสมถภาวนามีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลพวกโยคีพวกฤาษีชีไพรที่ได้ฌานได้โลกียะอภิญญาเหาะเหินเดินอากาศได้แต่พอฌานเสื่อมอภิญญาก็หายเมื่อตายไปตกนรกกันก็มากผมจึงบอกว่า
สมถภาวนายังดับทุกข์ไม่ได้แต่ถ้าเอาสมถภาวนามาเป็นบาดฐานของวิปัสสนาภาวนาก็สามารถบรรลุนิพพานดับทุกข์อย่างถาวรได้เหมือนหลวงพ่อสดที่ผมได้บรรยายมาแล้วแต่ในยุคพระเวสสันดรยังไม่มีวิปัสสนาภาวนาใช่ไหมครับโยมคนเดิมถามทั้งที่รู้คำตอบดีแล้วแต่ถามเพราะอยากมีส่วนร่วมถูกแล้วพระเวสสันดรท่านก็ได้ฌานเมื่อไปอุบัติเป็นสันดุสิตเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วครั้นถึงเวลาจึงมาอุบัติในโลกมนุษย์เป็นเจ้าชายสิทธัตถะและเป็นชาติสุดท้ายจะไม่มีชาติต่อไปอีกท่านเจ้าคุณถามโยมคนเดิมว่าก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะตรัสรู้วิปัสสนาภาวนามีแล้วหรือยังโยมตอบอาตมาสิคนอยากมีส่วนร่วมรู้สึกสมหวังจึงตอบอย่างแคล่วคล่องว่องไวว่ายังไม่มีครับมีแต่สมถภาวนาเจ้าชายสิทธัตถะทรงศึกษาสมถภาวนาในสำนักของท่านอาลาลดาบทกาลามโคตจนได้ฌานที่7หรืออรูปฌานที่3ชื่ออากินจัญญายตนะฌานมีความรู้เท่ากับท่านจึงชวนให้อยู่ในสำนักเพื่อเป็นอาจารย์สอนผู้อื่นต่อไปแต่เจ้าชายสิทธัตถะเห็นว่าไม่ใช่ทางตรัสรู้จึงปฏิเสธและเสด็จแสวงหาครูอาจารย์ต่อไปในเวลาต่อมาได้เสด็จไปศึกษาในสำนักของท่านอุทธกดาบทรามบุตรซึ่งสำเร็จฌานที่8หรืออรูปฌานที่4ชื่อเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอันเป็นความรู้สูงสุดของยุคนั้นเจ้าชายสิทธัตถะทรงศึกษาในสำนักนี้ไม่นานก็สำเร็จฌานที่8และทรงปฏิเสธเมื่อท่านอุทธกดาบทรามบุตรชวนให้อยู่ในสำนักครั้นไม่มีผู้ใดที่จะสอนพระองค์ได้เจ้าชายสิทธัตถะจึงทรงศึกษาด้วยพระองค์เองในที่สุดทรงค้นพบวิชาวิปัสสนาภาวนาที่ยังไม่เคยมีผู้ใดค้นพบมาก่อนวิชานี้ทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับท่านเจ้าคุณกำลังจะชมเขาว่าเก่งทว่าเขากลับถามท่านเสียก่อนว่าหลวงพ่อทราบไหมครับว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วพระองค์ทรงเปล่งอุทานว่าอย่างไรท่านเจ้าคุณถามเขาว่าโยมว่าพระองค์ทรงเปล่งว่าอย่างไรล่ะโยมคนเก่งตอบด้วยการอัญเชิญพระพุทธวจนะ2คาถากึ่งมาแสดงความว่าอเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสังขหการกังขเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนังขหการกะทิฏโถสิอุณเคหังนากาหสิสัพพาเตภาสุกาภัคคาขหกูตังวิสังขตังวิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌคาโยมทราบไหมว่าพระพุทธวจนะที่โยมอัญเชิญมาแสดงนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไรท่านเจ้าคุณต้องการลองภูมิเขาว่ารู้จริงหรือรู้ปลอมอยู่ในขุททกนิกายธรรมบทพระไตรปิฎกบาลีฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยเล่มที่25หน้า35ถึง36ครับข้อที่เท่าไรจำได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ได้อาตมาจะบอกให้ข้อ21ครับที่ผมไม่บอกเพราะต้องการให้หลวงพ่อถามอ้ออย่างนั้นหรอกหรือท่านกำลังจะถามเขาว่ายายจึงเก่งนักพระลูกวัดเจ้าเก่าก็ถามขึ้นว่าพระอาจารย์ครับกระผมอยากทราบว่าที่โยมเข้าอัญเชิญพระพุทธวจนะเป็นภาษาบาลีมานั้นถ้าแปลเป็นภาษาไทยจะว่าอย่างไรเพราะกระผมไม่เคยเรียนบาลีครับท่านถามพระนวกะด้วยกันว่าเพื่อนมีรูปใดทราบบ้างครับไม่มีรูปใดแสดงตนว่าทราบโยมคนเก่งรอโอกาสที่จะแปลอยู่แล้วจึงขออนุญาตท่านเจ้าคุณครั้นได้รับอนุญาตแล้วจึงแปลพระพุทธวจนะเป็นภาษาไทยความว่าเราแสวงหานายช่างเรือนอยู่เมื่อยังไม่ประสบแล่นไปแล้วสู่สงสารมีชาติไม่น้อย
ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปแน่ในช่างเรือนบัดนี้เราพบท่านแล้วท่านจักไม่ต้องสร้างเรือนอีกซี่โครงของท่านทั้งหมดเราหักแล้วยอดเรือนเราขจัดเสียแล้วจิตของเราถึงแล้วซึ่งนิพพานอันปราศจากสังขารเราบรรลุความสิ้นไปแห่งตัณหาแล้วสาธุเสียงญาติโยมแซ่ซ้องสาธุการขณะที่พระนวกะพากันคิดในใจว่าทำอย่างไรเราจะเก่งได้ให้ได้สักครึ่งหนึ่งของโยมคนนี้ท่านเจ้าคุณเห็นเป็นโอกาสจึงถามโยมคนนั้นว่าถามจริงๆเถอะโยมทำไมถึงเก่งนักอายุก็มากแล้วไม่หลงลืมบ้างเลยหรือขอประทานโทษโยมเรียนมาจากไหนจบอะไรมาผมได้ไปเรียนทำประโยค9ครับหลวงพ่อแล้วก็เป็นพระอาจารย์สอนบาลีพระเนนในวัดที่ผมเป็นเจ้าอาวาสผมขออนุญาตไม่ออกชื่อวัดนะครับท่านเจ้าคุณรีบอนุญาตว่าไม่เป็นไรไม่ออกชื่อวัดก็ไม่เป็นไรแต่อาตมาอยากรู้ว่าโยมเป็นเจ้าอาวาสอยู่ดีๆแล้วทำไมถึงสึกเสียล่ะโยมวัย70ตอบว่าผมถูกเสือปากแดงคาบออกจากวัดไปอยู่บ้านครับเขาตอบหน้าที่ดูร่าเริงกับกลายเป็นเศร้าสลดอ้าวไปทำอย่างไรให้เสือปากแดงคาบไปได้ล่ะแล้วเสือปากแดงมาด้วยหรือเปล่าท่านถามยิ้มญาติโยมยิ้มตามยกเว้นคนถูกเสือปากแดงคาบที่ยิ้มไม่ออกเขาตายไปแล้วครับถ้ายังอยู่เขาก็ไม่เข้าวัดตั้งแต่คาบผมออกไปจากวัดแล้วเขาก็ไม่เคยเข้าวัดอีกเลยตายแล้วนั่นแหละถึงยอมเข้าเพราะผมเป็นคนพาเขามาเข้าเมนหลังจากเขาตายผมถึงได้มีโอกาสมาวัดเรื่องของผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับเขาเป็นอะไรตายล่ะเจ้าคุณวัดป่ามะม่วงถามอีกแก่ตายครับอายุเท่าไรล่ะที่ว่าเขาแก่น่ะ80ครับเขาแก่กว่าผม11ปีตอนถูกเสือปากแดงคาบออกจากวัดโยมอายุเท่าไร49ครับเพิ่งได้เป็นเจ้าคุณยังไม่ถึง3 เดือนผมไม่น่าเสียรู้เขาเลยเขามาทำบุญเลี้ยงพระบ่อยจนคุ้นเคยกันผมเป็นกำพร้าแม่ตายตั้งแต่ผมอายุ10 ขวบพ่อก็ไปมีเมียใหม่ยายจึงมารับผมไปอยู่ด้วยพออายุ13ยายก็พาไปบวชเนนที่วัดข้างบ้านเพราะยายจนไม่มีเงินส่งผมเรียนผมก็เลยได้เรียนบาลีมาตั้งแต่เป็นเนนไม่รู้เรื่องทางโลกเลยตอนที่เสือปากแดงเข้ามาสนิทสนมผมก็นับถือเหมือนเขาเป็นแม่เพราะความที่ผมกำพร้าแม่มาตั้งแต่อายุ10 ขวบไม่นึกไม่ฝันว่าเขาจะทำกับผมอย่างนี้ตอนที่เขาคาบผมออกจากวัดไปอยู่บ้านเขาก็อายุ60และปลดเกษียณพอดีเขาเป็นข้าราชการ C7 ชอบแต่งตัวทาปากสีแดงแปรดผมก็เลยเรียกเขาว่าเสือปากแดงเรื่องของผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับหลวงพ่อเขาเล่าจบลงแต่ท่านเจ้าคุณยังไม่อยากให้จบจึงถามเขาอีกว่าแล้วโยมชอบชีวิตแบบไหนมากกว่าแบบเป็นพระหรือคฤหัสถ์แบบพระสิครับเพราะมีความสุขสงบไม่ต้องมีใครมาบงการชีวิตผมรู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าได้เรียนรู้พุทธประวัติได้ประจักษ์ในพระกรุณาคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษยชาติโดยไม่เลือกชาติชั้นวรรณะผมตั้งปณิธานไว้ว่าจะเดินตามรอยบาทพระศาสดาหากก็ทำไม่ได้เพราะมาเสียรู้เขาพูดไปก็ทำให้ใจหดหู่ครับหลวงพ่อเขานิ่งไป2 อึดใจเพื่อรวบรวมความกล้าแล้วจึงพูดกับท่านเจ้าคุณด้วยเสียงที่ทุกรูปทุกคนได้ยินว่าอย่างไรก็ตามผมไม่อยากให้หลวงพ่อต้องมาประสบเคราะห์กรรมเหมือนกับผมก็เลยจะขออาราธนานิมนต์ให้หลวงพ่อครองเพศบรรพชิตไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่และที่สำคัญคือขอให้หลวงพ่อได้เป็นเจ้าคุณนะครับท่านเจ้าคุณเพิ่งประจักษ์ชัดเดี๋ยวนั้นเองว่าเขาเก่งไม่จริงเพราะเขาไม่รู้ว่าท่านเป็นเจ้าคุณมาได้หลายเดือนแล้ว
และจะไม่ยอมให้เสือปากแดงมาคาบออกจากวัดไปอยู่บ้านเป็นอันขาดบทที่21 50 ปีสุขสมอุดมมาศวันพุธแรม9 ค่ำเดือน 8 ปีมะเสงพลโทสมคิดจงพยุหะเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกได้มาเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ศาลาสุธรรมภาวนาโดยมีพันโทหญิงวีนาตุงคสวัสดิ์เป็นผู้ถือพานเข้าตอกดอกไม้วัตถุประสงค์หลักในการสร้างศาลาหลังนี้คือเพื่อให้ข้าราชการทหารกองทัพบกได้ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเพราะทหารได้ชื่อว่าเป็นรั้วของชาติหากทหารมีคุณธรรมประจำใจเพราะได้ปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานแล้วก็จะเกิดจิตสำนึกในเรื่องความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ยอมพลีชีพเพื่อชาติได้โดยไม่ไปยุ่งกับนักการเมืองที่ส่วนใหญ่มักไร้คุณธรรมจิตใจฝักใฝ่แต่ในเรื่องโกงกินกอบโกยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของชาติมาเป็นของตนและพวกพ้องอย่างไร้ยางอายเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นความชั่วเป็นความดีอีก20 ปีข้างหน้าจะเกิดกลียุคจะเดือดร้อนวุ่นวายกันไปทั่วโลกเพราะคนชั่วมีมากขึ้นคนดีมีน้อยลงจะเกิดภัยธรรมชาติซ้ำแล้วซ้ำเล่ามนุษย์เป็นภัยต่อธรรมชาติทำลายธรรมชาติเพราะความโง่เขลาไม่รู้คุณหวังแต่จะได้ถ่ายเดียวอีกไม่นานธรรมชาติก็จะคืนภัยมาให้มนุษย์เมื่อถึงเวลานั้นมนุษย์ก็ต้องรับกรรมอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้แม้จะมีเงินทองที่กอบโกยโกงกินมาเป็น100 ล้านพันล้านก็ไม่อาจนำเงินทองที่ได้มาโดยมิชอบนั้นปกป้องคุ้มครองตนให้พ้นกรรมที่ทำไว้ได้เลยนอกจากให้ข้าราชการทหารกองทัพบกใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมแล้วศาลาสุธรรมภาวนายังจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมของข้าราชการตลอดจนหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนคนที่มีบุญจึงจะมาปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสจะได้เกิดปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตได้เมื่อแก้ไขปัญหาชีวิตได้แล้วก็จะช่วยกันแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองที่คนไร้ศีลสิ้นธรรมสร้างขึ้นมาถ้าแก้ไม่ได้อย่างน้อยก็ทำใจได้ในอนาคตคนดีจะมีทุกข์มีปัญหากันมากเมื่อมีปัญหาก็หันหน้าเข้าวัดหอประชุมภาวนากรศรีทิพาและศาลาสุธรรมภาวนาจะมีคนดีเข้ามาปฏิบัติไม่มีวันว่างเว้นเดือนเมษายนปี 2533ศาลาสุธรรมภาวนาเปิดรับคณะข้าราชการทหารบกเข้ามาปฏิบัติธรรมเป็นครั้งแรกปกติข้าราชการทหารบกพากันมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ปีละครั้งที่หอประชุมภาวนากรศรีทิพาเมื่อมีศาลาปฏิบัติเพิ่มขึ้นอีก1 หลังจึงจัดปีละ2 ครั้งเพราะไม่ต้องรอคิวนานเหมือนแต่ก่อนต้นปี 2534 ท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงได้เดินทางไปเยี่ยมนายพลลีที่เชียงใหม่โดยมีนายสมชายเป็นคนขับรถตู้พาไปมีลูกศิษย์จากลพบุรีที่เคยเป็นทหารเอกของท่านสมัยที่ท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ติดตามไป3 คนเป็นหญิงล้วนเพราะในชาตินั้นเป็นคนเจ้าชู้เมียมากชาตินี้จึงเกิดมาเป็นผู้หญิงเพราะเศษกรรมจากชาตินั้นมาให้ผลเมื่อลูกศิษย์ทางเชียงใหม่รู้ก็พากันมากราบท่านที่บ้านนายพลลีวัตถุประสงค์ในการมาเยี่ยมนายพลลีก็เพื่อจะมาอนุโมทนาขอบคุณที่เขาได้ร่วมปกป้องผืนแผ่นดินไทยแถบชายแดนภาคเหนือไว้ให้คนไทยทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนไทยเรื่องมีอยู่ว่า
มื่อ10 กว่าปีมาแล้วลูกศิษย์กรรมฐานคนหนึ่งของท่านชื่อนางสาวชวีวรรณชัยศิริเป็นลูกสาวของนายพลลีได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามะม่วงเป็นเวลา15 วันและได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอให้ท่านฟังว่าบิดาและมารดาของเธอเป็นชาวจีนเกิดในมณฑลยูนนานที่คนไทยรู้จักในนามจีนฮ่อซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยของมณฑลยูนนานความจริงแล้วชาวจีนฮ่อเป็นชาวฮั่นเป็นจีนกลุ่มใหญ่ที่อยู่ในประเทศจีนบิดาของเธอเป็นทหารยศนายพลของรัฐบาลก๊กมินตั๋งสมัยรัฐบาลของประธานาธิบดีเจียงไคเชกหลังจากที่คอมมิวนิสต์ได้ยึดครองประเทศจีนแล้วนายพลลีได้นำกองกำลังทหารซึ่งมีทั้งอาสาสมัครและชาวบ้านหนีออกมาจากประเทศจีนโดยเดินเท้าข้ามแม่น้ำและภูเขาเข้ามาถึงประเทศพม่าและมาอาศัยอยู่ระหว่างตะเข็บชายแดนไทยพม่าประมาณปีพ.ศ. 2514กองทัพของนายพลลีมีโอกาสเข้าร่วมกับกองกำลังทหารไทยต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ลาวเวียดนามและแม้วแดงที่ดอยยาวดอยผามนอันเป็นชายแดนระหว่างไทยกับลาวซึ่งในเวลานั้นขึ้นอยู่กับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในชื่อดอยผาตั้งเพิ่งจะแยกเป็นกิ่งอำเภอเวียงแก่นได้ไม่นานมานี้การต่อสู้ครั้งนั้นดุเดือดและรุนแรงมากใช้เวลา5 ปีจึงสงบนายพลลีได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้เข้าเฝ้าเมื่อวันที่19 กรกฎาคม 2514และได้ทูลเกล้าถวายหินจากหน้าผาในสมรภูมิรบแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีความหมายว่าท่านได้ต่อสู้กับข้าศึกจนได้รับชัยชนะนำแผ่นดินนี้กลับคืนมาถวายพระองค์ต่อจากนั้นอีกหลายปีท่านได้มีโอกาสช่วยทหารไทยต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเวลา3 เดือนและได้รับชัยชนะอย่างงดงามในเวลาต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นกับครอบครัวของนายพลลีผู้มีคุณธรรมประจำใจคือความกตัญญูกตเวทีรู้คุณแผ่นดินถิ่นอาศัยที่แม้จะไม่ใช่ถิ่นเกิดของท่านเรื่องก็คือทหารคนสนิทของท่าน3 คนที่หอบหิ้วกันมาจากประเทศจีนได้ติดต่อกับชนกลุ่มน้อยของพม่าชื่อจางซีฟูหรือที่รู้จักกันในนามของขุนสาผู้ค้าฝิ่นและยาเสพติดจนทำให้ตัวเองร่ำรวยล้นฟ้าแต่ฆ่าคนอื่นให้ตายทั้งเป็นขุนสาทำให้คนไทยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต้องกลายเป็นทาสยาเสพติดสังคมไทยอ่อนแอลงซึ่งมาจากการกระทำของคนไทยด้วยกันเองเพราะจะโทษขุนสาข้างเดียวนั้นไม่ได้ต้องโทษคนไทยใจชั่วตัวร้ายที่นรกส่งมาเกิดคนพวกนี้ไม่ได้คิดถึงบุญคุณของแผ่นดินลดตัวลงไปสยบอยู่ใต้ฝ่าเท้าขุนสาด้วยการเข้าร่วมค้ายาเสพติดไม่คิดถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเยาวชนของชาติทำร้ายทำลายคนไทยด้วยกันไม่นานคนพวกนี้ก็ต้องถูกกวาดต้อนไปลงนรกอีกทหารคนสนิท3 คนของนายพลลีซึ่งกลายเป็นคนอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณได้ร่วมมือกับขุนสาวางแผนจะฆ่านายพลลีโดยมีค่าตัวถึง3 ล้านบาทต่อคนหากแผนการชั่วร้ายสำเร็จเสร็จสิ้นแผนการของขุนสาคือคอยติดตามสอดแนมและหาโอกาสที่จะกำจัดนายพลลีแต่คนเหล่านั้นไม่มีโอกาสฆ่าชีวิตของนายพลผู้มีความกตัญญูต่อแผ่นดินถิ่นอาศัยได้แม้จะพยายามอยู่หลายครั้งหลายหนหากก็ล้มเหลวทุกครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งได้นำระเบิดไปวางไว้ที่หน้าบ้านของท่านบังเอิญท่านไปพบแพทย์ที่กรุงเทพโดยลูกสาวคือนางสาวชวีวรรณชัยศิริเป็นคนพาไป
ภรรยาของท่านเฝ้าบ้านกับหลานสาวอายุ2 ขวบและหลานชายอายุ8 เดือนแรงระเบิดทำให้บ้านสั่นสะเทือนข้าวของแตกหักเสียหายแต่ภรรยาและหลานทั้งสองของท่านก็รอดปลอดภัยมาได้เพราะคนดีผีคุ้มนอกจากนี้แรงระเบิดยังทำให้รั้วของเพื่อนบ้านเสียหายแต่ว่าไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายแต่ประการใดเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่11 มีนาคม 2527ขุนสาคงจะผิดหวังมากที่แผนการล้มเหลวอีกครั้งกระนั้นเขาก็เล่นละครด้วยการส่งจดหมายแสดงความห่วงใยมายังนายพลลีดังข้อความตอนหนึ่งว่าใครนะที่ทำกับท่านได้ถึงขนาดนี้ผมยังสำนึกในบุญคุณที่ท่านเคยช่วยเหลือผมไม่เคยลืมเลยท่านเป็นคนดีมีเมตตาผมมั่นใจว่าวันหนึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจะต้องจับได้ว่าใครเป็นผู้กระทำหากท่านมีอะไรจะให้ผมรับใช้ขอให้บอกผมยินดีรับใช้ท่านเสมอก่อนที่จะมาเป็นราชาค้ายาเสพติดที่ร่ำรวยมหาศาลขุนสาเคยเป็นคนจนคนหนึ่งในชนกลุ่มน้อยมีสมบัติคือม้า2 ตัวที่รับจ้างบรรทุกของสำหรับข้ามไปฝั่งพม่าแต่อาศัยที่มีพรสวรรค์ในการพูดก็ได้มาดูแลรับใช้นายพลลีโดยมีจุดประสงค์คือต้องการขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากท่านนายพลผู้มีจิตใจดีโอบอ้อมอารีต่อเพื่อนมนุษย์ก็ได้ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีแต่ชายชั่วคนนั้นอกตัญญูจึงเนรคุณท่านสารพัดสารพันหากก็ทำอันตรายให้แก่ท่านไม่ได้แม้สักครั้งเพราะผู้ที่คิดร้ายต่อผู้มีพระคุณต่อให้คิดการอันใดยิ่งใหญ่เพียงไหนก็หาสำเร็จไม่ขุนสาเป็นคนจิตใจเหี้ยมโหดมีวิธีการฆ่าที่สร้างความรู้สึกสยดสยองให้กับคนที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาเรียกว่าฆ่าล้างโคตรคือฆ่าทั้งตระกูลโดยการตัดแขนตัดขาและผ่าลำตัวออกเป็น2 ซีกวิธีการดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่เขาทำกับครอบครัวอื่นที่ขัดผลประโยชน์กับเขาคนที่มาจากพม่าไม่มีใครไม่รู้ถึงความทารุณโหดร้ายของชายชั่วชื่อจางซีฟูหรือขุนสาผู้นี้นางสาวชวีวรรณพาคณะของท่านเจ้าคุณไปเยี่ยมหมู่บ้านชาวไทยยูนนานที่หมู่บ้านใหม่หนองบัวและหมู่บ้านถ้ำงอบกิ่งอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าหมู่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านใหม่หนองบัวหมู่บ้านถ้ำงอบและหมู่บ้านผาแดงมาให้การต้อนรับและได้นำคณะของท่านเจ้าคุณไปยังอนุสรณ์สถานซึ่งมีรายชื่อทหารของนายพลลีที่เสียชีวิตจากการสู้รบกับพวกคอมมิวนิสต์ที่ดอยยาวดอยผาหม่นและดอยผาตั้งระหว่างเดินทางออกจากประเทศจีนสมัยที่คอมมิวนิสต์ครอบครองมีรายชื่อทหารที่เสียชีวิตทั้งหมดกว่า1,000 คนท่านเจ้าคุณวัดป่ามะม่วงได้นำทุกคนสวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่เมตตาไปให้ทหารที่เสียชีวิตเหล่านั้นเมื่อได้รับบุญกุศลจากพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยเมตตาผู้เสียชีวิตเหล่านั้นบางคนก็ไปเกิดในสุคติส่วนบางคนที่ยังไม่พร้อมที่จะไปเกิดก็ได้พากันมารอท่านอยู่ที่เชิงเขาเพื่อจะขอบพระคุณในความกรุณาของท่านเจ้าคุณใช้ภาษาจิตสนทนากับพวกเขาและขอให้พวกเขาช่วยปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานต่อไปจนถึงเวลาที่พวกเขาพร้อมจะไปเกิดก่อนเดินทางกลับท่านเจ้าคุณได้เมตตามอบเงินให้หัวหน้าหมู่บ้านถ้ำงอบหมู่บ้านใหม่หนองบัวและหมู่บ้านผาแดงไว้ใช้จ่ายในการบริหารกิจการของหมู่บ้านพวกเขาปรับปลื้มยินดีและซาบซึ้งในความเมตตาของท่านจนน้ำตาไหลเป็นน้ำตาแห่งความสำนึกในบุญคุณของท่านซึ่งพวกเขาจะจดจำไปชั่วชีวิตออกจากอนุสรณ์สถานท่านเจ้าคุณเดินทางไปเยี่ยมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อฝากฝังให้ผู้ว่าช่วยดูแลทุกสุขของชาวไทยยูนนานเพราะพวกเขามีบุญคุณต่อประเทศด้วยเคยช่วยปราบปรามพวกคอมมิวนิสต์ให้สูญสิ้นจากแผ่นดินไทยขณะที่คนไทยบางพวกไปฝักใฝ่หมกมุ่นในลัทธิคอมมิวนิสต์คิดคดทรยศต่อชาติของตัวเองเพราะความโฉดเขลางมงายคนประเภทนี้อยู่ที่ไหนที่นั่นก็เดือดร้อนวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุดนายสมชายขับรถอย่างระมัดระวังขณะลงจากดอยผาตั้งลูกเขายังเล็กเมียเขาก็ไม่ได้ทำงานราชการเกิดเขาเป็นอะไรไปลูกเมียก็จะลำบากไม่มีหัวหน้าครอบครัวเสียแล้วพวกเขาจะอยู่กันอย่างไรและที่สำคัญไปกว่านั้นคือหลวงพ่อที่เคารพของเขาซึ่งแม้ท่านจะเป็นเจ้าคุณมา3 ปีแล้วหากเขาก็ยังพอใจที่จะเรียกท่านว่าหลวงพ่อมากกว่าที่จะเรียกเจ้าคุณถ้าจะเรียกเต็มยศก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอย่างไรจึงจะถูกเจ้าคุณหลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าคุณหรือว่าหลวงคุณเจ้าพ่ออย่างไหนถูกกันแน่สรุปแล้วเรียกหลวงพ่ออย่างเดิมดีกว่าความคิดติดตลกของนายสมชายส่งกระแสไปถึงท่านเจ้าคุณซึ่งนั่งอยู่เบื้องหลังคนขับท่านจึงมองไปยังกระจกหน้ารถเพื่อจะดูหน้าคนขับว่าเวลาที่เขากำลังคิดอย่างนี้อยู่นั้นหน้าตาเขาเป็นอย่างไรหล่อหรือว่าขี้เหร่อนิจจาไม่มีใบหน้าปรากฏที่กระจกเพราะนายสมชายไม่มีเงาหัวท่านเจ้าคุณกำหนดเห็นหนอ3 ครั้งก็ยังไม่เห็นเงาหัวของศิษย์ผู้จงรักภักดีจึงเปลี่ยนมากำหนดสัมปติจฉามิ3 ครั้งเพื่อจะช่วยต่อหัวให้เขาคนโบราณหรือชาวบ้านทั่วไปมีความเชื่อว่าใครก็ตามที่เดินไปข้างหน้าเราถ้าเขาชะตาขาดเราจะมองไม่เห็นหัวเขาที่เรียกกันว่าเงาหัวไม่มีเพื่อจะช่วยต่อให้เขาให้เอารองเท้าเคาะหัวหรือกล่าวคำว่าสัมปติจฉามิคำนี้ไม่ใช่บาลีแท้ไม่มีความหมายอะไรไม่มีที่มาหรือหลักฐานอ้างอิงแต่ประการใดในบาลีมีคำว่าสัมปติฉันนจิตตะแปลว่าจิตที่รับอารมณ์ก็ไม่เกี่ยวข้องกับคำว่าสัมปติฉามิคือเป็นคนละเรื่องกันท่านเจ้าคุณกำหนดสัมปติฉามิ3 ครั้งแล้วเงาหัวของนายสมชายก็ยังไม่ปรากฏท่านรู้ทันทีว่าเขาจะต้องตายเพราะกรรมเวรแต่ครั้งอดีตชาติตามมาให้ผลกรรมที่เขาทำปาณาติบาตเอาไว้เขาจะต้องชดใช้อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้วิธีเดียวที่เขาสามารถยืดอายุให้ยืนยาวออกไปก็คือต้องเข้ากรรมฐานมีแต่กรรมฐานเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ผีและเจ้าช่วยไม่ได้เลยกลับไปวัดแล้วท่านจะให้เขาเข้ากรรมฐาน1 เดือนโดยให้แม่สุ่มทองยิ่งศิษย์กรรมฐานรุ่นเดียวกับแม่พินเป็นผู้สอนหลังสามีถึงแก่กรรมแล้วแม่สุ่มได้ย้ายมาอยู่วัดป่ามะม่วงเพื่อช่วยท่านสอนกรรมฐานแก่ผู้ปฏิบัติที่มิได้มาเป็นหมู่คณะซึ่งมีจำนวนมากและมากันตลอดปีไม่มีวันใดที่วัดป่ามะม่วงปราศจากผู้ปฏิบัติกลางปี 2536 โยมสุนีพาลูกชายคนเดียวมากราบท่านเจ้าคุณขณะรอท่านอยู่ที่กุฏิชั้นล่างก็นึกขึ้นได้ว่าลืมหยิบถุงผลไม้ออกมาจากรถจึงบอกให้ลูกชายเดินไปหยิบมาให้ลูกชายลุกออกไปแล้วเธอเกิดอยากเข้าห้องน้ำจึงวางกระเป๋าถือไว้ข้างอาสนะคิดว่าไปเดี๋ยวเดียวก็มาครั้นเข้าไปในห้องน้ำเกิดปวดท้องจึงเสียเวลาอยู่ในนั้นกว่า10 นาทีจากนั้นจึงกลับมานั่งรอท่านเจ้าคุณต่อฝ่ายลูกชายของเธอก็ได้นำผลไม้ไปให้แม่ครัวเพื่อเตรียมถวายพระในวันรุ่งขึ้นท่านเจ้าคุณลงมาแล้ว2 แม่ลูกจึงกราบท่านด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วคนเป็นแม่ก็กราบเรียนว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกชายหนูจึงพาเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อค่ะอายุเท่าไหร่แล้วล่ะท่านเจ้าคุณถาม22ครับ
แม่เตรียมปัจจัยมาถวายหลวงพ่อ 220,000 บาทครับลูกชายโยมสุนีกราบรายงานโยมสุนีจึงเปิดกระเป๋าถือเพื่อจะหยิบซองเงินที่เตรียมมาถวายท่านเจ้าคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของลูกชายแต่ปรากฏว่าไม่มีซองเงินอยู่ในกระเป๋ากล่องแหวนเพชรก็หายไปด้วยแสดงว่าตอนที่เธอไปเข้าห้องน้ำมีคนมาแอบหยิบไปและต้องเป็นคนในวัดนี้เมื่อลูกชายรู้ว่าเงินหายจึงบอกผู้เป็นแม่ว่าคุณแม่เราไปแจ้งความที่โรงพักกันเถอะอย่าเลยหลวงตาไม่อยากให้ปากคำกับตำรวจท่านเจ้าคุณห้ามเพราะท่านรู้ว่าใครเป็นคนเอาไปท่านคิดไม่ถึงว่าเด็กที่ท่านเลี้ยงมาตั้งแต่แบเบาะอย่างนายแดงนอกจากเอาดีไม่ได้แล้วยังทำเรื่องไม่ดีในกุฏิของท่านอีกเขาขโมยเงินและแหวนของโยมสุนีไปซ่อนไว้บนเพดานหอประชุมภาวนากรศรีทิพาการกระทำกรรมชั่วในครั้งนี้จะส่งผลให้เขาต้องตายในอีก6 เดือนข้างหน้าหากโยมสุนีแจ้งตำรวจเขาก็จะไปตายในคุกและจะทำให้เสียชื่อวัดป่ามะม่วงว่าเลี้ยงโจรไว้ผมกับคุณแม่จะเป็นคนให้ปากคำเองครับลูกชายโยมสุนีกราบเรียนเขารู้สึกโกรธแค้นเจ้าขโมยคนนั้นจะให้มันติดคุกหัวโตไปเลยหลวงตาขอบิณฑบาตนะหนูไม่ต้องแจ้งความหลวงตาสัญญาว่าจะจับขโมยให้ได้ภายใน6 เดือนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวหลวงตาจะหาเงินมาใช้คืนหนูส่วนแหวนก็จะตามมาคืนให้ได้ไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อถือเสียว่าลูกชายถวายเงินหลวงพ่อก็แล้วกันหลวงพ่อไม่ต้องหามาคืนหนูถ้าอย่างนั้นหนูกับลูกขอกราบนมัสการลาค่ะ2 แม่ลูกกราบลาท่านเจ้าคุณแล้วพากันเดินไปที่รถท่านเจ้าคุณมองตามจนคนทั้งสองขึ้นรถและขับออกไปจากวัดท่านนึกสมเพชเวทนาในแดงที่เกิดมาทั้งทีเอาดีไม่ได้เขาทำให้โยมสุนีและลูกชายไม่พอใจที่ท่านไม่ให้ไปแจ้งความโปรดติดตามในตอนต่อไปสวัสดีครับตอนเย็นของวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2536 นายแดงขี่รถเครื่องคันใหม่เอี่ยมออกจากวัดเพื่อจะไปซื้อเสื้อผ้าในตัวจังหวัดสิงห์บุรีมะรืนนี้เขาจะมีเสื้อผ้าใหม่ใส่ส่งท้ายปีเก่าโชคดีที่โยมสุนีวางกระเป๋าถือไว้ตอนไปเข้าห้องน้ำเขาจึงมีโอกาสได้เป็นเจ้าของรถเครื่องคันนี้และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะได้เสื้อผ้าสวยๆมาใส่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ชายหนุ่มคิดอย่างมีความสุขพลางเร่งเครื่องให้แรงขึ้นเพื่อจะได้ถึงตัวจังหวัดเร็วๆแต่แล้วเขาก็ถูกรถบรรทุกชนอย่างแรงจนกระเด็นตกจากรถหัวฟาดพื้นขาดใจตายในทันทีท่านเจ้าคุณได้ตั้งศพสวดพระอภิธรรมในคืนนั้นวันรุ่งขึ้นทำบุญเลี้ยงภัตตาหารเพลพระจากนั้นจึงฌาปนกิจจะได้ไม่เป็นผีข้ามปีเป็นอันว่านายแดงจบชีวิตลงอย่างไม่สวยงามทั้งที่อยู่กับท่านเจ้าคุณผู้มีแต่ความดีงามอยู่มานานเกือบ30 ปีเท่ากับอายุของเขาทว่ามิได้ซึมซับความดีงามของท่านมาแม้แต่น้อยจึงจัดอยู่ในบุคคลประเภทตะโมตมะปรายโนสมภารวัดป่ามะม่วงตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่พบหลวงพ่อในป่าที่จังหวัดขอนแก่นสมัยที่ท่านบวชใหม่ๆว่าท่านจะต้องคืนของดีให้ขอนแก่นและท่านก็ได้ทำตามปณิธานที่ตั้งใจไว้คือการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวลุวันขึ้นโดยเริ่มต้นจากที่ดินจำนวน10 ไร่ที่รองศาสตราจารย์ดร.ลำไยโกวิทยากรอาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เป็นผู้ถวายช่วงที่ท่านเดินทางไปดูแลเรื่องการก่อสร้างโดยมีนายสมชายเป็นคนขับรถพาไปท่านได้แวะเยี่ยมพ่อแม่ในอดีตชาติซึ่งเป็นชาวซิกจากประเทศอินเดียมาตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทยโดยเปิดร้านขายผ้าอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ท่านได้มอบเงินจำนวน 20,000 บาทให้ครอบครัวนี้เป็นการตอบแทนบุญคุณท่านจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกจึงตั้งใจใช้หนี้มนุษย์ให้หมดจะได้ไม่มีหนี้สินติดตัวไปในปรโลกนายแดงตายจากไปยังไม่ทันถึง2 เดือนนายสมชายก็มาตายจากไปอีกการตายจากไปของนายสมชายเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเพราะเขาเป็นศิษย์ก้นกุฏิที่ใกล้ชิดสนิทสนมเป็นศิษย์ร่วมทุกข์ร่วมสุขมีความฉลาดหลักแหลมในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าข้อเสียมีอย่างเดียวคือเขาห่วงคนอื่นมากกว่าห่วงตัวเองกล่าวคือเมื่อกลับจากเชียงใหม่คราวนั้นแล้วเขาก็ไม่ยอมเข้ากรรมฐานตามที่ท่านแนะนำเหตุเพราะห่วงลูกห่วงเมียกลัวลูกเมียจะลำบากหากเขาจากบ้านมาอยู่วัดเป็นเวลา1 เดือนจึงผัดวันประกันพรุ่งเรื่อยมาเพราะชะล่าใจว่าท่านช่วยเขาได้แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครช่วยใครได้เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเย็นวันที่13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2537หลังจากปฏิบัติหน้าที่อันเป็นกิจวัตรประจำวันเสร็จสิ้นลงเขาจึงขับรถออกจากวัดป่ามะม่วงเพื่อกลับบ้านขับด้วยความเร็วอันเป็นปกตินิสัยลืมไปว่าหลวงพ่อของเขาไม่ได้นั่งอยู่ในรถด้วยเมื่อรถแล่นเข้าถนนสายบางนาปากบางถูกคนเมาขี่รถจักรยานตัดหน้าเขาเหยียบเบรกจนตัวโก่งรอยเบรกยาวหลาย10 เมตรคนเมารอดชีวิตมาได้อย่างบุดหวิดขณะที่ตัวเขาถูกแรงเหวี่ยงกระเด็นออกจากรถตกลงบนพื้นถนนคอหักสำนึกสุดท้ายที่เขาบอกตัวเองคือรู้อย่างนี้เชื่อหลวงพ่อสักก็ดีแล้วเขาจึงไปหาท่านไม่สนใจรถกระบะที่นอนแอ้งแม้งอยู่ข้างถนนอึดใจเดียวก็ถึงวัดป่ามะม่วงเขารายงานท่านเจ้าคุณว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นจึงกราบลาด้วยข้อความว่าผมจะไปหาแม่ใหญ่ขอให้ช่วยสอนกรรมฐานแม่ใหญ่ก็คือโยมสุ่มทองยิ่งท่านเจ้าคุณเย้าลูกศิษย์ที่ชีวาวอดวายกลายเป็นผีว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโยมสุ่มแกจะยอมสอนผีหรือเปล่าที่ข้ารู้ก็คือพอเองตายเมียเองก็จะมีเมียใหม่ข้าเคยพูดอย่างนี้มาหลายปีแล้วเองจำได้หรือเปล่าผมไม่จำหรอกครับและผมก็ไม่หึงด้วยเขาจะมีผัวใหม่หรือเมียใหม่ก็เรื่องของเขาแต่ผมยังห่วงหลวงพ่อไม่มีผมเสียแล้วหลวงพ่อคงลำบากพูดมาถึงตรงนี้ผีในสมชายก็ร้องไห้เพราะความเป็นห่วงหลวงพ่อที่เคารพเองไม่ต้องห่วงข้าหรอกเอาเถอะข้าจะให้เมียเองมาทำงานแทนเองงานไหนที่เองเคยทำข้าก็จะให้เขาทำยกเว้นเรื่องการขับรถเดี๋ยวจะมีคนมาขับให้เขาใจเย็นกว่าเองเอาละไปหาโยมสุ่มได้แล้วเจ้าคุณวัดป่ามะม่วงจัดงานศพให้นายสมชายอย่างสมเกียรติผิดกับงานศพนายแดงทั้งนี้ทั้งนั้นพระคนทั้งสองมีคุณสมบัติทางใจต่างกันทำกรรมต่างกันจึงได้รับผลต่างกันงานศพนายแดงจัดขึ้นอย่างกระทันหันเพราะท่านไม่ต้องการให้เขาเป็นผีข้ามปีคนที่มาร่วมงานมีแต่คนในวัดไม่มีคนนอกเลยส่วนงานศพของนายสมชายท่านให้มีการสวดพระอภิธรรมและถวายภัตตาหารพระสงฆ์รวม7 คืน 7 วันมีคนมาร่วมงานมากมายเพราะนายสมชายสร้างความดีไว้มากโยมสุนีและลูกชายก็มาร่วมงานท่านคืนแหวนเพชรที่นายแดงขโมยไปซ่อนไว้บนเพดานหอประชุมภาวนากรศรีทิพาให้โยมสุนีส่วนเงินไม่เหลือแล้วไม่รู้ว่าเขานำไปใช้อะไรหมด
ท่านยังหวั่นใจเกรงว่าโยมสุนีจะทวงแหวนมรกตร้อมเพชรที่ฝากท่านไว้โยมสุนีไม่รู้หรอกว่าทันทีที่เธอลุกออกไปนางสาวต้นหลิวก็มาขอยืมแหวนวงนั้นและไม่นำมาคืนจนบัดนี้วันที่1 มกราคม พศ 2538 โยมเสงกับโยมผ่องใสใจบุญและญาติมิตรได้อัญเชิญพระพุทธศิวิไลย์เป็นพระพุทธรูปปางพุทธลีลามาประดับที่หน้าศาลาสุธรรมภาวนาส่วนหน้าหอประชุมภาวนากรศรีทิพานั้นท่านเจ้าคุณได้นำพระบรมรูปพระปิยมหาราชมาประดิษฐานไว้เมื่อหลายปีมาแล้วทำให้หอประชุมภาวนากรศรีทิพาได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าศาลาร.5 โยมเสงได้กราบเรียนท่านเจ้าคุณว่าสมเด็จโตไปเข้าฝันเขาให้เขาหล่อรูปสมเด็จและหลวงปู่แสงอาจารย์ของท่านมาไว้ที่วัดป่ามะม่วงเมื่อเขาบอกว่าไม่รู้จักหลวงปู่แสงไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาท่านเป็นอย่างไรจะไปหาดูได้ที่ไหนสมเด็จโตก็บอกเขาว่าให้มาถามท่านเจ้าคุณวัดป่ามะม่วงท่านเจ้าคุณบอกโยมเสงว่าให้ไปดูรูปหล่อของหลวงปู่แสงได้ที่วัดมณีชลขันธ์จังหวัดลพบุรีโยมเสงจึงนิมนต์ท่านเจ้าคุณไปดูด้วยและจะถวายภัตตาหารเพลที่บ้านใหม่ของเขาได้ย้ายมาอยู่ที่ลพบุรีตั้งแต่ปี 2530 โดยมาซื้อที่ปลูกบ้านอยู่ในซอยโกษาปานเมื่อย้ายมาอยู่ที่ใหม่โยมเสงก็ทำมาค้าขึ้นยิ่งกว่าอยู่ที่สุพรรณบุรีเขาจึงมีเงินทำบุญมากขึ้นยิ่งทำบุญมากเท่าไรเงินก็ไหลนองทองก็ไหลมามากเท่านั้นเขารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้พบกัลยาณมิตรคือหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงซึ่งบัดนี้ท่านเป็นเจ้าคุณแล้วแต่ถึงท่านจะเป็นเจ้าคุณท่านก็ไม่เย่อหยิ่งไม่หลงไหลติดข้องอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์เหมือนพระบางรูปที่นอกจากจะไม่มีความดีติดตัวแล้วยังอิจฉาริษยาพระที่ท่านทำความดีอีกด้วยที่ร้ายไปกว่านั้นคือเจ้าคุณผู้โง่เขลาบางรูปถึงกับสั่งพระเล็กพระน้อยที่ไม่มีสมณศักดิ์ว่าอย่ามาสร้างความดีให้เกินหน้าเกินตาตนพระประเภทนี้ก็มีอยู่น่าสงสารที่ท่านมาบวชเพื่อทำทางไปนรกให้ตัวเองนอกจากเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงผู้เป็นกัลยาณมิตรอันล้ำเลิศของเขาแล้วโยมเสงยังมีกัลยาณมิตรอีกผู้หนึ่งซึ่งเป็นคฤหัสถ์เช่นเดียวกับเขาคือนายทองดีบ้านอยู่พุทธมณฑลสาย 2บ้านนายทองดีมีพระอัฐิธาตุเสด็จมาเป็นจำนวนมากหากมีคนมาขอเขาก็จะมอบให้โดยไม่หวงแหนแต่ประการใดและหากมีพระอัฐิธาตุองค์ใหญ่เสด็จมาเขาก็จะรวบรวมไว้เมื่อได้จำนวนมากพอก็จะโทรศัพท์มาบอกโยมเสงเพื่อชวนกันไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่พระตำหนักภายในวัดบวรนิเวศและทูลเกล้าถวายพระอัฐิธาตุสมเด็จพระสังฆราชทรงเก็บไว้เมื่อมีภิกษุอาคันตุกะจากต่างประเทศมาเยี่ยมเยียนก็จะประทานพระอัฐิธาตุที่นายทองดีนำมาถวายนั้นแก่ภิกษุอาคันตุกะปี 2539 เป็นปีที่ประสบนิกรไทยต่างปราบปลื้มยินดีเพราะเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีตลอดระยะเวลา 50 ปีที่ทรงครองราชย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรมมาโดยตลอดจนได้รับการถวายพระสมัญญาว่าพระธรรมราชาแห่งสยามทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ที่ประชาชนคนฉลาดย่อมมองเห็นและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมยอมพลีชีวิตเพื่อปกป้องรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้คงอยู่คู่กับสถาบันชาติและศาสนาต่อไปตราบนานเท่านานบรรดาศิลปินทั้งหลายได้ช่วยกันประพันธ์เพลงภูมิแผ่นดินนวมินทร์มหาราชาเพื่อให้คนไทยได้รู้ได้เห็น
และได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ทุกหนแห่งไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือแม้แต่วัดวาอารามคนไทยก็จะได้ยินเสียงเพลงภูมิแผ่นดินนวมินทร์มหาราชาดังก้องกระหึ่มไปทั่วทุกเขตคามคนไทยทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่มีใครที่ร้องเพลงนี้ไม่ได้คุณของแผ่นดินไทยพ่อหลวงบันดาลให้ที่ในยุงช้างมีข้าวน้ำรินดินดีใครเล่าทุกได้เหินไปบรรเทาด้วยพระบาทเกือบศตวรรษถ้านำไทยทั้งชาติพ้นภัยแผ่นดินที่เมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ถ้าเป็นพลังแผ่นดินสมานพลังชีวิตของชนชาวไทยอุ่นใจไพร่ฟ้าพระบุญญาเกลือไกรภูมิพลมหาราชาองค์สุริศรีมีธรรมทรงปกครองอย่างทรงพระเมตตาดุจบิดรเหล่าประชาทุกร้อนใดๆกลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝนดับไฟภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวังภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่ภูมิประวัติประชาชาติภูมิพระไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดินเถิดไทยนบน้อมเถิดทูลเธอเนื้อกล้าวสรานนาหนาวหาไทยสุขล้ำสมจริงเพลิดเพลินพิพัฒน์เพศภัยพ่ายแพ้สิ้นนวมินทร์มหาราชาภูมิพลองค์สุริศรีมีธรรมทรงปกครองอย่างทรงพระเมตตาดุจบิดรเหล่าประชาทุกร้อนใดๆกลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝนดับไฟภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวังภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่ภูมิประวัติประชาชาติภูมิพระไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดินเถิดไทยนบน้อมเถิดทูลเธอเนื้อกล้าวสรานนาหนาวหาไทยสุขล้ำสมจริงเพลิดเพลินพิพัฒน์เพศภัยพ่ายแพ้สิ้นนวมินทร์มหาราชาภูมิพลที่วัดป่ามะม่วงตำบลพรหมบุรีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าอาวาสคือพระภาวนาวิสุทธิคุณได้จัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในปีมหามงคลด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตนสูตรทุกวันที่9ของเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่9มกราคมไปจนถึงวันที่9ธันวาคมพ.ศ. 2539เวลาบ่าย2 โมง
ขั้นตอนในการเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตนสูตรเริ่มตั้งแต่พิธีกรกล่าวคำอาเสียรวาทดังนี้อาเสียรวาทราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทบรมนาถบพิตรนริศรพระภูมิพลทรงทันขวัญนครประชากรเชิดชูและบูชาพระเดชแข็งแสนคลังสุดช่างได้พระคุณไทยเหลือคะเนดังเวหาพระบารมีแผ่กว้างผางนภาพระเมตตาเปี่ยมประดุจสมุทรไทย50 ปีสุขสมอุดมมาศวันครองราชย์ชื่นชมสมสมัยปวงข้าบาทพร้อมกับวัดจัดรวมใจรำลึกในพระคุณอุ่นกมลร่วมบำเพ็ญบุญกุศลผลถวายขอลือสายสุขเกษมเปรมกุศลพระโรคที่เสียดแทงแฝงสะกลจงห่างพ้นอย่ามีมาบีทาขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นชาติกันช่วยป้องกันอันตรายทั้งซ้ายขวาเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธาอารักขาพระองค์ผู้ทรงธรรมขอพระองค์จงทรงพระเจริญพระชนเกินไม่น้อย100 ฉะนั้นเดชะอาเสียรวาทประกาศธรรมนี้จงสำฤทธิ์ผลบัดดลเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระภิกษุและอุบาสกอุบาสิกาวัดป่ามะม่วงจากนั้นพิธีกรอาราธนาพระธรรมจักรปวัตนสูตรเป็นภาษาบาลีและแปลเป็นภาษาไทยพระภิกษุรูปที่นั่งลำดับที่3กล่าวคำชุมนุมเทวดาพระภิกษุรูปที่นั่งลำดับที่1คือท่านเจ้าคุณนำสวดบทนมัสการว่านะโมตัสสะภะคะวะโตพระภิกษุและอุบาสกอุบาสิการับตั้งแต่อะระหะโตไปจนถึงสัมมาสัมพุทธัสสะรวม3 จบตามด้วยไตรสรณคมนามการสิทธิคาถานะโมการัตถกะคาถาจบแล้วภิกษุรูปที่นั่งลำดับที่3สวดบทขัดธรรมจักรปวัตนสูตรตั้งแต่อนุตตรังอภิสัมโพธิงจนถึงสังคีตันตัมพนามาเสจบแล้วภิกษุรูปที่นั่งลำดับที่1นำสวดเนื้อหาของธรรมจักรปวัตนสูตรว่าเอวัมเมสุตังพระภิกษุและอุบาสกอุบาสิการับตั้งแต่เอกังสมยังภควาไปจนจบแล้วต่อด้วยมงคลสูตรรัตนสูตรกรณียเมตสูตรวัตตกปริตขันธปริตทัชชคปริตอาตานาติยปริต
อังคุลิมาลปริตโพชฌังคปริตอภยปริตมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามงคลจักรวาลใหญ่เมตตานิสังสุตตปาโถชยปริตอาตานาติยปริตแบบย่อเทวตาอุยโยชนะคาถาชัยมงคลอัตถคาถาโภชนานุโมทนาคาถาและมงคลจักรวาลน้อยเป็นลำดับสุดท้ายจากนั้นท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณนำพระภิกษุและอุบาสกอุบาสิกากล่าวคำถวายเป็นพระราชกุศลดังนี้อิทังมหาราชภูมิพลัสสะสราชินียาโหตุสุขิโตโหตุอโรโคโหตุทีคายุโกโหตุมหาราชาภูมิพโลสราชินีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมหาราชพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมหาราชพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงทรงพระเกษมสำราญปราศจากโรคาพยาธิแผ่วพานมีพระชนมายุยิ่งยืนนานชั่วนิรันดรเทอญโปรดติดตามเรื่องต่อไปในสุดจะได้ดังใจหวังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเตวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรมสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตะมังมาทำแล้วเนื้อพ่อออกแม่ออกพี่ป้านาอาลูกเต้าหลานเหลนมาทำแล้วจะได้ยินเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงวัดมาถึงที่นอนมาถึงบ้านมาถึงในมุ้งในสุดมาถึงในครัวไฟมาถึงในห้องน้ำมาถึงในรถที่กำลังขับอยู่มาถึงในไร่ในสวนมาถึงกาดถึงลีมาถึงกุฏิกุฏางสล็อกออกแอกที่พี่น้องทั้งหลายพากันเปิดวิทยุรับฟังรายการนี้มาทำแล้วให้ความอุ่นหนาฝาข้างให้ความอุ่นอกอุ่นใจกับพี่ป้านาอาศรัทธานาบุญทั้งหลายเป็นที่น่าดีใจภูมิใจที่ท่านทั้งหลายบัละบขว้างสถานีวิทยุเปิดละไว้ก็มีเพื่อตื่นขึ้นมาจะได้ฟังน้ำธรรมคำสอนการฟังธรรมนี้บ่จำเป็นจะต้องมีเก้าอี้มีโต๊ะมีตังที่นั่งเสื้อสาดขันดอกขันไม้แต่งตัวสีขาว
เตี่ยวขาวเสื้อขาวสิ้นขาวเสื้อขาวฟังอย่างสบายสบายเพราะการฟังธรรมอย่างสบายตามกาลเวลานี้เป็นมงคลจะนั่งอยู่ก็ได้นอนอยู่ก็ได้ล้างถ้วยอยู่ก็ได้ซักผ้าอยู่ก็ได้กำลังนึ่งข้าวอยู่ก็ได้ปรุงอาหารตำน้ำพริกน้ำพงอยู่ก็ได้อย่างสบายสบายแต่ขอย้ำหน่อยนึงขอให้พยายามฟังมันติดต่อกันเพราะว่าบางกรรมนั้นคนถามมาว่าตะกี้ว่าเจือใดก็ย้อนมาแถมเพราะว่าฟังบัดชัดบัดทีเอาใจจดจ่อในการฟังจะเข้าใจชัดเจนดีดังได้กล่าวไว้ว่าอาหารการกินที่เฮาดื่มเข้าไปใจเข้าไปเป็นอาหารบำรุงทางร่างกายความรู้ต่างๆที่เฮาไปศึกษาเล่าเรียนมาเป็นอาหารบำรุงทางสมองก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเพื่อเอาประกอบกิจกรรมงานของตัวเองประกอบอาชีพโดยมันสมองโดยกายก็มีการทำให้ใส่สวนการขับรถขับราก็โดยกายอาหารก็มีถมเทไปทางมันสมองก็มีวิทยุฟังมีทีวีพ่อมีหนังสือพิมพ์อ่านหรือไปศึกษาเล่าเรียนจากผู้ฮู้ทั้งหลายเสี่ยงเงินพ่องบ่เสี่ยงเงินพ่องเพื่อได้ความฮู้เป็นต้นว่าแกะสลักกาแป่งโต๊ะแป่งตั้งกาหยิบผ้าหยิบครัวนี่การของไม่ย่าไม่ยิงจะต้องเฮียนทั้งนั้นถ้าบ่เฮียนนี่บ่ฮู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นเพื่อจะเอาความรู้มาใส่มันสมองแต่ว่าทางจิตใจข้อที่3นี่คือกายมันสมองและจิตใจก็จำเป็นจะต้องเฮียนเสียก่อนจะทำให้จิตใจของคนเฮานี่ได้รับข้อมูลที่แท้จริงจะได้ดำเนินชีวิตไปตามธรรมชาติถ้าเฮาบ่ศึกษาเล่าเรียนเสียก่อนเฮาปฏิบัติไปผิดทุกในพุทธภาษิตบอกว่ากัลยาณกาลีกัลยาณังปาปักกาลีจะปาปกังบุคคลทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบางคนก็บ่เข้าใจเพราะทำความดีมาแล้วเพื่อหวังให้คนอื่นหันคือคนอื่นยกย่องสรรเสริญบางทีก็บ่ได้ดีเพราะเพราะทำดีบ่ถูกที่บ่ถูกต้องจะเลี้ยงหมูก็บ่เข้าใจในเรื่องของหมูเลี้ยงไก่บ่ฮู้เรื่องของไก่ก็เลยเอามาเลี้ยงไปเลยที่สุดมาก็เลี้ยงบ่ใหญ่บ่โตสักตัวเพราะบ่มีความรู้การปฏิบัติธรรมเพื่อได้ความดีก็อย่างเดียวกันเมื่อเจ้าหลายสถานีวิทยุมีท่านพระครูท่านมหาท่านด็อกเตอร์ครูบาอาจารย์ได้ออกอากาศวิทยุเมื่อเจ้าสุดแล้วแต่ไผจะฟังของไผเป็นอาหารทางจิตทางใจทั้งนั้นถ้าขาดอาหารทางจิตทางใจอยู่ก็บ่ม่วนแยะหยังก็บ่ถูกต้องทำมาค้าขายก็บ่ร่ำบ่รวยเหมือนเปิ้นเพราะขาดศีลขาดธรรมนั่นเองขอขอบคุณท่านผู้ฟังทั้งหลายตลอดถึงพระเจ้าพระสงฆ์ตามวัดตามวาต่างๆเปิดเครื่องกระจายเสียงตามสายคือพี่น้อง10 ชาวชาวบ้านได้ฟังธรรมะบางทีเฮาทำมาจนพอกึ่งคนกลางคนแล้วบ่หันได้ดีสักเตื้อเพราะว่าได้ข้อมูลที่บ่ถูกเอาไปทำจึงเป็นเหตุให้เฮาบ่ได้ดิบได้ดีเหมือนเปิ้นเหมือนต้านถ้ามันถูกคอกมันกำเดียวมันก็ได้ดีแล้วคำว่าดีนี่บ่ได้หมายความว่าเป็นคนร่ำรวยมั่งมีสีสุขมียศถาบรรดาศักดิ์ในที่นี้บ่ได้หมายความว่าเช่นนั้นคำว่าดีนี่หมายความว่าในบ้านในจองในหอในเฮือนบ่เดือดร้อนอยู่อย่างสบายอกสบายใจไปที่ไหนมาที่ไหนคนต้อนรับขับสู้
ยินดียินบานถือว่าเป็นสิ่งมงคลเข้าบ้านเขาจองอันนี้เขาว่าเป็นคนดีแล้วอย่าไปคิดว่าคนมั่งมีสีสุขที่เขาว่าผู้ดีเป็นคนดียังบ่เตื้อคนที่มีความรู้มากมายก่ายกองเป็นเจ้าคนนายคนเป็นผู้ดีตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้วยังบ่ใจว่าเป็นคนดีเตื้อคนดีนั่นก็คือคนซื่อสัตย์สุจริตบ่เป็นพิษเป็นภัยกับสังคมบ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผคนดีอันนั้นคือหมายถึงคนดีเป็นผัวก็เมียฮักเป็นเมียก็เมียฮักบัดถ้าว่าจะต้องเป็นผู้รักผู้ใหญ่แค่เป็นผัวกันเมียกันตอนนั้นดีต่อกันก็ชื่อว่าเป็นคนดีได้แล้วบ่ต้องมีทรัพย์สมบัติมหาศาลก็เป็นคนดีได้แล้วดีของสังคมเฮาจะเปรียบไปนี้ในโลกของเฮานี่เปรียบเหมือนกับรถยนต์นี้จะต้องประกอบด้วยอะไหล่ต่างๆในหัวรถและเครื่องของรถถ้าอันใดมันก็ดีไปหมดแล้วการใช้งานมันก็คล่องขึ้นน้ำมันก็มีตึงน้ำมันเกียร์ตึงน้ำมันเชื้อเพลิงตึงน้ำมันเครื่องอะไรทุกตัวทำงานตามหน้าที่ของมันจะเอามันไปไหนมันก็ไปปาเฮาไปจนได้จนเป็นถ้ามันเสียหั่นเสียนี่นิดๆหน่อยๆเฮาบ่ซ่อมบ่แซมมันก็ปาเฮาไปบ่ถึงที่ถึงทางเพราะมันจะหลุดจะเสียจะหายอุปมานี่หมายความว่าถ้าคนเฮาทุกคนว่าก็นอนสอนก็ง่ายอันใดที่มันดีๆก็ช่วยเหลือกันโลกเฮานี่น่าอยู่มีความสุขอันที่มันคลุกคลักถึงวันนี้เพราะเหตุว่าอะไรบางชิ้นมันบ่ดีมันจึงคลุกคลักกันเป็นเหยื่อของสื่อมวลชนเป็นเหยื่อของหนังสือพิมพ์เป็นเหยื่อของนักข่าวเป็นเหยื่อของผู้สืบข่าวต่างๆเอาไปลงแล้วเขียนหนังสือกาออกข่าวกาอ่านให้คนได้ฟังเป็นเหยื่อของเขาเพราะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันบ่ดีดังที่เฮาจ้างได้ยินข่าวหนังสือพิมพ์มีคนเอาไปอ่านแล้ววิพากษ์วิจารณ์ในหนังสือพิมพ์เพราะว่าอะไรบางส่วนมันบ่ดีของดีๆนี่บ่ล่ำเขียนให้ใครอ่านเอาของบ่ดีนี่เขียนให้คนอ่านมันเป็นยาเสพติดไปเห็นแล้วตุลุงมาออกอากาศนี้เพื่อใครคืออะไรเฮาคือคนเฮาเนี่ยเป็นคนดีกับการไปรับจ้างเปิ้นก็ซื่อสัตย์สุจริตต่อเปิ้นเป็นนายจ้างก็บ่ข่มขู่ข่มเหงเต็งแป้ลูกจ้างต่อใดเป็นหัวหน้าดีเป็นลูกน้องดีเพิ่งปะอาศัยกันบ่คอยรังเกียจเดียดฉันบ่คอยกันคอยแกล้งกันที่เป็นว่าถูลู่ถูกกลางกันไปแล้วเป็นวันผัวว่ามาเมียก็ห่อหมกเมียว่ามาเมียก็ห่อหมกช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันหาที่เฮาเดือดร้อนถึงวันนี้ก็เดือดร้อนเพราะคนบดีเป็นพิษเป็นภัยต่อมารสังคมมีลูกศิษย์ของตุลุงจากจังหวัดแพร่เล่าให้ฟังว่าจังหวัดแพร่จังหวัดน่านนี้จังหวัดอุตรดิตถ์นี้เดือดร้อนกับคนหมู่หนึ่งเมื่อวันมาเสาะขายหวยตามบ้านตามจองดูลาดเราเมื่อคืนมากับเป็นขโมยเสาะลักเสาะจกของเปิ้นเสียผู้เสียคนไปจัดหนักเสียทรัพย์สมบัติไปจัดหนักละเมื่อโลนนี้เจ้าของบ้านหูเรื่องเอาปืนเขายิงตายเพราะว่าเข้าบ้านเปิ้นเวลาวิกาลเมื่อค่ำเมื่อคืนแล้วก็ของกลางที่ลักมาก็ได้ตัว
มากาอันนั้นขายอันนี้สะปะสะปืนต่างบ้านต่างจอง มาพ่อทางหนีทางไร่อย่างอี้ก็มีกำลังเดือดร้อนกับคนชั่วทั้งนั้นเฮาอยู่กับกันมาแต่เจนอ่อนแล้วเจนเหมาะเจนหมอนแล้วบ่มีอย่างเดือดร้อนมาขวางกับคนบดีตังเฮาก็เดือดร้อนเหมือนกันขโมยงัดขโมยแงะตำบ้านตำจองเสาะลักเสาะจกบอกว่าของนั้นจะเป็นของส่วนรวมกับส่วนตัวกันเอาหมดแม้แต่ตะแกรงตึดห้องน้ำนี่ก็ขนไปขายก๊อกน้ำที่เป็นทองเหลืองนี่ไปลักเอาเปิ้นไปขายลาบลาหม้อมิเตอร์ก็เอาฮัลโหลคัดจังหวะขอปออกไม่ออกเปิ้นขออัดขอร้องกับหมู่เฮาทั้งหลายที่ออกอากาศบอกว่าเวลาใดบ่ฮื้อฮับโทรศัพท์หน้าไมค์เฮาก็เป็นคนว่าง่ายสอนง่ายคนดีอยู่อย่างเฮาอยู่ต่างๆนี่มีความสุขบานหวานใจเมื่อเดือดร้อนเพราะฉะนั้นคนดีนี่ต้องมีศีลมีธรรมศีลเครื่องรักษากายปากใจให้เรียบร้อยธรรมะเป็นคำสั่งคำสอนเมื่อตะวาวันซืนตุลุงนำเอาเรื่องศีลมาเปรียบเทียบอุปมาศีล5ศีล10มาเปรียบเทียบกับดังนี้ผู้ใดปฏิบัติอยู่ในศีลแล้วจะมีความสุขบ่เดือดร้อนบ่เป็นพิษเป็นภัยของสังคมศีลเป็นกำลังหาที่เปรียบบ่ได้ศีลเป็นอาวุธที่สำคัญสูงสุดป้องกันอันตรายศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐสุดเครื่องประดับประดาคนใดมีศีลแล้วอยู่ที่ไหนไก่แสนไก่ก็มีคนไปหาเอาคนเอาเงินเอาทองไปช่วยจะทำอะไรอย่างก็ดีแล้วก็อันสุดท้ายว่าศีลเป็นเกราะป้องกันที่น่าอัศจรรย์คนใดประกอบด้วยศีลอันประเสริฐนี้จะเป็นเกราะป้องกันตัวบ่ให้ได้รับอันตรายอย่างต่างๆเพราะอานิสงส์ของศีลนี้มีมากมายก่ายกองมีแต่คนยกย่องสรรเสริญพอออกไม่ออกจะหานว่าเปิ้นเลือกคนเป็นหัวหน้าคนนี้เลือกเอาคนดีๆบ่ใจสุ่ม4สุ่ม5เลือกเอาไปมีหลายคนเข้าใจผิดเลือกเอาหมู่เอาคณะเอาพี่เอาน้องของตัวไปเองไปเช่นไปเป็นผู้ใหญ่บ้านกาเป็นกำนันนี่กาเอาหมู่มากลากไปเป็นอบต.นี่กาเป็นไอ้หยังเนี่ยที่เปิ้นแต่งตั้งกันเปิ้นเลือกเอาคนที่มีศีลมีธรรมคนให้คนขาดคนที่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมเปิ้นบ่เอาไปโรยปานใดก็จ้างเปิ้นก็ยังบ่เอาเตื้อมีความรู้มีรูปร่างสมประกอบจะใดเปิ้นก็บ่เอาไปเตื้อเพราะว่ายังบ่มีศีลเตื้อถ้าคนมีศีลนี่จะเป็นเกราะป้องกันตัวอย่างที่ว่านี่เปิ้นต้องการคนฉะนั้นดูเปิ้นเลือกนายกวางแล้วนี่ไผก็สัมภาษณ์ว่าต้องเป็นคนเก่งมีความรู้มีความซื่อสัตย์อันนี้ก็แสดงว่าเป็นคนมีศีลแล้วเปิ้นถึงเลือกเพื่อไปบริหารบ้านเมืองเอาละเน้อพอออกไม่ออกเตรียมตัวปนมมือขึ้นเน้อตุลุงจะฮือปอนแล้วอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยัสสะวัฏโกพละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขะวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาปญาเวลาโสกาจันตุจุปตวาอเนกาอันตระญาปิบินะสันตุจเตจสาใจยะสิทธิตานังลาพังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุฒิจยะสวาสตาวาสาจะอายุจจีวสีทิปวันตุเตสัพปีติโยยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตะนะสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลัง
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ตำนาน1,300 กว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อยพร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอยสลับก้อนหินใหญ่น้อยร้อยเรียงน่าอัศจรรย์พระธาตุสีทองแงนมองฝูงพึ่งทำรังช่างมีบุญคลังพลังศักดิ์สิทธิ์บนนั้นกล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนทุกคนฉันสัมผัสถึงสายสัมพันธ์คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญวัดดอยน้อยอยู่กลางยอดดอยโรยต่ออำเภอดอ